อย่าไปกินเกินจะไปบริโภคเกินได้มาแล้วยังอาหารบิณฑบาตอาตมาภาพก็บอกคือพระคือเนนที่ญาติโยมใส่บาตรนะเป็นของที่มีค่าทั้งนั้นญาติโยมคิดเป็นสตุ้งสตางค์ได้มาแล้วจะไปกินขว้างโบะขว้างบะบางทียังเต็มบาตรอยู่เอาไปทิ้งเนี่ยทิ้งมาก็กินบ่ได้ยังก็กินบ่ได้มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายคนอื่นที่เปิ้นอยู่วัดอยู่วาก็แบ่งปันอาหารเพื่อความสุขให้แก่บุคคลอื่นอย่าไปบริโภคเฉพาะทุกผู้เดียวนะญาติโยมนะแบ่งกันกินกันใจไก่จะงามก็เพราะขนคนจะงามก็เพราะแต่งคนที่ไม่เสริมไม่แต่งงามด้วยคุณธรรมอะไรอันนี้เป็นปริศนาปัญหาธรรมโบราณเปิ้นได้เพียนว่าคนเฮาบ่เสริมบ่แต่งเนี่ยงามเพราะอย่างงามด้วยคุณธรรมธรรมะ2ประการ1ขันติความอดทน2โสรจะความเสงี่ยมเจียมตนนะญาติโยมนะใครมีความอดทนนี่เป็นคนงามอยากจะเป็นคนงามอย่าไปวู่วามโกรธง่ายทำตนเห็นแก่ได้จะไปหวังน้ำใจจากเพื่อนจากฝูงญาติโยมเราจะเป็นคนงามเป็นคนเลอเลิศประเสริฐต้องมีความอดทนอดทนแล้วก็ธรรมะตัวที่2คือโสรจะคือความเสงี่ยมเจียมตนเจียมใจเป็นคนที่มีคนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้รักผู้ใหญ่ต่อพบปะครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยมีโสรจะความเสงี่ยมเจียมตนฝากหลักธรรมะขันตินี่เป็นหัวใจนะเป็นหัวใจของผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านบอกว่าทั้งทางโลกและทางธรรมคนใดถ้าขาดความอดทนนะบ่สามารถที่จะทำอย่างให้เกิดความสำเร็จได้ทนกลากกรรมทนต่อทำการทำงานทนลำบากทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วยและสุดท้ายทนเจ็บใจได้เนี่ยสุดยอดไผทนเจ็บใจได้สุดยอดไผจะว่าเฮาง่าวเฮาเสอะเป็นบ้าใบสึงตึงเป็นหมูเป็นหมาก้มหน้ารับตาจะไปต่อล้อต่อเถียงเอาคือมีความอดทนเมื่อเขาบ่ต่อล้อต่อเถียงเขาก็เป็นกำแพงป้องกันตัวเองนะคนที่อู้จาว่ากล่าวเขานะก็เป็นผลสะท้อนย้อนสู่ตัวเขามันไม่ใจดีญาติโยมพระพุทธเจ้าสอนว่ากรรมอู้กรรมปากกระโชกโคกห้ากรรมมุสาวาทพูดเท็จมันเป็นสะท้อนเป็นกรรมปริบดีเป็นการบั่นทอนสุขภาพจิตเพราะฉะนั้นอดรนทนเอาอย่างครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นอาทิเป็นตัวอย่างครูบาเจ้าศรีวิจัยเพิ่นสร้างปารมีเนี่ยไปสร้างวิหารหลวงไปสร้างหนทางขึ้นดอยสุเทพไปนั่งนักสร้างสะพานที่ไหนหลายที่มีคนชอบพ่องแล้วก็มีคนบ่ชอบติชินนินทาอิจฉาตาร้อนครูบาเพิ่นว่าได้บ้าตอบกล่าวตอบเป็นอหิงสาเป็นการบ่เบียดเบียนไผผู้ใดญาติโยมเฮาจึงได้สร้างอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิจัยเป็นชัยมงคลอยู่ที่บนวัดพระพุทธบาทอุดมตั้งหลังครูบาก็มีต้นบกอกครูบาบัดนี้แม่ชีลูก็เก็บบกอกว่าจะเอาแจกคน2 แก่นถ้าไปตั้งไว้ในถาดเนี่ยคนมางวามญาติโยมคนมางวามเอาไปคนเดียวเอาแจกได้กินคนละแก่น2 แก่นบกอกยาครูบาเจ้าศรีวิจัยมีเนอะหล่นจะนักวันนี้แล้วก็จะได้จัดส่งให้ญาติโยมที่เปิ้นติดตามรายการเมื่อคืนที่แล้วแจ้งว่าอยากได้บกอกครูบานะขอส่งมาจะส่งไปที่หนึ่งที่ใดก็ประมาณ5 6 7 แก่นญาติโยมแยกกันไปอันนี้ก็แจ้งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเดี๋ยวปะพบกันวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่างได้มาพบญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็พอสมควรแก่กาลเวลาขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจนิราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงรายการธรรมะประทีปส่องต่างขอลาก่อนขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาโดยธรรมะขององค์พระพุทธา
ได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพรตำนานผ่านทุกรุ่นองค์บุญหลวงพ่อแก้วทันตะจิตโตมีบุญญาบารมีมากโขมีพุทโธเป็นที่นำทางแคว้นแดนกำเนิดเกิดมาบ้านสันป่าคาอำเภอแม่อายตำบลแม่สาวของเมืองเชียงใหม่แดนในถิ่นเหนือลานนาจิตใจผ่องใสเป็นทุนมีการุณมีจิตเมตตาใฝ่หาธรรมะน้อมนำโยมพ่ออุ่นแม่ปอมหิงสาบิดามารดาผู้เลี้ยงดูเส้นทางธรรมน้อมนำคำชูเดินสู่เส้นทางของผ้าเหลืองเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาน้ำนี้ลือเลืองเป็นเจ้าคณะอำเภอพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟืองเทศธรรมปทักกถาหยิบยกอุปมาเมตตาชื่นชีวาญาติโยมผู้ฟังพร้อมพรังญาติโยมศรัทธาหลวงพ่อแก้วได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสุจิตานุรักษ์นามผู้พิทักษ์รักษาจิตด้วยความดีแห่งนี้เป็นพระนักปกครองพรหมวิหารธรรมน้อมนำเป็นหลักยึดมาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานำฉายาเรื่องลือเรื่องรองเมืองฝางอำไพเลิศล้ำวิไล
อยอ่างขางเขื่อนน้ำแม่นางเยี่ยมชาวบ้านยางป่าคาดอยลางกลางถ้ำผาพึ่งพนาป่าสวยน้ำใสน้ำใจสะอาดเมืองฟ้าธรรมชาติเสกสรรปั้นมาหลากพื้นเผ่าพันธุ์ร่วมกันพร้อมหน้าเสน่ห์นำพายมาเมืองฟ้าดอยดงหน้าแดนแห่งนี้มีชื่อเมืองฟางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องท้องกวาวชวนให้ลุ่มหลงหากแม้นใครเยือนสักครั้งก็คงอยากแท้ลืมลงเมืองฟางฝังใจสวยน้ำใสน้ำใจสะอาดเมืองฟ้าธรรมชาติเสกสรรปั้นมาหลากพื้นเผ่าพันธุ์ร่วมกันพร้อมหน้าเสน่ห์นำพายมาเมืองฟ้าดอยดงแห่งนี้มีชื่อเมืองฟางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องท้องกวาวชวนให้ลุ่มหลงหากแม้นใครเยือนสักครั้งก็คงอยากแท้ลืมลงเมืองฟางฝังใจเวียงฟ้างเมืองบุญอุ่นไอถึงชัยประการน้ำกกแม่ไอไหลผ่านสองฝั่งสายทานอุดมสมบูรณ์เมืองไม้งามอารามเอื้องหลวงดอกคูณชูช่อรอแสงอรุณเหมือนบุญหนุนนำให้มาแม่ยามนี้ไม่มีเสียงใครสะอื้นสวยสดผู้สาวงามชื่นยามยิ้มละรื่นชื่นในอุราช่างงามพร้อมผุดผ่องผิวพรรณจัญญาช้างเผือกในภูมิพัฒนาเพียงพบศพตาพาใจอาวรณ์พระเจ้าพมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลาน
เป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เหนือกล้าวเกษาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมพระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลานเป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เหนือกล้าวเกษาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมกำเนิดองค์บุญแห่งล้านนาไทยครูบาเจ้าศรีวิชัยผู้มีจิตใจเปี่ยมล้นคุณธรรมสร้างสมบารมีของดีงดงามเลิศล้ำเพื่อหวังโมกขธรรมและปรารถนาพุทธภูมิมาขออหิงสาเป็นหลักธรรมน้อมนำมาปฏิบัติมักน้อยสันโดษเด่นชัดไม่เกลียดไม่โกรธและไม่โมโหเจริญรอยตามทางเดินหลักของพุทโธนะโมพุทธายะสิ้นชีพสรีระผู้คนกราบไหว้องค์บุญผู้เฟื่องแห่งเมืองล้านนายึดใจเรื่อยมาองค์ครูบาศรีวิชัยผู้คนทั่วทิศทั่วแคว้นในดินแดนไทยขอพรกราบไหว้พึ่งใจพึ่งบารมีอนุสาวรีย์แห่งนี้ครูบาสูงใหญ่ให้คนบูชาน้อมไหว้สำนักวิปัสสนานะโมสวาแห่งนี้วัดพระบาทอุดมให้ท่านชื่นชมพึ่งบารมีเชิญชวนญาติโยมน้องพี่ไหว้บารมีขององค์ครูบา
สนานะโมสวาแห่งนี้วัดพระบาทอุดมให้ท่านชื่นชมพึ่งบารมีเชิญชวนญาติโยมน้องพี่ไหว้บารมีขององค์ครูบา วัดวาอารามเป็นแหล่งธรรมะเขตขามล้อมจิตใจงดงามให้ผู้คนในสยามอารามบุญนุ่นอุ่นไอวัดเป็นที่พึ่งทางใจผู้คนเหลื่อมใสใบบุญเกื้อหนุนคำจุนศรัทธาพระธรรมนั้นเป็นคำสอนศาสดาชี้แนะบุญกรรมนำพาให้เดินหน้าถูกทางพระเป็นองค์บุญคอยชี้ทางเพิ่มพูนให้เกิดคุณทางใจเป็นร่มโพร่มใสแผ่ไปประโยชน์ส่วนตัวเองทำลายประโยชน์ส่วนรวมอันนั้นเป็นของบดีอันของบดีนี้คนเฒ่าคนแก่เปิ้นฮ้องว่าคึดมีอันหยังพ่องตุลุงนำเสนอไปแล้วมีคนมาจดเอาไว้เป็นคำสอนของคนโบราณ1ตึดกระแส2แพหูตวาน3ลวานผนม4ถมสมุทร5ขุดธรณี6คุยสลมคุยสมณะคุยตุเจ้าได้นำไปเสนอแล้ว5ข้อแล้วยังข้อสุดท้ายวันนี้จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วเรื่องของบดีของมูลนี้ไผ่อย่าไปแตะต้องเน้อตึดกระแสคือตึดคุณงามความดีของเปิ้นจะได้ปล่อยเปิ้นได้เหียแผ่ตวานแผ่อำนาจแผ่วาสนามันกว้างขวางขึ้นของเปิ้นของตัวบุหูลานผนมเอามาผสมประสานกันเมียเปิ้นหูลูกเปิ้นบุหูผัวเปิ้นบุหูเอามาเป็นผัวตัวเอาเปิ้นมาเมียตัวถมสมุทรลานผนมแล้วก็ถมสมุทรทับถมคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ของพ่อของแม่ได้อยู่ได้กินมีอาชีพแล้วได้จากเปิ้นว่าบ่ได้ว่าเป็นของตัวเองหมู่เนี้ยของบดีถมสมุทรขุดธรณีคือขุดค้นเอาทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่ไปใจไปจ่ายไปกินไปขึ้นไปขายขุดค้นเอาคุณงามความดีของตัวหมู่นี้ฮ้องว่าขุดธรณีวันนี้จะนำเอาคำว่าคุยสลมสลมนี่เป็นนักบวชไปปั้มเปงปารมีเนกเรียกว่าเนกขัมมะปารมีตั้งแต่แม่ชีขูดหัวขูดกิ้วไปบวชเป็นแม่ชีถือศีล8หรือคนเฒ่า
บ่ขูดหัวนุ่งขาวห่มขาวไปนอนวัดก็ดีไปปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดก็ดีหมู่นี้เป็นสลมหมดและเป็นนักบวชหมดเป็นสมณะตัวเป็นนักบวชถือศีล8ขึ้นไปเป็นสามเณรศีล10เป็นนางสิกขนาเป็นสามเณรีเป็นตุเจ้า227เป็นแม่ชีศีล311ข้อหมู่นี้เป็นสลมหมดตลอดถึงพระฤาษีอยู่ในแพะในป่าอยู่ในบ้านในจองปฏิบัติธรรมอันนี้รวมเป็นสลมหมดสลมณพราหมณ์หรือว่านักบวชหรือว่าสมณะมีเพศต่างจากคฤหัสถ์ไปแล้วคนใดคนหนึ่งไปคุยเปิ้นเพราะว่าจะเป็นแม่ชีก็เป็นภัยก็ตามคนนั้นเนี่ยบัดดีตกขึ้นมันเขียมตึกที่เขียมมันแล้วหาคนไปบวชไปปฏิบัติเนกขมะนี่ยากอยู่แล้วก่อนยังลู่ไปคุยเปิ้นอยู่คำว่าคุยนี่ก็คือไปจุไปจิไปอย่างเปิ้นอะไปเล่าขวัญเปิ้นอยู่มันเขียมแล้วกะมันบ่มีไผเล่าบ่มีไผไปเบียดเบียนแล้วกะขนาดเปิ้นไปบวชอยู่ในยังวัดอยู่ยังว่าจูจี้เปิ้นขอคือเมตตากับลูกกับหลานเน้อมันบัดดีมันบัดใจเรื่องของเฮามันเป็นเรื่องส่วนตัวของมันเฮาโหอยู่ว่านักบวชโดยทั่วไปจะต้องจำศีลจะต้องเมตตาภาวนาจะต้องสงเคราะห์คนยิ่งเป็นเจ้าอาวาสซ้ำให้1ปกครอง2สร้างวัดสร้างวา3ให้การศึกษาเล่าเรียนแก่ลูกศิษย์ลูกหา4เผยแพร่น้ำธรรมคำสอน5ส่งเคราะห์คนทุกข์คนยาก6ส่งเคราะห์การศึกษาแจกหนังสือหนังหาสอนวิชาความรู้ให้แก่คนทั่วไปมีหน้าที่อยู่6ข้อด้วยกันแล้วตัวเฮามีอันอย่างพ้องศีล5ครบแล้วกาเฮาหันเปิ้นบดีขอเมตตากับพี่น้องทั้งหลายบ่อยมันบดีคนเดียวไปเตอะบัดถ้าไปคุยมันกล้าตุเจ้าตนเดียวติมันบดีมันบัดใจต่ออันมันมีพ่อแถมแม่แถมน้องมันแถมพี่แถมน้องพ่อน้องแม่อ้ายพ่ออ้ายแม่มันแถมถ้าเอาไปคุยมันหมู่นั้นเขาจะตื่นหมู่ที่เป็นพี่เป็นน้องถ้ามันบัดดีเชื้อใดตึงบัดเดียวนี้ตึงวัดบอกว่าวัดที่ไหนเพิ่นตึงมีกรรมการเนาะป้ากันไปอู้เหี้ยซื่อๆบัดถ้าไปเล่าไปยายเพิ่นมีหูบ่มีบ่หูได้ยินเขาเล่ามาเฮาก็เล่าไปหมู่ที่หนังสือพิมพ์ลงหมู่ที่อ่านข่าวหนังสือพิมพ์เรื่องตุเจ้าบดีนี่อย่างใครขอฝากไว้อันใดที่มันบดีบดักบัดใจว่าฮักหมู่เดียวกันนะมีลายหนึ่งโทรศัพท์มาหาตุลุงก็ว่ามันตกขืดเนอตุเจ้าบดีนี่เอาเข้ามาว่าเฮ้ตุลุงถามว่าเป็นหมู่เดียวกันอีแถมเหมาะเฮาบอกว่าถ้าเฮาบ่พอใจเฮาไปตานวัดไหนก็ได้เพราะเฮาบ่ชอบเข้าเฮาดีเอาไปปลูกนาที่บ่ดีมันจะเป็นเข้าดีก็บ่ได้นาให้ได้
ที่มันมีน้ำดีดินดีเอาไปปลูกไปฝังที่หั่นมันจะออกดอกออกผลเหมือนการทำบุญนะเฮาบ่พอใจก็บ่ท่าไปหั่นนะในวัดหั่นบ่ใจมีตนเดียวมีหลายตนอยู่บ่ชอบตนใดก็บ่ต้องเอาขันเข้าไปตานเอาไปตานตนอื่นหรือว่าวัดหั่นยังมีตนเดียวที่เฮาบ่พอใจก็ถ้าไปคุยมันไผก็จ้างเถอะมันมีหลายลายแล้วไปคุยเปิ้นว่ามันบ่ดีบัดนี้มันยังบวชเป็นตุเจ้ามันเป็นเรื่องผิดศีลผิดธรรมมันเป็นเรื่องบ่ดีบาปจะค้อนมันคนเดียวสโลมนี่นะจะเป็นแม่ชีก็ได้ตุเจ้าก็ได้เน้นก็ได้ถ้าว่าเป็นสโลมแล้วสโลมมณพราหมณ์สโลมมณพราหมณ์พอฮือหลีกเลี่ยงเหียพอฮือไปเล่าไปยายคนอื่นไปคุยคนอื่นหรือว่าบัดถ้าคุยไผอะอยู่ไปตามไม้น้ำตำไปตามตัวน้ำเพียงใดดอกบัวเพียงอันมันย่อมเป็นไปอย่างที่ตุลุงเคยเล่าให้ฟังมีเศรษฐีคนหนึ่งอยู่ใกล้วัดนั้นมีตึงตุเจ้ามีตึงพระตึงเนนมีตึงแม่ชีตัวเศรษฐีคนนั้นมีลูกคนหนึ่งในสมัยเมินแล้วเอาลูกไปฝากกับตุเจ้าลูกประจายแล้วได้บวชเป็นสามเณรเศรษฐีคนอยู่ใกล้วัดก็มีอคติต่อแม่ชีนั้นอ่านเมื่อใดก็จังว่าแอบแฝงอยู่กับพระเจ้าไปบิณฑบาตกับพระเจ้ากินกับพระเจ้าอยู่มันเนี่ยไปจังเปิ้นทั้งที่แม่ชีก็ไปเนี่ยอย่างเปิ้นสักอย่างเปิ้นก็จังอยู่วันหนึ่งเกิดความแค้นขึ้นมาคุยเปิ้นจะทำลายชีวิตเปิ้นแปลงห่อนึ่งใส่ยาพิษเพื่อเอาใส่บาตรให้แม่ชีคือแม่ชีกินห่อนึ่งกินไก่ที่ใส่ยาพิษแล้วจะได้ตายให้พ้นหูพ้นตาไปเหียวันหนึ่งแม่ชีไปบิณฑบาตกายหน้าบ้านเศรษฐีก็โอ้นิมนต์แม่ชีมานิกรรมใส่บาตรแม่ชีก็สงสัยกูเตื้อนี่บ่พอหน้าพอตาวันนี้มาใส่บาตรเศรษฐีเอาเข้าเอาห่อนึ่งใส่บาตรห่อนึ่งห่อบะเละบะเล่นก็สงสัยแล้วต้องเป็นอย่างสักอย่างพอใส่บาตรแม่ชีก็ปั่นปอนไข้เฮือเปิ้นตายตัวตายไข้เฮือเปิ้นชิบหายตัวชิบหายเนออายุวันโนสุขังพลังแม่ชีก็บิณฑบาตได้ห่อนึ่งนั้นมาจะเอามากินห่อนึ่งห่อใบห่อบอดกูกินก็บ่เสี่ยงกินจาดนี้ก็จะหมดจาดนี้แล้วเอาทำบุญต่อฮะเอาไปถวายให้ตุเจ้าอาวาสก็ว่าโอ้อาตมากินแล้วโยมก็กินแล้วฉันแล้วก็บ่เป็นหยังเอาละไว้เนี่ยตุเจ้าก็เสียดายห่อหนึ่งห้องเน้นโอ้เน้นเอ้ยลูกเน้นลูกเน้นตนใดบ่ได้กินข้าวเอาห่อหนึ่งนี่ไปกินไปฉันเน้นของลูกเศรษฐีมันนอนตื่นขวายมันได้ย่ามพ่อแม่มันสอนให้ตื่นขวายบัดใจลูกใจเต้าเป็นลูกเศรษฐีคนรวยปรากฏว่ามีเน้นตนเดียวบ่ได้ฉันเจ้าโดยเปิ้นเน้นตนนั้นก็เอาห่อนึ่งที่แม่ชีได้มาถวายตุเจ้าหลวงก็เอาฮื้อเน้นกินได้2 กำ 3 กำตาลายพึ่งน้ำลายปุออกตากหงายลงเน้นทั้งหลายหันก็ไปบอกให้ตุเจ้าหลวงก็หันเป็นเน้นลูกเศรษฐีตายตักเงือกตักหงายฟังไปบอกให้เศรษฐีว่าเน้นเป็นลมเศรษฐีก็มาพอหันห่อนึ่งตัวเก่าตี้เอาตาลฮื้อแม่ชีก็เลยเสียอกเสียใจพบลิ้นดิ้นตายไปตัวเน้นตายถึงพ่อตายถึงลูกนิทานเรื่องนี้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายปอกออกก็ดีแม่ออกก็ดีตี้แกนตาบ่ชอบตุเจ้าก็จ้างมันเตอะขอเมตตาจะไปคุยเพิ่นคนอื่นไหวอยู่เฮาบ่ไหวเฮาก็เว้นเหียย่างบัตตาเสือนะมันเหม็นอยู่หั่นแล้ว
รสมันก็บ่จ้างลำหวานก็บ่หวานตู้ลุงกินก็แล้วเผ็ดตัวบางคนเอามากินสองหน้าสองตาหาว่าเป็นยาแก้ไฟท้องแหงได้บดเสือตาเสือแก่นล่นไปคดเอาเข้ามากับกินกับเข้าเอาเกลือมากับเพียเหมือนกับเขากินแกงกินไส้อั่วอร่อยโอ้อย่างใดบัตาเสือก็ยังไปกินอยู่กินกับข้าวโดยแถมเขาจะว่ามันง่าวก็บ่ใจมันชอบกินของมันก็ปล่อยเพิ่นกินไปเตอะบ่ถ้าไปตัดลาบตัดยศของมันบ่ถ้าไปคุยมันบาปถึงจะสนองคนเดียวมันบ่ถ้ากลัวเชื่อเตอะพระพุทธศาสนานี้นะเพิ่นว่าเหมือนน้ำทะเลสัตว์ที่มีชีวิตเต่าอันจะอยู่ในน้ำทะเลนี้ได้ของที่บ่มีชีวิตของตายมันอยู่บ่ได้เกยตื้นหมดปลาตัวใหญ่ตัวหลวงน้ำทะเลก็อยู่มาอยู่หิมทะเลหมดขี้เหยื่อขี้ฝอยอย่างก็จ้างเถอะมันตึงไปอยู่ในทะเลของบ่มีชีวิตพระสงฆ์พระเจ้าที่มีศีลมีธรรมเท่านั้นที่จะอยู่ในพุทธศาสนานี้ได้ที่หลอกลวงชาวบ้านกินกาตี้พวกออกไม่ออกคนใดคนหนึ่งบ่เปิงใจนะมันถึงอยู่บ่ได้มันถึงจะเป็นบาปเป็นกรรมคนเดียวมันแต่ขอเมตตาท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่าไปคุยมันปล่อยมันอยู่ของมันคนเดียวมันปล่อยมันสร้างบาปสร้างกรรมคนเดียวมันสักวันหนึ่งมันจะเกยตื้นคนเดียวมันอย่างที่หนังสือพิมพ์ลงกาวิทยุลงกาทีวีลงกาปนที่บดีนะสักวันมันจะหันกับมันแต่ว่าเฮาเนี่ยเว้นเนี่ยอย่างเฮาบ่กินตับบัตตาเสือนะเฮากินบ่ได้ก็เว้นเนี่ยให้คนอื่นกินเนี่ยเฮาถึงว่าลงคนใดกินบัตตาเสือได้นี่โอ้นักแก่พวกนั้นเนาะว่าอย่างก็บ่จ้างว่าละถ้าอู้2 กับ 2นี่ก็อยู่ได้อู้หลายคนนี่มันอู้บ่ได้กินบัตตาเสือได้ก็นักแก่พ้องเนี่ยแนะนำให้มันถูกนะก็ออกไม่ออกทั้งหลายตุลุงแนะนำไปหลายคนแล้วบัดเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมาเขาจ้างมาเล่าขวัญตุเจ้ามาให้ตุลุงฟังงานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีมันจะหันกับมันแต่ว่าเฮาเนี่ยเว้นเนี่ยอย่างเฮาบ่กินตับหยาดน้ำตาหลั่งรินเป็นลมเศรษฐีก็มาพอหั่นห่อนึ่งตัวเก่าตี้เอาตาลฮื้อแม่ชีก็เลยเสียอกเสียใจพบลิ้นดิ้นตายไปตัวเน้นตายถึงพ่อตายถึงลูกนิทานเรื่องนี้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายปอกออกก็ดีแม่ออกก็ดีตี้แกนตาบ่ชอบตุเจ้าก็จ้างมันเตอะขอเมตตาจะไปคุยเพิ่นคนอื่นไหวอยู่เฮาบอกว่าบ่เว้นเหีย
อย่างบัตตาเสือนะมันเหม็นอยู่หันแล้วรสมันก็บ่จ้างหาลำหวานก็บ่หวานตู้ลุงกินก็แล้วเผ็ดตัวบางคนเอามากินสองหน้าสองตาหาว่าเป็นยาแก้ไฟท้องแหงได้บทเสือตาเสือแก่นล่นไปคดเอาเข้ามากับกินกับเข้าเอาเกลือมากับอย่าเหมือนกับเฮากินแกงกินไส้อั่วอร่อยโอ้อย่างใดบัตตาเสือก็ยังไปกินอยู่กินกับข้าวตัวแถมเขาจะว่ามันง่าวก็บ่ใจมันชอบกินของมันก็ปล่อยเพิ่นกินไปเตอะบ่ถ้าไปตัดลาบตัดยศของมันบ่ถ้าไปคุยมันบาปถึงจะสนองคนเดียวมันบ่ถ้ากลัวเชื่อเตอะพระพุทธศาสนานี้นะเพิ่นว่าเหมือนน้ำทะเลสัตว์ที่มีชีวิตเต่าอันจะอยู่ในน้ำทะเลนี้ได้ของที่บ่มีชีวิตของตายมันอยู่บ่ได้เกยตื้นหมดปลาตัวใหญ่ตัวหลวงน้ำทะเลก็อยู่มาอยู่หิมทะเลหมดขี้เหยื่อขี้ฝอยอย่างก็จ้างเถอะมันตึงไปอยู่ในทะเลของบ่มีชีวิตพระสงฆ์พระเจ้าที่มีศีลมีธรรมเท่านั้นที่จะอยู่ในพุทธศาสนานี้ได้ที่หลอกลวงชาวบ้านกินกาตี้พวกออกไม่ออกคนใดคนหนึ่งบ่เปิงใจนะมันถึงอยู่บ่ได้มันถึงจะเป็นบาปเป็นกรรมคนเดียวมันแต่ขอเมตตาท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่าไปคุยมันปล่อยมันอยู่ของมันคนเดียวมันปล่อยมันสร้างบาปสร้างกรรมคนเดียวมันสักวันหนึ่งมันจะเกยตื้นคนเดียวมันอย่างที่หนังสือพิมพ์ลงกาวิทยุลงกาทีวีลงกาปนที่บดีนะสักวันมันจะหันกับมันแต่ว่าเฮาเนี่ยเว้นเนี่ยอย่างเฮาบ่กินบัตตาเสือนะเฮากินบ่ได้ก็เว้นเนี่ยให้คนอื่นกินเนี่ยเฮาถึงว่าลงคนใดกินบัตตาเสือได้นี่โอ้นักแก่พวกนั้นเนาะว่าอย่างก็ไปจ้างว่าละถ้าอู้2 กับ 2นี่ก็อู้ได้อู้หลายคนนี่มันอู้บ่ได้กินบัตตาเสือได้ก็นักแก่พ้องเนี่ยแนะนำให้มันถูกต้องนะก็ออกไม่ออกทั้งหลายตุลุงแนะนำไปหลายคนแล้วบัดเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมาเขาจ้างมาเล่าขวัญตุเจ้ามาให้ตุลุงฟังเฮาบอกคือฟังแล้วก็ว่าเฮาเป็นใจหมู่เดียวกันก้ามันบัดใจนะบัดใจหมู่เดียวกันนะขอให้เข้าใจเถอะถึงจะเป็นตุเจ้าเหมือนกันก็จ้างเถอะบัดใจหมู่เดียวกันเป็นใจเอาไว้ก้าเฮาว่าปล่อยมันอยู่หันเถอะเฮาบ่นับถือกับมานับถือเพิ่นว่ากินพริกนักจังเป็นมโหกจังเป็นโรคในกระเพาะลำไส้นักเฮาก็เว้นเหียอย่าไปกินมันกินน้อยๆจะไปกินเผ็ดนักเกลือมันเค็มก็ปล่อยมันเค็มมันเตอะปล่อยมันเค็มมันเตอะเฮาบ่ถ้ากินเกลือนักตาจังเป็นเกล็ดเป็นโรคกระเพาะลำไส้ฮัลโหลโอ้มาเจ้าเฮ้ยมาจากลำปางครับลำปางแหละครับผมเอาที่เดี๋ยวขอรีวิวหน่อยที่บุลุงครับผู้ปัตวานั่นผมก็ตกลงกับลูกแล้วกับปีกจมยาโถนะลูกบ่าวก็เข้าใจแล้วผมก็ไปคัดให้ยังผมก็จะเจอพ่อแม่มาสักปีหนึ่งก็ผมยังกลับมาบวชอันบอกเพราะว่าน้องผมกำลังเรียนอยู่น้องเป็นเรียนอยู่เมโจเมโจจังใหม่นี่แหละตอนเป็นเรียนอยู่จังใหม่เหมือนกันคนนี้นะเดี๋ยวนี้เป็นอยู่กรุงเทพเป็นเรียนกรุงเทพเป็นจบแล้วอู้คนฟังเป็นเจ้านั่นพ่อกับบักคัดก็ว่าเป็นแล้วถ้าพ่อเรียบร้อยก่อนจะบวชแล้วจะซึกนะแก้นะได้ยินแก้นะอันเนี้ยขอแนะนำเนอะครับเอาไปสำนักที่เปิ้นแท้ๆเนอะเอาไปบวชที่สำนักแท้ๆเนอะมีวัดมันจะมีวัดจารีวัดดีนะ
ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเนอะครับผมไปเหมือนจังเลยกับไปอยู่วัดแต่ว่าผมก็จำมาได้นะไปจำศีลอยู่วัดมันอย่างนุ่งขาวห่มขาวไปอยู่วัดที่เปิ้นมีแม่ชีก็มีตู้เจ้ามีกรรมฐานนะครับเอาไปหั่นถูกทางถ้าเอาไปวัดบแลมแต้มแตะเนี่ยมันจะให้ข้อมูลเปิ้นผมมาอยู่วัดมันผมแกยังมาอยู่เลยอาจจะไปอยู่จังเลยหรือตัวกรุงเทพได้ไปอยู่กรุงเทพก็ไปวัดแอบวะพ่อตู้ลุงนี่ก็ดูตีตู้ลุงบ่โอ้ใช่กับปริญญาโทเนี่ยทำปริญญาจบแล้วทำปริญญาสาวทำมาตลอดเลยผมจะก้านเลยสอนผมตลอดนะก้านเพื่อนแหละครับแล้วแกอยู่กรุงเทพเพื่อนเดี๋ยวนี้อยู่บ้านจ้ะเปิ้นบวชไปบวชที่ไหนก็ได้ที่มันดีๆหน่อยเดี๋ยวนี้จะคัดแล้วครับแล้วแต่จะได้จะช่วยพ่อแม่สักกี่วันผู้น้องเบาบางไปเรากำลังเห็นอยู่เปิ้นได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วเปิ้นจะได้เอาปฏิปทานั้นไปใจต่อถ้าไปได้ข้อมูลที่บ่ถูกต้องในเปิ้นจะเบื่อจะนายมีหลายคนแล้วหนีแล้วมาบวชกับตุลุงเนี่ยไปอยู่กับเปิ้นอุปถากเปิ้นบ่ดีแล้วก็จังทุเจ้าแล้วบ่เดียวนั้นมาอยู่กับตุลุงซ้ำฮักตุลุงน่ะเหมาะบัดจังทุเจ้าละนมัสการพูดครับนมัสการครับอนุโมทนาตอยเนอะธรรมกายเปิ้นจบธรรมกายเปิ้นจบปริญญาโทหมดอะฮัลโหลครับเจริญพรอันที่ให้เป็นจะเอาไข่บวชนั่นแหละผมขอแนะนำนมเนอร์อันวัดลำเปิงก็เปิดกับปฏิบัติจะดีอะแล้วก็วัดท่าเตียนอะในวิเวกครับคุณลุงครับที่วัดป่าบ้านโป่งอะบ้านโป่งอำเภอละแต่งนั่นแหละก็ปฏิบัติจะดีครับก็เป็นตั้งใจจะไปปุ้นก็ได้เนอร์วัดลำเปิงก็ได้วัดท่าเตียนก็ได้ครับครับไหว้ศาลเนอร์เจริญพรครับติดตุลุงก็เป็นอันนี้นะครับสุดยอดละผมไหว้ศาลนะครับวัดตุลุงมันสถาบันนักวัดน้อยกลัวเปิ้นจะกั้นมาอยากบ่ได้เรื่องอย่างอื่นก็บ่เป็นหยังแต่วัดป่าที่อาจารย์เปลี่ยนนั้นรับรองว่าแน่นอนนะไปบวชแล้วก็ต้องได้ปฏิปทาวัดลำเปิงแน่นอนเหมือนกันธรรมยุทธมหานิกายบ่สำคัญแล้วเรือล่มในหนองทองไปไหนละบ่สำคัญจะเลือกขอให้เปิ้นเลือกเอาวัดใดวัดหนึ่งก็ได้วัดใดวัดหนึ่งก็ได้ไปพอเหี่ยก่อนพอตี้พอตางเพราะว่ามีหลายคนไปปะใส่สถานที่บดีกันซื่อๆเนาะสถานที่บดีเปิ้นตุเจ้าลงเจ้าเข้าผีก็มีนะเอารอ5รอ8อย่างมาลงก็มีถ้าไปเจออย่างอันแล้วมันจะยุ่งมันบ่ใช่สายพุทธศาสนาเป็นสายศาสนาพราหมณ์ไอ้เต้กันซื่อๆนะกินข้าวให้ตันทำวัดเจ้าก็บ่ทำวัดเจนก็บ่ทำบ่สูตรโง่โกงอย่างเสียอย่างเหี้ยถ้าเอาไปบวชที่อย่างอันมันจะยุ่งถ้าเอาไปที่คอกดีๆค่ายดีๆหน่อยอย่างนักมวยนะมีโปรโมเตอร์ดีหน่อยผู้ที่จะบวชก็ยังแขวนหน่อยแล้วก็ขอฝากโดยแถมว่าไผมีลูกมีเต้าใครบวชก็ขอเอาไปบวชที่สถานที่เปิ้นมีวัดปฏิบัติดีมันบ่ใช่เหมือนกันเสี่ยงบวชวัดใดก็ได้มันบ่ใช่อย่างอันที่บ้านตุลุงนี่ก็มีอยู่แม่วัดเนี่ยบ่บวชวัดตุลุงไปบวชวัดที่อื่นเปิ้นมีปฏิปทาดีเยี่ยมยอดลูกของเปิ้นถึงคนเปิ้นจะได้มีกำหูกำลวกความกำฉลาดซึกเตื้อก็ยังดีอยู่ซึกไปแล้วก็ยังเป็นคู่เป็นคนดีอยู่ตุลุงตึงบอกว่าอย่างพื้นไผ่อยู่แม้วัดนี้จะไปตานที่อื่นเขาก็ยกมืออนุโมทนาตานตวยเพราะว่าเข้าพันดี
ไปปลูกนาดี ก็จะได้เม็ดได้ผลที่ดีฮัลโหล หนู เจริญพ มาร สการตุลุงที่แม่แต่งมันตรงแม่แต่งที่เบิดธงชัยมาบวชนะกะน่ากะเบิดธงชัยมาบวชเนาะอาจารย์หลานยังไปอันข้อสมาธิกันหรออันกะเงียบดีตุลุงเงียบดีเนาะมาเจ้าแลอ่ะเจ้าแลนะกะเจ้าแลหลายคนไปบวชตุลุงเจ้าบุญเป็นถึงเนาะบุญเป็นถึงถึงวันนี้ปุ่นสอนป่อปุ่นวะเรื่องธรรมะธรรมโมนี่ป่อบุสู้บ่ได้หรอลำปางบุญหนาจะกล้าแน่เนาะจะเป็นมหาเป็นอันด็อกเตอร์ปริญญาโทแล้วปริญญาโทล่ะบวชแล้วเปิ้นบ่ซิกแล้ววะได้คนดีเข้าบ้านเข้าเมืองพ่อก็มีบุญมีบุญกะตุลุงว่าเงินทองเนี่ยหาเมื่อใดก็ได้แต่ลูกจะบวชจะเป๊กเนี่ยมันซ่อหายากส่วนมากนี่ไปได้คนบดีเนอะอู้ซื่อๆน่ะเจ้าบุญมาถึงบวช15 วันได้ถึงกะได้บวช15 วันบุญถึงแล้วจะไปทอมตัวเก่ามาเพียวัดเนี่ย30 วันดีแล้วบุญถึงแล้วบางคนยังพระเจ้าเบนหน้าเปลงใดยังมหันกันเตื้อเกิดมาเป็นคนเตื้อเจ้านี่เหมือนใจทวงวันนั้นเหมือนโจกสักกรรมกันละอธิบายดีๆเพื่อนโทรเข้ามาเนี่ยอย่างทางดีไปนั้นโลกทั้งโลกไปสวรรค์ก็จังอย่างอู้ฟังนะกะคนควายกับเผาควายนะทำน้อยๆเจ้าคนหัวเนาะแม่เนาะเผาควายมันมีน้อยคนควายมันมีนักจากนั้นน่ะเปรียบเทียบละโลกสวรรค์ก็อย่างนั้นน่ะเจ้าหน้าก็รู้บุญรักษาเนอะเจริญพรตึงสนับสนุนแต่ขอย้ำทำกรรมเนอะฮัลโหลเอาไว้สาธุตุ๊กเจ้าเสียงก็เหมือนกันก็ไผพี่อมพรกับพี่อมพรกับน้องวันนั้นก็ลืมตาทีอ่ะวันนั้นอยากรู้ว่าคนฟังตุลุงยังมีความจำดีอยู่ก็ดาวความตุลุงอู้ถึงที่สุดว่ามีสิ่งเท่าใดจะทำคนฟังว่าที่สุนีได้เป็นสิ่งเท่าใดอันกะเจ้าถามอย่างอี้ถูกต้องเนาะแต่ถ้าฟังเนอะน้องพิษสมัยเปิ้นถามว่าภิกษุณีมีศีลเท่าใดตอบได้ตอบฮือเปิ้นกำเนอเปิ้นหูแล้วสามเณรมีศีลเท่าใดภิกษุณีมีศีลเท่าใดฮัลโหลนมัสการเจริญพรภิกษุณีกับเจ้าภิกษุณี311เจ้า311ข้อเจ้าถูกต้องแล้วครับแม่ขันแก้วนะเจ้าแม่ขันแก้วเจ้าโดยจะเกตเนาะพระสาเจ้าสันผู้เลยนะเนาะตุ้มเกิงปาดเกิงนะเนาะเฮ้ยแม่เฮ้ยพระสีผู้เลยตุ้มเกิงปาดเกิงโอ้เก่งเนอะอุบาสกอุบาสิกาเฮาบเดียวนะขอปากันสนใจนักๆเถอะถ้าศาสนาบัดแน่บอยู่ถึง 2,500 กว่าปีนะฮัลโหลสวัสดีครับเจริญพรอยากจะถามปัญหาครับถามว่าเชื้อใดใครเป็นคนถวายผ้าน้ำฝนเป็นคนแรกครับอันนี้ตุลงยอมเนอะยอมครับว่าบ่ได้จำบ่ได้ถามคนอื่นเนาะครับผมเล่นตอบอย่างอี้มันมานี่อย่านางวิสาขาจำได้ละถูกต้องครับนางถูกต้องนะครับเนาะครับผมจำได้ละมันหลายซบสนนะนางวิสาขาบริวารของนางวิสาขาไปหันตุเจ้าแก้ผ้าอาบน้ำมันอุจจาระบาดตาอย่างงูนะแล้วก็เปิ้งก็เลยไปบอกนางวิสาขาก็
ป่าขอฮืออนุญาตพระพุทธเจ้าว่าฮือมีผ้าแถมผืนเตอะฮือตุเจ้าได้นุ่งผ้าอาบน้ำฝนเรื่องมันเป็นอย่างอี้ก็เลยเกิดตั้งแต่หันมาจนกระทั่งปัจจุบันสยโยชนะแล้วตุลุงจำได้เพราะว่าสมองอันเดียวอันใดก็ดีจำขอย้ำแม่ออกโยมที่อยู่ตั้งสี่ดอนใจเนอะโทรไปหาครูบาขาว0102604422อุบาขาววัดขอนตาลฮัลโหลครับภาษาตุลุงครับเจริญพรตุลุงครับใครถามตุลุงอย่างว่ากำตะกอนกำบักเก่าเนี่ยเนาะเพิ่นว่าจะได้ตอนนี้สายทำใบลานนี่นะครับเป็นห้องว่าสายสยองนี่มันถึงได้เพิ่นถึงห้องว่าสายสยองโอ้สายที่เอาสุกสะดือทำน่ะครับผมมันเป็นกำบักเก่าเฮ้ยถ้าอย่าเป็นกำของเงี้ยวนะกำว่าสายสยองนี่นะสายเอาสุกหูดือทำนั่นนะครับเป็นกำมาจากไทยใหญ่จะสยองนั่นนะผมก็เป็นเน้นเนาะประมาณสายสยองจับสายสยองนี่นะสายสยองสายสยองมันหมายถึงอย่างนี้โอ้แต่ก่อนเพิ่นเนี่ยแต่เนอะตัดเอาผมมาปั้นใส่เนาะตัดเอาเส้นผมมาฟันใส่เนาะฟันใส่กับฝ้ายนะครับเอามาเป็นสายสยองอันนี้ตุลุงมันเป็นกำมะเก่ากว่ามันจะหายไปเนาะกำเก่ามันจะหายไปแต่กำสายสยองสายสยองมันเป็นกำสูงเนาะครับผมอยู่ในธรรมเนาะอยู่ในกัมภีร์ธรรมเนาะครับผมยินดีเนอะถามมาตุลุงก็พอลืมแล้วกว่ากำมะเก่าหลายๆที่ตุลุงจังหูผมก็ได้ยินตุลุงว่าบักขาดนั้นใครตุลุงเอามาฟื้นพ่อนะคนเฮาจะลืมไปแล้ววันนั้นมีแม่ออกมาถามว่าข้าเจ้ามึงแม่ไอ้โลแล้วผมก็ยังได้ยินตุลุงไหวเหรอเขาก็งงจัดเหมือนนะมึงนี่แปลว่าพ่อกอยเนาะครับสู่ตึงบอกมึงบอกพ่อกูเนี่ยแม่จังว่านะมึงเนี่ยเอาคืนมาเนอะกำนี้นะจ้อยกันอู้นักก็เก่าวันละกรรมไม่นะตุลุงเนาะเก่าวันละกรรมครับเอาอาจารย์บุญคิดเป็นแต่งไว้เนอะบุญคิดศาสตร์กันครับไปถามมาเพื่อนเด้อเขากำมีขายก็ตุลุงฮะหนังสือก็มาเก่ามีอยู่ก้ามีที่อาจารย์บุญคิดนั่นน่ะผมว่าตุลุงของคุณนักตุลุงน่าจะอันทำหนังสือทั้งเล่มเนาะตุลุงแบบเนี้ยอันเขียนก็บทถูกเพราะว่าผู้ซื่อๆน่ะจบประถม4เห็นแต่ได้ปริญญามาเมื่อลุ้นปริญญาเขียนก็บทถูกหัวมันพิษครับจะได้ผมฟังตุลุงเนอะครับภาษาครับเจริญพรกับปองออกเป็นอย่างมากวันนั้นตกใจเลยให้เจ้าเป็นคนมึงแม่อีวะฮัลโหลภาษาเจ้าเจริญพรสายสยองนั่นน่ะนี่มันเป็นของที่เขาบอกจะว่าเอามาอู้กันเล่นได้เนาะแม่เนาะสายสยองครับการที่ตอนนั้นพระบางตนบางองค์เบิ่งก็ว่าถ้าใครได้ศีลได้ทำได้บุญไปแก้ผ้าในวัดนี่นะอันนะมันก็เป็นว่าเป็นเตะผ้ากัมปีทำหลากสายสยองเนี่ยสายสยองเนี่ยเป็นสายที่เป็นมงคลอย่างตุลุงว่าเสียงกองเสียงมองทำเข้าเสียงผู้เจ้าเตะทำอันนี้เป็นมีสายสยองอยู่ฮั่นสายสยองนี่เพื่อถ้าบาคนใดได้ตานทำมีสายสยองแล้วเป็นว่าสยองขึ้นอยู่บนอากาศสยองขึ้นบนอากาศนะมันสูงเนาะของสูงอย่างที่ลุงว่านะอันนี้เป็นยังมีอยู่ก็ทุลุงว่ามา2 ครั้งแล้วนะเรื่องมันเนี่ยจำมาใครได้จำมาใครได้ก็อธิบายเป็นไปใน2 ครั้งแล้วนะว่าสายสยองทำเนี่ยปริศนาหรอแล้วนะแม่นเป็นจะง่ายได้ผมก็บอกว่าสายสยองนี่มันกำบัดสยองอยู่ในธรรมบัดสยองขึ้นบนอากาศได้ตัวกำน้ำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสยองนี่ชานน่ะเนาะชานเหาะขึ้นเหาะไม่สารนั่นหรอบินสารขึ้นได้ละครับเหาะขึ้นที่นั่นจะถามมาจากไหนฮะ
บอกได้บอกมาได้ถามเปิ้นเฮ้ยอ๋อเนาะหน้าที่เป็นจากอันบอกว่าที่จริงนะถามมันพระสงฆ์โง่เจ้านี่จะน่าจะบ้านศาลแล้วก็จะบอกว่าข้าเจ้าหรือว่าตัวข้าเจ้าอยู่ที่ห้านเดี๋ยวนี้ชื่อนั่นเป็นนี่เนาะตอนนี้เขาจะขอเป็นนิยกรรมเพราะว่ามันมีหลายเรื่องหลายราวที่มันมาออกอากาศเนี่ยพุทธศาสนามันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนอ่ะตั้งแต่ก็บอกใครว่ามีสัมมาคารวะแต่ใดก็มีเนาะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ถือเขาพอเปิดเป็นไม่ออกก็ออกแต่ที่นี้นั่นโมพระสงฆ์องค์เจ้าเขาเนี่ยจะได้ช่วยกันบอกเนาะคือมีสัมมาคารวะอย่างน้อยหนึ่งเนาะก็บอกชื่อบอกเสียงเวลาบางทีเขาจะว่าอย่างออกไปมันผิดพลาดมันก็ตัวเก่าจะได้รับได้ตัวเวลาเป็นท้องเป็นถามกันเนี่ยถามอย่างนี้ดีแต่แท้ดีกันดีลงตอบตรงประเด็นแต่แท้เลยเป็นของสูงนะจ๊ะขึ้นหลองขึ้นบนอากาศบินอันใดอ่ะเหาะขึ้นน้องชานขึ้นไปเจ้าบางคนตัดเอาเส้นผมตัวเก่าอ่ะนั่นมีเส้นผมมันยังมีอยู่ตัวลงมีอยู่นะทำใบลานของเก่ากันนะมันยังมีเส้นผมคนนั่นจะอายุมันยืนยาวเป็นจะไปเกิดเป็นวันกันฟ้าคนมันยังมีอยู่ทั้งเขาไม่พอเนี่ยแต่ทำอย่างมาสายสยองเป็นเส้นผมมันในหมู่เรื่องจะดึงของเป็นออกนะเข้าด่างอ่ะมันออกเป็นยังไงล่ะอันนั้นเป็นออกมาแปลงขายสยองทำนั่นเนี่ยการนั้นอ่ะตั้งแต่เป็นเน้นน้อยแล้วตอนนั้นก็ดีแต่แต่ว่านี่เรื่องประตูนี่ถ้ามัน2ประตูนี่ก็บอกใครดี4ประตูก็บอกดีเก้าก็ต้องดีเนาะมันเป็นงูตวานเป็นอย่างไปหมดว่าตัวลุงตอบแต่ว่านี่ถ้าคนใดยังมาฝืนทำอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใจละอันนี้มันเป็นของแบบเก่าของโบราณกว่านี่มันถ้าถามมาได้จะดีคนอื่นจะได้หู้ตัวคนไหนหู้คนไหนหยังคนไหนคลองใจถามมาแล้วคนอื่นจะได้หู้ตัวแต่ว่าก็ขอโทษขอแตงตุลุงบางทีเนี่ยคนถามนักล่ำตุลุงก็งงไปอย่างตะกี้นั่นน่ะว่าน้ำฝนนะจำมาได้จำมาเดียวได้หลักเป็นนางวิสาขาตรงทันทีเลยอันนี้ก็บุญกุศลนะพอตุลุงเนี่ยตอนแรกนึกไม่ได้อู้ไปนึกได้ทันทีเลยอันนี้น่ะดีแต่คนป่วยมันจึงเอาพ่องคนพญาถึงเอาพ่องเนอะบัดทานปุ๊บก็ได้ปั๊บเนี่ยบอกแค่ได้ปั๊บบอกแค่ได้ละสักคำเดียวก็ได้ละนี่นะได้ละขนาดนั้นหลายครั้งเราลุงอันนี้ตอบไปได้คือคนอื่นน้อยแต่คำเดียวหนึ่งตัวเก่าตอบไปละมันก็เป็นอันน่ะตุลุงก็มีภูมิปัญญาอยู่แต่ว่าเป็นคนถามหนักล้ำไปเพราะสังเกตตอบเนี่ยมันตันจบจะเอาถามละเนี่ยก่อนนี้การอนุโมทนาด้วยเขาเนาะเจริญพรเนอะคนหนาเนอะไปสาธุบุญรักษาคนหนานมาเตื่อมมาแท่งแถมดีแล้วฮัลโหลคุณเจ้าเจริญพรคำอีสานเหมือนกันนะเจ้าหยองนะเจ้าให้คำว่าหยองนี่เหมือนกันนะเจ้าเป็นคำอีสานด้วยเหรอเจ้าเหรอน้องนั่นก็หมายถ้าเขาได้รับคำชมเขาก็เขาก็เลยตัวลอยน่าจะอิ่มกันนะเจ้าเป็นคำเดียวกันใช้เหมือนกันนะเจ้าสายที่มัดทำนะมัดคำพีทำนะเป็นสายสยองเหมือนกันฮันบัจเจกตังเชียงใหม่ตอนนอกบัจเจกตังเหนือนอกจะทำเชียงใหม่เนี่ยทางเหนือนี่เป็นคำพูดเหมือนกันนักเจ้าเขาว่าคือกันนะเด้ยินดีกับคุณนายเนอะคุณนายสายสนิทเชื้อชัยเปิ้นก็หูเหมือนกันเพราะว่าอีสานก็ว่าคือกันนั่นเด้อีสยองเอาเป็นอันดีอันงามเนอะอัลโหลนมัสการตุลุงแม่วางเนาะตุลุงเล่าแล้วเข้าใจดีแต่แล้วเรื่องอย่างที่ว่าอันนั้นก็แต่ตั้งฐานสมุดจดครูนีตีโอตนั่นแหละ
มันเป็นกรรมมาก่อเป็นกรรมมันที่เป็นกรรมที่มันถ้ามันบุดีมันคืดนั่นน่ะมันยังมีอยู่ผมก็แค่สั่งก็ลุงบ้างคำเดียวก่อนเนอจะจดไว้เอาครับคำเดียวก่อนเนอต้องหาปากกาก่อนเอาครับสัพพะทุกขังทังมาลอมสัพพะทุกขังทังมาลอมสัพพะกรรมทังมาลอมสั่งสัพพะทุกขังทังมาลอมทุกกรรมสั่งมาลอมสัพพะมงคลนั่นคืออย่างที่สองอย่างเนี่ยมันจะมีในหนังสือที่ผมส่งมาให้ตัวลุงนะอันไหนไม่นั่นกะครับหนังสือสมมติหนังสือที่ปกสีเหลืองนะสีเหลืองนะครับมีห้านะกะครับมันจะมีหน้า15เนอะหน้า15มันจะมีหน้า15มันจะมีให้หมดอ่ะมีห้านะเนาะเก็บไว้ละมันเป็นของมาแล้วขีดเอาไว้ในคัมภีร์โลกบุตรแต่จางแรงสารตำหมดสมุดกรณีตีโอดจดกระดูกมุทุพิลาลายปะเทธาถอนเล่าสปะของเก่ามาล้อมปริวัติขาถอนแลกลำนั่นหมดอ่ะครับทุลุงบอกกันเนาะเจริญพรปอกออกไม่แจมบุญไม่แจมไม่วางเอาหนังสือตุลุงก็ได้รับละยินดีตัวเนอะฮัลโหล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 เจ้าได้ยินเจ้าจะขึ้นถามตุลุงว่าเจ้าถามว่าเชื่อใดว่าเจ้าใครขับผมเตียนน้ำบ่อที่เขาวันอย่างก็ที่เขาดูดมันแล้วมันข้างมันเจ้าถ้าเจ้าดินเขาผมต้องหิมมันได้กับเจ้าผมหิมน้ำบ่อเจ้าข้างมันน่ะเป็นบ่อเป็นต่อเจ้าใจมันอยู่กะจ้าบ่ได้ใจเจ้าบ่เดียวนี่บ่ใจล่ะจ้าบ่ใจฮะบ่ได้ใจเจ้ามันเป็นบ่อเก่าเจ้าบ่ดูดล่ะฮะจะถมน้ำบ่อก็ถมข้างมันจะถมข้างมันอันที่มันอยู่ข้างนอกนะอันที่มันอยู่อ่ะเจ้าได้กะได้เนาะได้กะเจ้าซ่อมแซมมันลูกซ่อมแซมมันเนาะเจ้าได้เนอะเจ้าเจ้าเราเจริญพรอย่างพ่อหนานจูว่าเป็นดีใครคือบอกว่าอยู่บ้านฮั่นบ้านนี้เราจะได้ฮู้กันว่าอยู่บ้านไหนพ่องลุงใครถามตึกมันโดนหลายกรรมละอยู่บ้านไหนฮะบอกอ่ะแล้วก็เลยใครญาติมาเห็นละมันมีบ่กี่คนนะว่าบ้านไหนก็บอกอ่ะชื่อว่าบอกอ่ะก็ลุงเลยใครญาติไปเปิ้นกลัวเฮาฮู้ชื่อของเปิ้นกลัวเฮาฮู้ว่าบ้านของเปิ้นอยู่ไหนแล้วก็มันเป็นการเสียมารยาทที่ป้นานจูบอกว่ายังบ่ถามว่าเปิ้นบ้านอยู่บ้านไหนใครถามตึกนะมันมีหลายคนเคยปฏิเสธตุลุงก็เลยใครญาติไปละก็เลยบ่ถามละอยู่บ้านไหนถ้าใครคือดีนี่บอกคือตุลุงมาว่าอยู่บ้านฮั่นมันจะดีแต่น้อยฮัลโหลนมัสการครับผมลุงวันนี้จะถามปัญหาคนอื่นเนอะมันจะถามทุกลุงนะว่าใครเป็นผู้ทำน้ำมนต์ใครเป็นผู้ทำน้ำมนต์คนที่เอาคมมันได้เหรอคาถาคมมันเนี่ยน้ำมนต์ทำการมงคลหรือว่าหยาประมงคลพรมน้ำมนต์เนี่ยค่ะน้ำมนต์ในคาถาอย่างตลุงพรมน้ำมนต์เนี่ยพรมน้ำมนต์คือสะทายครับผมไผ่เป็นคนทำนี่ไผ่เป็นคนทำน้ำมนต์ขึ้นมาก่อนอันนี้ในเงามันเป็นของพราหมณ์เนอะเป็นของพราหมณ์พระพุทธเจ้าก็ประยุกต์เพราะว่าคนมันชอบเก้าแต่เป็นของพราหมณ์มาเมื่อโลนมาก็อนุโลมเพราะว่ามันแบบเสียหายอย่างนี้ด้วยเข้าใจก็เข้าใจแล้วเนาะมันแบบเสียหายอย่างก็เลยทำให้สถัดใจดีได้รับน้ำมนต์แล้วบางอย่างพระพุทธเจ้ากับอนุโลมของพราหมณ์ก็มีเนอะ
พอออกครับผมบางอย่างนะเพราะว่าศาสนาพราหมณ์นี่เกิดก่อนพุทธศาสนา บางอย่างพระพุทธเจ้าก็อนุโลมศาสนาพราหมณ์อู้กันง่ายๆว่าอย่างตานขันเข้าเนี่ยศาสนาพราหมณ์เปิ้นขุดหลุมแล้วก็เอาเข้าเอาป่าอย่างจ้งก็ใส่หลุมแล้วถมอันนี้เป็นการตานพระพุทธเจ้าหานว่าเอาอันนั้นมันเสียประโยชน์มันบ่ได้กินได้ว่าอย่างอนุโลมให้ตุเจ้าเนี่ยฮับตานอุทิศส่วนบุญไปหาคนตายอันนี้ก็อนุโลมตามพราหมณ์บางสิ่งบางอย่างมันเสียของเนาะในศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ก่อนพุทธเจ้าประสูติเนี่ยโอ้เรื่องมันนักใครตานจาดหน้าใครมีลูกดีลูกงามตัดคอลูกเอาลงหลุมไฟเผาใครตานเมียก็ตัดลงหลุมหมู่เนี้ยมันเป็นการทำที่มันถูกต้องพระพุทธเจ้าก็เลยส่งเคราะห์ให้ทุเจ้าได้อนุโลมไปนั่นการพรมน้ำมนต์ก็อย่างเดียวกับเนี้ยเนาะครับผมอนุโลมนั้นพระพุทธเจ้าได้ไปโปรดที่เมืองอย่างเมืองสาลีเนาะครับเวสาลีภัยพิบัติภัยพิบัติเกิดขึ้นไปโปรดไสยศาสตร์ทั้งหลายแล้วก็เจริญพุทธมนต์นะกันเจริญแล้วก็มีพระเถระตัวหนึ่งที่มาทำน้ำมนต์ที่เรียนพระพุทธองค์มาได้หูทำน้ำมนต์ได้เอาน้ำมนต์ไปให้พระพุทธเจ้าพรมน้ำมนต์พระพุทธมนต์นั่นกันราชตัววาโจระตัววามนุสตัวนั่นเนาะเอาคาถาเนี่ยพรมไปโอ้ดีเนอะยินดีเนอะถามอย่างอี้มานะครับผมอนุโลมตามนั้นเมืองเวสาลีเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นฮัลโหลเจ้าว่าเจ้าเป็นถามมานะมันเป็นแต่ก่อนมันมีพระฤาษีเนาะพระฤาษีพระฤาษีที่ทำน้ำพุทธมนต์เนี่ยแล้วก็ต่อมาก็มาถึงเงินแท้นี่ก็นั่นแหละก็พระเตียนแฝงน้ำมนต์คือแม่มารน่ะกุลิมานกุลิมานแล้วกาประเดี๋ยวนี้เขาเอาอันลมอย่างทุลุงว่าเขาว่าไปบำรุงขวัญประชาชนมันก็เป็นมีกำลังใจอยู่เย็นเป็นสุขมันนี่พระพุทธเจ้าก็เลยว่าหันมาแบบมันดีละมาเปาะทั้งนี้ฮะมาเปาะแล้วก็มันก็ทำแล้วคนมันมีกำลังใจคนดีดีใจมันจะเกิดความสุขขึ้นมันก็เป็นอันนั้นก็เอาการอนุโลมมาจังมัดศีลมัดมือสึกหูล่างก็ตาแม่นถึงนั้นหรอกเราเป็นใจว่าอันทางเขาพุทธศาสนาเขาตั้งขึ้นมาพุทธศาสนานี่มีอย่างอิติปิโสสวดเตสุปฏิปโนจบละอันนี้เป็นเอาบำรุงขวัญให้ศรัทธาประชาชนได้อยู่เย็นเป็นสุขก็ทำมาพอถึงได้ดีขึ้นมาเนี่ยก็เอาการอนุโลมกันพี่อ้ายเป็นถามมาเพื่อก็ห้องใจเมินมาถามเนาะดีละมาถามมันยังไม่ได้มากันแล้วก็ครับช่วยเสริมทุลุงกับวันแผนอย่างหนึ่งสงฆ์องค์เจ้าที่เป็นลงสงฆ์เจ้าเนี่ยนะมันอย่างมาเหมาะไปเนาะคือเจ้าไปสงฆ์เจ้าอ่ะเขาบอกว่าเพื่อนมันเอาก็มาว่าแต่ว่ามันดูแล้วก็คนมีข่าววิจารณ์มันน่าทุลุงเดียวเนี่ยก็ว่าบักถ้าไปคุยเพื่อนมันตึงจากหูคนเดียวมันวันคนมีข่าววิจารณ์มาแล้วเขาก็ประจานอย่างเงี้ยอย่างไรกระเอี้ยได้กระกันได้เขาก็เลยจะบังเกี่ยวข้องกับเพื่อนจะทำของเพื่อนแต่ให้คนได้คนเดียวกันได้อย่างที่ลุงว่านะมันจะแบบมันตึงจะแป้คนเดียวมันแป้ตัวคนเดียวมันตีตุลุงนะบักเคยเขาไปบวชที่อย่างอันจะได้ข้อมูลที่บ่ถูกต้องแล้วก็จะมาว่าพระพุทธศาสนาอีบ่ได้ไปอันถึงแก้เลยนี่คือเขาไปบวชนะเอาลูกคนคืนมันจะนักเอาลูกคืนมันจะนักแต่ว่ามันนึกว่าตอนแรกกันดีวันเดียวนี่เป็นเอาแบบก็เลยบอกว่ามันจะเป็นเจ้าเต้นมันเป็นเจ้าเฮาหรอกเขาไปหันดีหันน้ำเขาก็ไปบวชกับเต้นทำประกันว่าเป็นมันบดีน่าจะได้ว่าเอาอย่างที่ลุงว่าเป็นอย่างได้กับปล่อยกันเถอะเขาก็ของเขาไปน้องครับได้สาธุเจริญพรยกมือไหว้เนอตุลุงอย่าปั่นปอนนะเนอ
สัพปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะดวนตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาธนะสีลิสนิจจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังนิยายเรื่องท่องขุมนรกให้เสียงภาคดูทีมงานนุชและสหายท่องขุมนรกตอนชมศาลาว่าการอเวจีมหานรกที่ 8และเข้าเฝ้าสมเด็จพระยายงเพ่งเต้งอวงสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวคุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซียนเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมศาลาว่าการจีมหานรกที่ 8และเข้าเฝ้าสมเด็จพระยายมเพ่งเต้งอวงเมื่อวันที่ 24 เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2521 เรื่องราวมีดังนี้ทำจิตนิ่งเหมือนเงาจันทร์ในหนังใสฝึกจิตใจให้ศึกษาพระธรรมก่อนพุทธองค์ทรงดอกไม้เป็นคำสอนแดนมังกรพระโพธิธรรมชี้นำพาแสงของดวงจันทร์สว่างแต่เป็นแสงที่ไม่ระคายเคืองดวงในตาจึงเรียกแสงนี้ว่าเป็นแสงจิตผู้ปฏิบัติสมาธิต้องทำใจให้นิ่งเหมือนกับแสงของดวงจันทร์ทั้งนี้เป็นการแสดงให้รู้ว่าจิตใจผ่องแผ้วบริสุทธิ์ปราศจากความกังวลห่วงใยในเรื่องของทางโลกแสงจันทร์มีความสว่างสม่ำเสมอกันถึงแม้จะเห็นว่าแสงจันทร์สงบนิ่งแต่ไม่ได้นิ่งอยู่กับที่และมืดมัวมีการเคลื่อนไหวอยู่ในระหว่างของความนิ่งตลอดเวลาซึ่งจะเห็นเงาแสงสะท้อนดวงจันทร์ตามแหล่งน้ำทั่วไปได้อย่างชัดเจนชาวโลกถึงแม้จะนั่งนอนยืนเดินอยู่บนพื้นที่ที่เป็นหินอ่อนหรืออยู่ตามเส้นทางที่ปูราบด้วยยางตลอดจนอยู่ภายในบ้านที่ประดับด้วยเครื่องเรือนอันสูงค่าต่างแต่ร่างสังขารของคนไม่ว่าจะไปถึงที่ไหนแห่งใด
ย่อมไม่พ้นเท่าของฝุ่นละอองไปได้ และถึงแม้จะมีเครื่องดูดฝุ่นน้ำยาทำความสะอาดกับผงซักฟอกหรือจะเปลี่ยนเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่เสมอก็ตามแต่ก็ยังมีฝุ่นละอองอยู่นั่นเองทั้งนี้เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าที่โลกมนุษย์ไม่ว่าที่ไหนก็เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวนที่ก่อให้เกิดกิเลสตัณหาสิ่งเหล่านี้ยังคงความเศร้าหมองทนทุกข์ทรมานกับสัตว์โลกอย่างนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ทรงประชุมพระสาวกที่เขาคิชกูฏพระองค์ทรงถือดอกไม้แสดงเป็นปริศนาธรรมขณะนั้นพระมหากัสสปะอัครสาวกท่านได้เห็นพร้อมกับแย้มสวนด้วยรู้อยู่ในใจทันทีว่าเรื่องของดอกไม้นี้มิใช่ธรรมดาแต่เป็นดอกไม้ที่พระพุทธองค์ทรงให้หมายถึงเรื่องของกามคุณทั้งห้าได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสสิ่งเหล่านี้ถ้าใครได้เห็นและแตะต้องจะทำให้หลงไหลมัวเมาถึงกับก่อให้เกิดความขึ้นได้และที่ข้ามาร่ายกิ่งหลิวให้ดูในวันนี้ก็เช่นเดียวกันในผู้ที่หลงไหลมัวเมายังสงสัยว่าข้าแกล้งสร้างเรื่องขึ้นเองซึ่งคิดว่าไม่เกิดประโยชน์แก่พวกเขาฉะนั้นจึงมีแต่ความเฉยเมยสำหรับผู้ที่มองดูด้วยสติปัญญาได้เกิดมีสิ่งสะดุดใจขึ้นเพราะการร่ายกิ่งหลิวเป็นการชี้เห็นถึงเจตนาของข้าที่มีต่อสัตว์โลกทั้งปวงฉะนั้นผู้ที่ฉลาดจึงได้รับสิ่งที่ประมาณค่ามิได้ไปด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือเหมือนกับเมื่อครั้งกระโน้นสมเด็จพระโพธิธรรมมาเผยแพร่พุทธศาสตร์ในตะวันออกท่านชี้แนะให้ทุกคนปฏิบัติธรรมทางใจโดยให้ยึดพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งกับให้อกุศลมูลที่เป็นรากเหง้าแห่งความชั่วคือโลภโกรธหลงเพื่อให้เกิดศีลสมาธิปัญญาซึ่งจะนำตนไปสู่ความสุขความเจริญได้และท่านยังชี้ให้ทุกคนได้รู้ต่อไปด้วยว่าเมื่อปฏิบัติได้ถึงขั้นสูงสุดแล้วธรรมะจะมีศูนย์รวมอยู่ที่ใจแห่งเดียวแต่พวกสัตว์โลกที่หลงไหลมัวเมาจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเหล่านั้นกลับสำคัญว่าสมเด็จพระโพธิธรรมท่านจะมาหลอกเอาเงินจากพวกเขาไปนี่แหละเพราะความไม่รู้ที่สืบเนื่องมาจากโลภะโทสะและโมหะ อันที่จริงเงินทองที่พวกเขามีอยู่นั้นไม่ใช่จะมีราคาค่างวดอะไรเลยไม่ต้องหวงกำไว้แน่นจนไม่ยอมปล่อยมือในที่สุดจะไม่ต้องถูกลูกหลานเอาไปจนหมดเกลี้ยงดอกเลยถ้าเป็นข้าแล้วก็อย่าว่าแต่เงินเลยหากเป็นที่ประสงค์ขององค์พระที่ทำแล้วแม้แต่หัวใจก็จะผ่าควักเอาออกมาถวายให้แก่ท่านเพื่อขอแลกกับหัวใจของความเป็นพระมรสาวัตรที่พระอาจารย์เทศนาไว้มากมายถ้าชาวบ้านเขาฟังไม่จะไม่กลายเป็นสิ่งปฏิกูลที่หาประโยชน์ไม่ได้ไปหรือขอรับสิ่งที่เป็นปฏิกูลยิ่งจะมีประโยชน์และราคาค่างวดมากเจ้าดูขยะที่อยู่บนรถบรรทุกนั่นอะไรขยะสมัยนี้มีค่ามหาศาลจะมีคนบางจำพวกมองดูด้วยความตื่นเต้นเราก็เห็นเป็นทองคำไม่ใช่เลยบ้างก็ทิ้งบ้างก็เก็บไม่มีอะไรที่จะต้องเสียเลยแต่ต้องด้วยปัญญาจึงสามารถจะรู้คุณค่าของสิ่งเหล่านี้ได้ในบรรดาผู้คนที่เป็นเศรษฐีมากมีเงินทองพวกเขาจะมองสิ่งปฏิกูลที่เหมือนกับทองคำเหล่านี้เป็นก้อนกรวดหินดินทรายทั้งนี้เพราะว่าไม่รู้คุณค่าของมันเนื่องจากได้รู้มานานแล้วและยังหลงเชื่ออยู่อีกว่าขยะเป็นสิ่งสกปรกและไม่มีคุณค่าแต่อย่างใดเอียสิวันนี้เราเตรียมตัวออกเดินทางไปท่องยมโลกกันกระผมไม่ทราบว่าพระอาจารย์จะไปที่ใดขอรับวันนี้จะไปที่ศาลาว่าการอเวจีมหานรกที่8เจ้ารีบขึ้นพุ่มตัวแล้วเตรียมตัวออกเดินทางกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับเอี้ยซิงลงจากพุ่มดอกบัวได้กระผมลงแล้วขอรับพระอาจารย์เอี้ยซิงเห็นอยู่ข้างหน้าคือศาลาว่าการพญายมที่8และเห็นยมเทพที่เฝ้ารักษาการอยู่หน้าประตูเข้าไปรายงานแล้วกระผมเห็นสมเด็จพระยมพร้อมข้าราชการเชียนเสด็จลงมาให้การต้อนรับแล้วบนหน้าศาลาว่าการมีป้ายเขียนไว้ว่าศาลาการอเวจีมหานรกที่8
แห่งเต็งอวงสมเด็จพระยายมฉลององค์ด้วยเครื่องทรงลายมังกรพระพักตร์เคร่งขรึมน่าเกรงขามมากท่านเสด็จลงมาลานบันไดหน้าศาลาว่าการแล้วขอกราบถวายสมเด็จเพ่งเต็งอวงพร้อมเซียนผู้อาวุโสทุกองค์ครับแล้วก็ผมมาจากนครไทจุงและเป็นร่างทรงเอกอยู่ในศาลาเสี่ยเฮียงตึงชื่อเอี้ยเสี่ยงเซ็งได้ติดตามพระอาจารย์มายังศาลาว่าการอันทรงเกียรติของพระองค์ในวันนี้เพื่อขอพระราชทานข้อมูลสร้างหนังสือธรรมะสำหรับให้การอบรมเตือนใจแก่ชาวโลกครับเอี้ยเสี่ยงเซ็งลุกแล้วเชิญตามสบายท่านทั้งสองต้องเดินทางจนทั่วยมโลกเพื่อหาข้อมูลสร้างหนังสือด้วยความเหน็ดเหนื่อยเชิญขึ้นไปนั่งพักผ่อนที่ห้องรับรองบนศาลาว่าการกระผมขอขอบชัยพระยายมที่ประทานความเมตตาครับนอกบริเวณศาลาว่าการมีพวกวิญญาณบาปรอรับการพิจารณาคดีอยู่เป็นจำนวนมากพอพวกเขาเห็นคณะของเราเข้าต่างแสดงออกให้เห็นถึงความตื่นตระหนกไปตามๆกันบ้างก็ถูกนักการบาลเคี่ยนตีและกำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดเชิญสมเด็จพระเจ้าหุกกับเอี้ยเสี่ยงเซ็งนั่งตามสบายขณะนี้ได้พักการพิจารณาคดีไว้เพราะด้วยความดีใจที่จะได้สนทนากับท่านทั้งสองยมเทพถวายน้ำชาพร้อมแล้วเชิญสมเด็จพระจี้กงอัวฮุกกับเอี้ยเสี่ยงเซ็งดื่มน้ำชาอย่าต้องเกรงใจเชิญท่านทั้งสองดื่มน้ำชาข้ารอให้การต้อนรับมานานแล้วท่านทั้งสองเพิ่งเสด็จมาถึงที่นี่ในวันนี้เป็นความจริงที่จะทำความดีให้สำเร็จได้ต้องความอดทนพยายามอย่างท่านทั้งสองเนื่องจากการเดินทางมาหาข้อมูลในยมโลกแต่ละครั้งมีเวลาจำกัดต้องใช้เวลาในการสร้างหนังสือเล่มนี้ยาวต่อไปแต่ยังดีที่สานุสิทธิ์ทุกศาลาเสี่ยเฮียงตึงต่างมีความศรัทธากับให้ความร่วมมือเพื่อการกุศลทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งช่วยให้การสร้างหนังสือรุดหน้ามาโดยตลอดถึงแม้จะล่าช้าไปบ้างแต่ก็มีความแน่นอนหนังสือเล่มนี้จะเป็นทิพย์คัมภีร์อันยิ่งใหญ่ของสัตว์โลกทั้งมวลจึงต้องใช้เวลามากเป็นธรรมดาและที่สมเด็จพระยายมต้องรออยู่เป็นเวลานานอาตมาประทานอภัยกระผมติดตามพระอาจารย์เดินทางมาถึงยมโลกสมเด็จพระยายมกับพระราชการทุกพระองค์ได้เมตตาประทานต้อนรับเป็นอย่างดีกระผมรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งแต่ให้เสียดายที่ตัวของกระผมเองปฏิบัติธรรมได้ไม่ก้าวเท่าที่ควรขอรับเอี้ยเสี่ยงเซ็งการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องง่ายถึงแม้จะมีเวลาเพียงเล็กน้อยก็ต้องขนขวายอย่าให้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์และจะผิดพลาดไม่ได้เพราะการปฏิบัติธรรมเหมือนกับดำรงชีวิตอยู่บนทางสองแพร่งคือได้กับเสียทำไมสามารถจะยึดถือไว้ให้มันคงตลอดเวลาและคลายความเชื่อมั่นลงเมื่อใดสิ่งที่เราตั้งใจต้องการแต่เดิมมานั้นคือธรรมก็จะหาไม่พบซะแล้วอย่างไรก็ตามยังไม่ต้องตำหนิตัวเองในเมื่อรู้ว่าไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรให้เพียรพยายามต่อไปเพื่อค้นหาสิ่งที่เราต้องการคือธรรมะกลับคืนมาให้ได้ต่อเมื่อค้นพบแล้วจึงถือว่าไม่มีอะไรที่ต้องสูญเสียข้อสำคัญของการปฏิบัติธรรมต้องมีความเชื่อมั่นและแน่วแน่ใจประพฤติปฏิบัติตลอดไปให้ถึงที่สุดของการดำรงชีวิตนั่นละจึงจะเป็นตัวของตัวเองได้ที่สมเด็จพระยายมได้เมตตาประทานคำสั่งสอนกระผมขอน้อมรับใส่ใจไว้ด้วยความเคารพการเดินทางมาถึงที่นี่ในวันนี้ใครขอประทานคำแนะนำเหตุการณ์ทั่วไปของศาลาว่าการพยายมที่ 8เพื่อนำไปเผยแพร่ให้เป็นที่ทราบแก่ชาวโลกครับสำหรับเรื่องนี้ยินดีมากข้าดำรงตำแหน่งเป็นพยายมศาลาว่าการอเวจีมหานรกที่ 8แห่งยมโลกและการดำเนินคดีที่ศาลาว่าการแห่งนี้ล้วนแต่เป็นพวกวิญญาณบาปที่พ้นโทษทรมานมาจากศาลาว่าการที่ 1 ถึงที่ 7แล้วแต่ยังต้องส่งมาตรวจสอบเพื่อพิจารณาตัดสินลงโทษความผิดที่ยังตกค้างอยู่ให้ครบถ้วนและที่ศาลาว่าการแห่งนี้มีขุมนรกใหญ่ชื่อว่าขุมไฟมหานรกนอกจากนี้ขุม
มนรกที่เป็นบริวารอีก16 แห่งสำหรับใช้เป็นสถานที่ทรมานพวกวิญญาณของชาวโลกที่ก่อกรรมบาปหนาไว้และวันนี้ข้าขอบอกฝากไปถึงชาวโลกด้วยว่าพึงระวังรักษาตนเองให้อยู่ในขอบข่ายของศีลธรรมกระทำตัวให้ดีที่สุดของความเป็นมนุษย์ศึกษาหลักธรรมเข้าใจทั้งประพฤติปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นพยายามค้นคว้าหาความเป็นมาของมนุษย์ได้อย่างไรและตายแล้วดวงวิญญาณไปที่ไหนทั้งนี้เพื่อไม่ต้องตกลงไปอยู่ในขุมนรกและกลับมาเวียนว่ายอยู่ในวัฏทุกข์อีกต่อไปกระผมมีปัญหาจะขอเรียนถามสมเด็จพระยายมครับ เนื่องจากมีคนจำนวนมากถามกระผมว่าเพราะเหตุใดจึงไม่เปิดเผยชื่อสกุลและที่อยู่ของพวกวิญญาณบาปลงไว้ในหนังสือท่องขุมนรกถ้าสามารถจะเปิดเผยได้จะทำให้ข้อเตือนใจจากหนังสือเล่มนี้มีอานุภาพต่อชาวโลกมากยิ่งขึ้นเพราะชาวโลกสมัยนี้ต้องมีหลักฐานยืนยันให้เห็นและพิสูจน์ได้จึงจะยอมเชื่อถือแต่ถ้าไม่มีข้อมูลหลักฐานให้ตรวจสอบเกรงว่าจะทำให้ความเชื่อน้อยลงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ผมขอให้สมเด็จพระยายมได้โปรดประทานชี้แจงให้ความกระจ่างแก่ชาวโลกผู้สงสัยด้วยขอรับเรื่องนี้สำคัญมากความจริงแล้วพวกวิญญาณบาปที่อยู่ในขุมนรกแต่ละแห่งต่างรังเกียจต่อการมีกายทิพย์มนุษย์เข้าไปสอบถามเบื้องหลังของพวกเขาและเรื่องนี้องค์สมเด็จเง็กเซียนฮ่องเต้ทรงมีพระบรมราชานุญาตไว้ว่าพวกวิญญาณนักโทษไม่ต้องแจ้งชื่อสกุลและถิ่นที่อยู่เพียงให้สารภาพพฤติการก่อกรรมบาปของพวกเขาแต่ละตนที่กระทำไว้เมื่ออดีตชาติตามความจริงและปัญหานี้ทางการยมโลกได้ใคร่ครวญแล้วว่าการเปิดเผยชื่อสกุลและที่อยู่ลงไว้ในหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ถึงแม้จะทำให้การอบรมขัดเกลาเตือนใจแก่ชาวโลกมีอานุภาพมากขึ้นก็ตามแต่การที่เอาความชั่วร้ายของคนออกไปประจานอย่างเปิดเผยทั้งหมดนั้นเกรงว่าจะทำให้ชาวบุตรหลานของพวกเขาที่ยังมีชีวิตอยู่ได้รับความอับอายยิ่งกว่านั้นยังสาเหตุที่ก่อให้เกิดกรณีพิพาทขึ้นได้ทั้งนี้กลายเป็นการก่อความมิชอบขึ้นซึ่งขัดต่อเจตนาเพื่อการโปรดสัตว์ด้วยเหตุนี้จึงระงับการเปิดเผยชื่อสกุลของพวกวิญญาณบาปที่ให้สัมภาษณ์แต่ละรายไว้และด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งคนดีถึงอย่างไรก็ยังเป็นคนดีแต่คนที่ชั่วช้าเลวทรามและไม่ยอมแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็นคนชั่วอยู่นั่นเองฉะนั้นถ้าใครก่อกรรมบาปหนาชั่วช้าก็ต้องจับกุมเอาไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากันซึ่งมันจะเป็นต้องถามชื่อสกุลว่าอะไรอยู่ที่ไหนสำหรับผู้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องสวรรค์กับนรกทางบุญบาปจะมีจริงหรือไม่ก็ไม่สำคัญแต่ถ้าก่อกรรมทำเข็ญและสักวันหนึ่งต้องตกลงไปอยู่ในมือของพญายมจึงจะเชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษแล้วก็ไม่ทันการซะแล้วเอียเซนวันนี้หมดเวลาแล้วรอไว้วันหน้าเราจะมาขอเข้าชมขุมนรกต่างๆอีกครั้งหนึ่งให้เตรียมตัวเดินทางกลับศาลาเสี่ยเฮียงตึงขอรับพระอาจารย์กระผมขอขอบพระทัยสมเด็จพระยายมที่ประทานการต้อนรับเป็นอย่างดีและขอกราบลาขอรับยมเทพทั้งหลายตั้งแถวทรงเสด็จกระผมนั่งสมาธิบนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยเซียนลงจากพุ่มดอกบัวได้กายทิพย์เข้าสู่ราท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกรสบทร่างวิญญาณศาลาเสี่ยเฮียงตึงจัดพิธีอัญเชิญพระราชสารพระบรมราชโองการในองค์เง็กเซียนฮ่องเต้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์พ
ให้สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วฮุกรีบดำเนินการส่งมอบทิพย์คัมภีร์ท่องขุมนรกให้ทันเทศกาลไหว้พระจันทร์องค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วฮุกจึงรีบนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเสี่ยงเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุมนรกรถบทร่างวิญญาณเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2511 เรื่องราวมีดังนี้ เทพเจ้าฝ่ายพิธีการศาลาเสี้ยเฮียงเสด็จประทับทรงยิ่งในขณะนี้ องค์อัครเสนาบดีฝ่ายในพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ทรงอัญเชิญพระบรมราชโองการขององค์เซียนฮ่องเต้กำลังจะเสด็จมาถึงศาลาเซี่ยเฮียงตึงจึงเชิญเทพเจ้ายมบาลประจำเมืองพร้อมคณะออกไปรอถวายรับเสด็จนอกเขตเมือง5 ลี้กับให้เทพชั้นผู้น้อยออกไปรอถวายรับเสด็จนอกเขตเมือง10 ลี้และให้สานุสิษย์ทุกคนที่อยู่ภายในบริเวณศาลาเซี่ยเฮียงตึงตั้งอยู่ในความสงบเงียบเพื่อรอถวายการต้อนรับเสด็จองค์อัครเสนาบดีฝ่ายในพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์เสด็จประทับทรงเทศกาลไหว้พระจันทร์แจกคัมภีร์ให้โลกมีแสงธรรมยิ่งเจิดจ้าจัดพิธีมอบหนังสือกวนโอลาโทษนาได้อภัยเมื่อเสร็จกายคืนวันนี้ข้าได้รับพระราชบัญชาให้อัญเชิญพระบรมราชโองการมาอ่านประกาศให้ทราบทั่วกันให้เทพและมนุษย์ก้มศีรษะลงแล้วตั้งใจฟังพระบรมราชโองการดังความต่อไปนี้สมเด็จเม็กเซียนฮ่องเต้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์มีพระบรมราชโองการให้ประกาศว่าเนื่องจากผลของการประชุมแห่งสวรรค์มีมติมอบให้ศาลาเซี่ยงเฮียงตึงที่นครไทจุงแห่งเกาะไต้หวันดำเนินการสร้างหนังสือท่องขุมนรกขึ้นเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2519 ซึ่งเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์และจะครบกำหนด 2 ปีในวันที่ 17 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2521 ระหว่างนั้นได้กำหนดให้เอี้ยเซี่ยเซงถอดกายทิพย์ออกเดินทางจากโลกมนุษย์ไปหาข้อมูลตามขุมนรกต่างๆที่อยู่ในปกครองของมหานรกทั้ง10 แห่งในยมโลกซึ่งได้เห็นสภาพเหตุการณ์ดวงวิญญาณของคนที่ก่อกรรมบาปตกลงไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในขุมมากมายและได้รวบรวมข้อมูลนำมาเปิดเผยไว้ในหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ทั้งหมดพร้อมกับนำข้อความตีพิมพ์เผยแพร่ในนิตยสารนักปราชญ์ที่ออกเป็นประจำทุกเดือนอย่างไรก็ตามเรื่องของการโปรดสัตว์โลกสำคัญมากและจำเป็นต้องรีบด่วนฉะนั้นจึงให้สร้างหนังสือท่องขุมนรกให้เสร็จพร้อมกับจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มส่งมอบภายในวันที่ 16 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2521 ซึ่งเป็นวันเทศกาลไหว้พระจันทร์ของชาวจีนและเมื่อถึงกำหนดวันดังกล่าวให้นำหนังสือท่องขุมนรกจำนวน108 เล่มขึ้นทำพิธีมอบถวายแท่นที่บูชาในโอกาสเดียวกันให้นำไปเผาไฟต่างหากอีก3 เล่มทั้งนี้เป็นการมอบถวายให้สวรรค์1 เล่มกับมอบถวายให้ทางการแห่งยมโลก1 เล่มและมอบถวายให้ทางการยมบาลเมืองที่โลกมนุษย์ทุกแห่งอีก1 เล่มรวม3 เล่มถวายไว้เป็นหลักฐานใน3 ภพเพื่อแสดงให้เห็นว่าได้ปฏิบัติภาระหน้าที่การสร้างหนังสือท่องขุมนรกตามมติในที่ประชุมแห่งสวรรค์สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางการคณะต่างๆในยมโลกที่เกี่ยวข้อง
และให้ความร่วมมือ ถือว่ามีความดีความชอบ นอกจากจะได้รับบำเหน็จรางวัลตามผลของการปฏิบัติหน้าที่แล้ว ยังจะมีการนิรโทษกรรมให้แก่พวกวิญญาณบาปเป็นครั้งใหญ่อีกด้วย นอกจากนี้จะจัดให้มีการเฉลิมฉลองที่สร้างทิพย์คัมภีร์เล่มนี้ได้สำเร็จรายละเอียดต่างๆจะแจ้งและมอบให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งยมโลกเป็นฝ่ายดำเนินการส่วนผู้ที่ให้ความร่วมมือในการสร้างหนังสือที่โลกมนุษย์กับผู้ที่มีจิตศรัทธาอุทิศปัจจัยพิมพ์หนังสือแจกเป็นธรรมทานและผู้ที่ช่วยเป่าประกาศเผยแพร่ล้วนมีความดีความชอบในด้านผลบุญซึ่งควรแก่การรางวัลตามงานฉะนั้นในระหว่างทำพิธีส่งมอบหนังสือให้นำรายชื่อกับที่อยู่และจำนวนเล่มที่บริจาคพร้อมความประสงค์ของคิดจัดพิมพ์เป็นเอกสารแบบราชการให้ถูกต้องชัดเจนแล้วจัดเผาถวายพระผู้อยู่เบื้องบนเพื่อรวบรวมกุศลกรรมและดลบันดาลให้ตามคำขอพึงสมควรในโอกาสต่อไปยืนหลับเหมือนจำศีลไม่ทวินในกามรูปจิตผ่องใสได้รับพระราชสารมีพระบัญชาให้ส่งมอบหนังสือท่องขุมนรกภายในวันที่ 17 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2521 ซึ่งเป็นวันเทศกาลไหว้พระจันทร์ของปีนี้ โอ้แย่แล้วสิเนี่ยอาตมาต้องว้าวุ่นมากทีเดียวเรื่องของการเดินทางไปหาข้อมูลตามขุมนรกต่างๆได้ติดต่อนัดหมายไว้เรียบร้อยแล้วถ้าไม่เดินทางไปตามวันเวลาและเมื่อผลกำหนดหากต้องถูกยกเลิกกำหนดการนั้นซะเอียดเสียงเอ้ยเจ้าก็จะเดินทางไปยมโลกอีกไม่ได้ขุมนรกไม่ใช่สถานที่สำหรับให้ใครทดลองล้อเล่นได้เราจะต้องเดินทางไปตามหมายกำหนดการเมื่อนิพนธ์หนังสือเสร็จและส่งมอบให้ตามพระบัญชาก็เป็นอันว่าหมดภาระหน้าที่จะทำให้สบายใจขึ้นอีกมากไม่มีหนี้สบายที่สุดตัวเรายังมีหนี้ที่เป็นภาระต้องให้การตรวจสอบโลกอยู่ถ้าใช้หนี้ที่เป็นภาระในขณะนี้เสร็จแล้วก็จะโล่งใจได้แต่ชาวโลกไม่รู้หรอกว่าถ้าช่วยให้พวกเขาขึ้นไปอยู่สวรรค์กันหมดแล้วคำว่าพระอ้วกฮุกที่ชาวบ้านเขาตั้งฉายาให้เขาไว้ก็จะอยู่ต่อไปไม่ได้เป็นเพราะเหตุใดขอรับก็เพราะว่าพระกับสัตว์โลกแยกกันไม่ได้แต่ถ้าต้องแยกจากกันแล้วคำว่าพระจะไม่มีใครใช้เรียกเนื่องจากคำว่าพระเป็นชื่อปลอมที่สมมติขึ้นมาซึ่งเหมือนกับชื่อของชาวโลกที่ใช้เรียกกันทั่วไปฉะนั้นชาวโลกทั้งหลายอย่าได้หลงไหลในสิ่งที่เป็นรูปธรรมเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ถาวรเอียดสิงเตรียมตัวเดินทางไปยมโลกขึ้นพุ่มดอกบัวได้แล้วกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ครับ ลงจากบัวได้แล้วกระผมลงจากพุ่มดอกบัวแล้ววันนี้ไม่ทราบว่าพระอาจารย์จะไปที่ขุมนรกใดครับเยสิง
จะมองดูข้างหน้าโน้นมีเปลวไฟพุ่งสูงขึ้นสีฟ้านั่นล่ะคือขุมนรกมหันตทุกข์ โอ้พระอาจารย์ขอรับมีไอร้อนระอุมาถึงที่นี่และรู้สึกว่าจะร้อนมากด้วยกระผมคิดว่าเราเปลี่ยนที่ไปดูกันเถอะขอรับก็ดีเหมือนกันนะคราวก่อนเราเคยไปดูที่ขุมไฟมหานรกมาแล้วซึ่งก็ไม่ต่างกับขุมนรกแห่งนี้เท่าไหร่นะเพียงแต่ที่ขุมไฟมหันตโทษแห่งนี้มีความร้อนสูงกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเจ้าเดินตามข้าไปก็แล้วกันพระอาจารย์ครับกระผมเห็นพวกยมทูตควบคุมพวกวิญญาณบาปเดินไปมากันขวักไขว่และส่งเสียงร้องตวาดผู้วิญญาณบาปไปตลอดทางราวกับอยู่ในสถานทรมานที่น่ากลัวมากและขอเรียนถามพระอาจารย์ว่าพวกยมทูตเหล่านี้บางโอกาสจะปรากฏให้เห็นร่างเป็นคนหัวเป็นควายและบ้างก็เห็นหน้าเป็นม้าแต่บางครั้งก็เห็นเหมือนกับเป็นคนธรรมดาทั้งนี้เป็นเพราะเหตุใดครับยมทูตโดยทั่วไปทางการยมโลกเรียกว่ายมทูตขาวกับดำบางก็เรียกว่านายที่7กับนายที่8และบางก็เรียกกันอีกอย่างว่าพวมบอกคิวกับเจียปิกอังร่างของยมทูตเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเช่นดวงวิญญาณของคนจำพวกที่ก่อกรรมบาปหนาชั่วช้ามากยมทูตจะควบคุมด้วยการแปลงร่างปรากฏให้วิญญาณเห็นเรากับพยักมารทำให้หวาดกลัวต้องกับมือเท้าอ่อนผู้เปียกยอมให้เข้าจับกุมได้โดยง่ายแต่ถ้าเป็นดวงวิญญาณจากคนที่ไม่ได้ทำบาปใดไว้ต่างก็ไม่สงสัยและหวาดกลัวต่อกันดังที่กล่าวกันว่ามิได้ก่อกรรมอะไรไว้แม้มีใครเรียกค่ำคืนไม่ตื่นกลัวเป็นต้นถ้าชาวโลกกระทำความผิดและต้องพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเหมือนวิญญาณบาปพบยมทูตพวมบอกคิวกับเจียบปิกอังบ้างถึงกับปัสสาวะอุจจาระไหลราดเลยทีเดียวสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีกุญแจมือกับปืนเป็นอาวุธประจำกายส่วนยมทูตขาวกับดำมีโซ่ตรวนและเครื่องทรมานเป็นอาวุธประจำกายเช่นกันชาวโลกผู้บริสุทธิ์มองตำรวจเป็นผู้ให้ความคุ้มครองอารักขาย่อมใกล้ชิดสนิทสนมกันตรงกันข้ามถ้าเป็นผู้ร้ายที่ทางการกำลังสืบหาจับกุมตัวอยู่เมื่อพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าก็เป็นที่รู้อยู่แก่ใจว่าภัยร้ายกำลังจะมาถึงต้นต้องเร่งเร็วเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนซึ่งก็เช่นเดียวกันดวงวิญญาณของคนดีมีศีลธรรมไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวมทูตเว้นแต่ดวงวิญญาณของคนชั่วที่ก่อกรรมบาปหนาไว้เท่านั้นต้องถึงกับอกสั่นขวัญแขวนเอียสิเราเดินทางมาถึงขุมนรกรถบดร่างวิญญาณแล้วเราจะเข้าไปดูกันท่านเป็นพระมาจากไหนเพราะเหตุใดจึงนำพาชาวโลกบุกรุกเข้ามาถึงเขตขุมนรกท่านจะเดินผ่านไปไม่ได้อาตมาคือพระจี้กงโดยได้รับพระราชบัญชาให้นำมนุษย์เข้าท่องชมที่ขุมนรกทุกแห่งในยมโลกเพื่อหาข้อมูลนิพนธ์หนังสือธรรมะสำหรับให้การอบรมขัดเกลาเตือนใจแก่ชาวโลกรีบเข้าไปรายงานท่านเจ้าขุมนรกทราบอย่าได้ฝ่าฝืนพระบรมราชโองการที่แท้ท่านคือพระสงฆ์ผู้อาวุโสสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุกเนื่องจากข้าไม่ทราบเรื่องมาก่อนเชิญท่านรอสักประเดี๋ยวข้าจะเข้าไปรายงานให้ท่านเจ้าขุมนรกทราบท่านพระอาจารย์ยมเทพผู้เฝ้ายามเขาไม่รู้ว่าเราจะมาที่นี่หรือขอรับก็เพราะว่าตัดสินใจมาอย่างกระทันหันฉะนั้นยมเทพผู้เฝ้ายามจึงไม่ทราบเป็นความผิดของข้าเองขอให้ท่านทั้งสองได้โปรดประทานอภัยเจ้าขุมนรกกำลังนำคณะออกมาถวายการต้อนรับท่านแล้วข้าขอถวายต้อนรับสมเด็จพระจี้ฮุกกับเอี้ยเซียงเซ็งเสด็จมาเป็นเกียรติถึงที่นี่ด้วยความยินดีที่ออกมาต้อนรับล่าช้าขอได้ประทานอภัยเนื่องจากไม่ทราบมาก่อนว่าท่านทั้งสองจะเสด็จมาชมยังขุมนรกแห่งนี้เชิญขอนำท่านทั้งสองเข้าชมภายในขุมนรกขอพระทัยท่านเจ้าขุมนรกกระผมเห็นสภาพเหตุการณ์ทรมานภายในบริเวณขุมนรกพวกวิญญาณบาปถูกรถบดอัดทับจนร่างแตกเหลวไม่มีชิ้นดีเป็นสภาพที่สยดสยองมากขอรับเรียกว่าขุมนรกรถบดร่างวิญญาณพวกวิญญาณบาปที่พ้นโทษทรมานจากสารวาการที่1
ถึงที่7แล้วแต่ยังมีวิญญาณบาปบางส่วนต้องส่งมาเพิ่มการลงโทษทรมานที่ขุมนรกแห่งนี้อีกเพื่อให้ครบถ้วนตามกรรมที่กระทำไปในโลกมนุษย์รถสำหรับใช้เป็นเครื่องทรมานผู้วิญญาณบาปเหล่านี้ที่ล้อรถไม่เรียบเป็นตะปุ่มตะป่ำกับแหลมคมเหมือนมีดที่ทำด้วยเหล็กกล้าและที่หน้ารถมีลาสำหรับใช้ให้ลากรถถึง4 ตัวนักการยมบาลบังคับให้วิญญาณบาปนอนราบลงกับพื้นพร้อมกับตีไล่ลาให้ลากรถวิ่งไปข้างหน้าทำให้ล้อรถทับบดผ่านร่างวิญญาณบาปไปจะได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเพียงคำเดียวและแล้วร่างของวิญญาณบาปก็แหลกเหลวจนไม่มีชิ้นดีเป็นการลงโทษทรมานที่อเนจอนาถไม่สามารถจะทนดูได้เอียสิจะดูกองเศษเนื้อของวิญญาณบาปที่ถูกรถบดจนแหลกเหลวนั่นสิพอผ่านจากการถูกทรมานเพื่อชดใช้กรรมแล้วร่างวิญญาณจะค่อยๆกลับสู่สภาพเดิมเพื่อรอรับกรรมทรมานอีกในครั้งต่อไปหมุนเวียนเช่นนี้อยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะหมดกรรมที่กระทำไว้เมื่ออดีตชาติกระผมไม่ทราบว่าพวกเขาต้องตกทรมานเพราะก่อกรรมบาปหนาอะไรไว้วิญญาณบาปเหล่านี้เป็นดวงวิญญาณของคนจำพวกที่มากๆทั้งกามอารมณ์กับพวกที่อกตัญญูไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่และพวกที่ฆ่าทำลายชีวิตคนมนุษย์จำพวกนี้เห็นชีวิตผู้อื่นเหมือนผักปลาหลังพ้นจากขุมนรกต่างๆแล้วยังต้องส่งมารับกรรมทรมานด้วยการให้รถบดอัดร่างอีกเป็นจำนวนมากและเจตนาของการลงโทษที่ขุมนรกแห่งนี้เพื่อจะปรับปรุงความเป็นมนุษย์ของคนจำพวกนี้ให้สมบูรณ์เพราะชาวโลกจำพวกนี้มากๆทางกามารมณ์อกตัญญูต่อผู้บังเกิดและฆ่าทำลายชีวิตผู้คนด้วยกันนับว่าเป็นคนจำพวกที่เลวทรามชั่วช้าโหดเหี้ยมมากไม่มีความเป็นคนเหลืออยู่ในความนึกคิดจิตใจฉะนั้นจึงต้องบดอัดให้แหลกละเอียดเพื่อสร้างความเป็นมนุษย์ขึ้นใหม่เนื่องจากถึงกำหนดเวลาที่จะต้องเดินทางกลับแล้วก็ได้เป็นที่เข้าใจในเจตนาของการใช้รถอัดบดร่างวิญญาณบาปจากท่านเจ้าขุนนรกแล้วฉะนั้นชาวโลกควรจะได้สำนึกการกระทำของตนไว้หากมีการกระทำที่มิชอบอะไรไปก็ตามรีบให้สัจจะอธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะขอปรับปรุงแก้ไขทำตัวใหม่ให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทั้งนี้เพื่อมิให้ต้องตกลงมารับกรรมทรมานด้วยการถูกรถบดอัดอยู่ในขุมนรกแห่งนี้เยสิเตรียมตัวเดินทางกลับศาลาเสี่ยเฮียงตึงและกระผมขอขอบพระทัยเจ้าขุมนรกกับยมเทพทุกท่านที่เมตตาชี้แจงให้ทราบครับเนื่องจากมีเวลาจำกัดกระผมขอกราบลาท่านไปก่อนยมเทพทั้งหลายตั้งแถวทรงเสด็จกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ครับถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยเสียงลงจากพุ่มดอกบัวได้กายทิพย์เข้าสู่ราท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกตัดแขนขาสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซียงเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุมนรกตัดแขนขาเมื่อวันที่12 เดือนเมษายนพุทธศักราช 2521 เรื่องราวมีดังนี้ปลูกถั่วดินดอกโรยจึงผลิผลเทพเบื้องบนบริสุทธิ์ผุดผ่องใสไม่เจตนาสร้างกรรม
ยังผลให้ที่ตั้งใจใฝ่ธรรมกลับเสียคน การปลูกต้นถั่วดินถ้าดอกไม้ร่วงโรยจากต้นฝักเมล็ดจะยังไม่งอกออกจากรากการเกิดของต้นถั่วดินเกิดจากฝักเมล็ดเป็นต้นและจากต้นเป็นฝักเมล็ดหมุนเวียนไม่มีวันสิ้นสุดเช่นเดียวกันเกิดเป็นคนก็เหมือนกับอยู่ในความตายเพราะฉะนั้นจากความตายนี้ต้องเพียรพยายามประพฤติชอบปฏิบัติธรรมเพื่อหนีให้พ้นจากการเวียนว่ายมุ่งไปสู่การเกิดอย่างสุคติภพจึงถือว่าพ้นทุกข์แต่เมื่อเกิดเป็นคนแล้วยังปล่อยให้กิเลสตัณหาก็ครอบงำจิตใจก็เท่ากับวิ่งฝ่าเข้าไปหาความตายอีกเมื่อต้องตายด้วยเหตุนี้ก็ให้ความช่วยเหลืออะไรไม่ได้เพราะได้อย่างก็ต้องเสียอย่างและนี่แหละเหตุที่มาของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารธรรมชาติของความเป็นมนุษย์จะดูได้จากเด็กชายหญิงที่เป็นเพื่อนเล่นกันอย่างไร้เดียงสาไม่มีอะไรให้เป็นที่มัวหมองกันมีแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องเยี่ยงคุณสมบัติของความเป็นเทพเอาแต่ว่าหญิงชายชาวโลกในสมัยปัจจุบันนี้พอเริ่มแรกแตกเนื้อหนุ่มสาวจะรู้จักไปมาหาสู่กันไม่นานนักก็ไม่สามารถจะยับยั้งอารมณ์ของความใคร่ได้ในที่สุดก็ต้องทำลายศีลธรรมธรรมเนียมจารีตประเพณีจากพฤติการเช่นนี้จึงเหมือนกับต้นถั่วดินพอดอกโรยฝักเมล็ดก็เกิดเราหมุนเวียนอยู่ในระหว่างความตายความเกิดไม่รู้จักจบสิ้นและก็เช่นเดียวกันต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่มีโอกาสได้หลุดพ้นเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นนักบวชประพฤติธรรมพึงจะต้องรักษาความบริสุทธิ์ผุดผ่องของตนเอาไว้อย่าให้กิเลสตัณหาเข้าครอบงำอารมณ์จิตใจอย่าหลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสเพื่อไม่ต้องก่อภาระผูกพันทะโลกขึ้นซึ่งการสร้างหนี้สินด้วยดอกเบี้ยทบต้นไม่มีวันที่จะชดใช้ให้หมดไปได้จงคิดให้ดีก่อนว่าชีวิตของคนแก่อย่างเราจะมีค่าสักเท่าใดเอียดสิงวันนี้เตรียมตัวออกเดินทางไปท่องยมโลกขึ้นพุ่มดอกบัวได้พระอาจารย์ครับวันนี้อากาศร้อนมากเหงื่อไหลเปียกโชกไปทั้งตัวกระผมเลยเหงื่อมาจากน้ำถ้าไม่มีเหงื่อก็ไม่รู้ธรรมะพระอาจารย์ท่านว่ายังไงขอรับไม่มีปากก็พูดไม่ได้คำที่ว่านี้เจ้าคิดหาทำความเข้าใจเองต่อไปอย่างช้าๆจะดีกว่าเพราะความหมายมีอยู่ในคำพูดแล้วเอาละเราจะเดินทางไปท่องยมโลกกันขอรับพระอาจารย์เอียดสิงถึงแล้วลงจากพุ่มดอกบัวได้อากาศที่ยมโลกนี่ค่อนข้างจะหนาวเย็นไม่เหมือนกับที่โลกมนุษย์เลยขอรับแน่นอนเพราะว่าที่โลกมนุษย์เป็นภพที่มีแสงสว่างและได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ส่วนที่ยมโลกเป็นภพแห่งความมืดฉะนั้นอากาศจึงต่างกันซึ่งเป็นกฎของธรรมชาติวันนี้เดินทางมาถึงที่นี่ก็ผมเห็นยมทูตต่างทำหน้าที่ควบคุมพวกวิญญาณบาปเดินไปมากันจำนวนไม่น้อยและเห็นมีคนกำลังเดินมาทางนี้กลุ่มหนึ่งเหมือนเป็นคณะที่จะมาให้การต้อนรับเราขอรับใช่แล้ววันนี้เราจะมาที่ขุมนรกตัดแขนขาและที่จะเห็นกลุ่มคนกำลังเดินมาอยู่ข้างหน้านั้นเป็นคณะของท่านเจ้าขุมนรกเจ้ารีบเดินล่วงหน้าไปกราบถวายความเคารพขอกราบถวายความเคารพเจ้าขุมนรกพร้อมคณะทุกท่านขอรับกระผมมาจากนครไทจุงศาลาเซี่ยเฮียงตึงชื่อเอี้ยเซี่ยงเซ็งสานุสิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าและวันนี้ได้ติดตามสมเด็จพระจี้ฮุกเดินทางมาขอรับเข้าชมขุมนรกอันทรงเกียรติพร้อมทั้งขอประทานข้อมูลที่เป็นคุณประโยชน์แก่ชาวโลกสำหรับนิพนธ์หนังสือธรรมะจากท่านเจ้าขุมนรกด้วยขอรับไม่ต้องเกรงใจเชิญตามสบายข้าขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจี้เสด็จมาพร้อมเอี้ยเสี่ยงเซ็งโดยความยินดีตามที่ศาลาเซี่ยเฮียงตึงได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการให้สร้างหนังสือท่องขุมนรกนับว่าได้รับพระเกียรติอันสูงสุด
และเป็นการสร้างมหากุศลอันใหญ่หลวงเมื่อสร้างและพิมพ์ออกแจกจ่ายเป็นธรรมทานแล้วจะเป็นแนวทางช่วยให้ชาวโลกดำรงชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมจากทุกภัยได้สำหรับผู้ร่วมมือสร้างทำหนังสือเล่มนี้ต่างจะได้รับอานิสงส์มากทั้งยังอุทิศส่วนบุญกุศลไปช่วยบรรพบุรุษให้พ้นกรรมและกลับมีความสุขได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความลี้ลับภายในยมโลกที่ไม่เคยมีใครรู้เห็นมาก่อนได้นำมาเปิดเผยไว้ในหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ทั้งหมดและข้อมูลในหนังสือเล่มนี้จะเป็นที่กล่าวขวัญของชาวโลกต่อไปอีกนานเท่านานหลักฐานข้อมูลตลอดจนการสร้างหนังสือเล่มนี้มีจะหาและทำได้โดยง่ายวันนี้ข้ายินดีให้ความร่วมมือกับท่านขอเชิญท่านทั้งสองได้ข้ากับคณะจะนำท่านเข้าชมภายในขุมนรกตัดแขนขาแต่บัดนี้ขอขอบพระทัยท่านเจ้าขุมนรกครับขณะนี้กับผมได้ยินเสียงร้องจากการถูกทรมานของพวกวิญญาณบาปดังออกมาถึงนอกขุมนรกภายในขุมนรกเป็นสนามทรมานที่กว้างขวางมากพวกวิญญาณบาปต่างถูกบังคับให้คุกเข่าลงกับพื้นส่วนนักการโยบาลต่างถือมีดที่คมกริบแล้วเงื้อมีดฟันลงไปที่ท่อนแขนข้างซ้ายของวิญญาณบาปยังไม่ปราณีจนแขนตอนใต้บ่าขาดหลุดออกจากกันวิญญาณบาปถึงกับส่งเสียงร้องด้วยความปวดและในเวลาเดียวกันนักการโยบาลก็หันเปลี่ยนข้างฟันแขนขวาจนขาดออกไปอีกวิญญาณล้มลงหงายลงนอนอยู่พื้นแต่นักการโยบาลหาได้หยุดยั้งไว้แค่นั้นไม่ยังคงใช้มีดฟันกระหน่ำลงไปที่ท่อนขาทีละข้างจนขาดทั้งสองข้างทำให้เลือดสดๆไหลนองไปทั่วพื้นดินเป็นภาพการลงโทษทรมานที่อเนจอนาถจนไม่สามารถจะทนดูได้กระผมขอเรียนถามท่านเจ้าขุมนรกว่าตามที่ทางการขุมนรกต้องลงโทษทรมานพวกวิญญาณบาปถึงขนาดนี้พวกเขาก่อกรรมบาปหนาอะไรไว้ที่โลกมนุษย์ขอรับพวกวิญญาณบาปที่ต้องตกลงมาถูกตัดแขนขาอยู่ในขุมนรกแห่งจะต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานจนไม่มีอะไรจะนำมาเปรียบได้เพราะชาวโลกบางจำพวกและจำนวนไม่น้อยที่มีอาการ32ครบถ้วนแต่ไม่ประพฤติดีปฏิบัติชอบโดยการหาเลี้ยงชีพให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมกลับใช้พละกำลังความสมบูรณ์ของร่างกายไปในทางชั่วร้ายเช่นพวกที่ฆ่าทำลายชีวิตคนพวกที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตพวกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าพวกที่เป็นโจรสลัดในท้องทะเลกับตามแม่น้ำลำคลองพวกที่ฆ่าคนด้วยกำลังหรืออาวุธพวกที่ทำลายคนด้วยข้อเขียนพวกที่ใช้เท้าทำร้ายคนและพวกที่เข้าสู่ทางอบายมุขทุกประเภทตลอดเวลาที่คนจำพวกนี้ยังมีชีวิตอยู่ถ้าไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีจนชีวิตดับนอกจากดวงวิญญาณของพวกเขาต้องถูกส่งไปลงโทษทรมานตามความผิดแต่ละอย่างอย่างศาลาว่าการต่างๆแล้วหลังสุดยังต้องส่งมาจัดการกับแขนขาดังที่เห็นอยู่ในขณะนี้อีกที่โลกมนุษย์ปัจจุบันนี้มีผู้ลักขโมยกับพวกที่เป็นปล้นจำนวนมากเช่นพวกที่ขโมยแอบอ้างชื่อเสียงของผู้อื่นพวกปล้นจี้ตีชิงเอาทรัพย์สินเงินทองพวกที่ลักลอบขายสินค้ากับสิ่งของที่ได้มาโดยมิชอบพวกทรชนปล้นบังคับข่มขืนชำเราพวกปล้นเอาชีวิตเรื่องร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นประจำซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไรก็ตามคนที่เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดของผู้อื่นไปได้โดยไม่ถูกต้องชอบธรรมหลังจากตายแล้วและดวงวิญญาณของคนจำพวกนี้ต้องเชิญผีเพชฌฆาตในขุมนรกให้จัดการกับมือแขนที่แปลกปลอมสุดชั่วของพวกเขาได้ตามใจชอบนอกจากนี้ยังมีคนจำพวกที่ชอบกระทำขัดต่อระเบียบผิดมารยาทและข้ามขั้นตอนโดยไม่รักษาขนบธรรมเนียมกฎข้อบังคับของการดำเนินการต่างๆทั้งนี้ด้วยความมักง่ายเอาเปรียบผู้ที่ใช้กลอุบายเพื่อฉวยโอกาสหาผลประโยชน์ตลอดจนคนจำพวกที่ชอบหวังโดยทางลัดคนจำพวกนี้ถ้าจบชีวิตลงเมื่อใดเช่นเดียวกันต้องเชิญนักการยมบาลให้ตัดขาที่ชอบโดยทางลัดย้วนซัดทั้งสองข้างชาวโลกบ้างไม่เชื่อว่าขุมนรกมีจริงเรื่องนี้เพราะเหตุใดจึงไม่รู้เลยหรือว่าพวกที่ต้องโทษถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำที่บนโลกมนุษย์นั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นนักฉวยโอกาสและบ้างก็เป็นพวกฉวยทางลัดทั้งนี้เพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการเท่านั้นจะไม่คำนึงถึงความถูกต้องชอบธรรมอย่างไรหรือไม่ทั้งสิ้นฉะนั้นจากพฤติการของคนจำพวกนี้ไม่มีที่จะไม่ผิดพลาดหรือล้มความเขาสักวันหนึ่งจนได้ดังเช่นคนที่จะกลืนลูกสมอกินครั้งละ2 เม็ดถ้าไม่ติดคอถึงกับตาค้างก็ต้องให้เป็นที่ประหลาดใจการสร้างหนังสือเพื่อโปรดสัตว์โลกเล่มนี้ท่านทั้งสองต้องเหน็ดเหนื่อยมากอย่างไรก็ตามข้ามีความยินดีถวายการต้อนรับและให้ความร่วมมือแก่ท่านเมื่อประสงค์จะเสด็จมาหาข้อมูลที่นี่อีกเนื่องจากเวลาที่กำหนดไว้หมดแล้วพระอาจารย์ท่านเตือนเร่งให้เตรียมตัวเดินทางกลับกับผมจึงขอกราบลาท่านเจ้าคุมนรกคณะและขอพระทัยเป็นอย่างยิ่งเมื่อท่านทั้งสองจะเสด็จกลับโลกมนุษย์ข้าขอถวายพระพรโยมเทพทั้งหลายตั้งแถวทรงเสด็จกระผมนั่งสมาธิบนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยซึงพุ่มดอกบัวได้กายทิพย์เข้าสู่ราท่องขุมนรกตอนเข้าเฝ้าพญายมโตฉีอวงณศาลาว่าการมหานรกที่9สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอวกฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยสิ้นเสิงร่างทรงเอกไปท่องยมโลกเข้าเฝ้าพญายมโตฉีอวงณศาลาว่าการมหานรกที่9เมื่อวันที่5เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2521เรื่องราวมีดังนี้เกิดเป็นคนแสนยากจนด่านเมืองผีวิญญาณมีสักกี่รายไปสวรรค์ความร่ำรวยทั้งลาภยศเหมือนในฝันประหยัดนั้นอีกมากน้อยร้อยสุขใจได้เดินทางไปหาข้อมูลสร้างหนังสือจากศาลาว่าการอเวจีมหานรกที่8มาแล้ววันนี้กำลังจะออกเดินทางไปหาข้อมูลที่เป็นความลับซึ่งไม่เคยเปิดเผยมาก่อนอย่างศาลาว่าการที่9ในยมโลกเอี้ยซึงเตรียมขึ้นพุ่มดอกบัวพระอาจารย์ขอรับวันนี้เราจะเดินทางไปศาลาว่าการที่9แสดงว่าการสร้างหนังสือท่องขุมนรกใกล้จะสำเร็จแล้วกระผมรู้สึกดีใจมากจนพูดอะไรไม่ค่อยออกเลยครับเอี้ยซึงถ้าได้ผ่านด่านชั้นที่9ไปแล้วเจ้าจะสบายใจขึ้นอีกมากว่าอย่ารีบด่วนดีใจให้เร็วเกินไปเพราะเรื่องนี้สำคัญมากกับยังจะต้องไปปฏิบัติภาระหน้าที่เป็นระยะทางอีกยาวไกลจึงต้องดำเนินไปด้วยความระมัดระวังอย่างไรก็ตามเมื่อสร้างหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้เสร็จและพิมพ์ออกแจกจ่ายเป็นธรรมทานด้วยการอบรมเตือนใจกับชาวโลกแล้วเจ้าจะได้รับมหากุศลเป็นอันดับแรกฉะนั้นต้องระวังรักษาตัวไว้ให้ดีขึ้นพุ่มดอกบัวได้ขอรับครับผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ถึงแล้ว
เอี้ยเสียงลงจากพุ่มดอกบัว กระผมลงแล้วขอรับที่ข้างหน้าเห็นมีฝูงชนกำลังชุมนุมกันอย่างคับข้างราวกับทำพิธีรอให้การต้อนรับเราไว้อย่างโมโหลานสมเด็จปูฉีอ้วงพญายมศาลาว่าการที่9ทราบก่อนแล้วว่าเราจะมาขอเข้าเฝ้าท่านจึงจัดพิธีต้อนรับเราไว้เป็นพิเศษเอี้ยเสียงจะดูสิเสียงกลองดังสนั่นหวั่นไหวยังมีเครื่องดนตรีชนิดต่างๆบรรเลงเพลงให้การต้อนรับด้วยเสียงดนตรีและเพลงที่กำลังขับร้องอยู่ในขณะนี้เป็นทำนองเนื้อร้องเหมือนเพลงของชาวพื้นเมืองในภาคเหนือกับภาคใต้เมื่อสมัยโบราณถูกต้องท่านพระอาจารย์ขอรับว่าผมเคยได้ยินเขาเล่ากันว่าถ้าได้ยินเสียงดนตรีสวรรค์ดังขึ้นเมื่อใดเป็นนิมิตที่ดีบอกให้ว่ามีคนบรรลุธรรมและกำลังจะขึ้นไปสู่การเป็นเสียรเรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่ขอรับเป็นความจริงตามที่เจ้าเคยได้ยินมากล่าวคือชาวโลกบริกรตามเมื่อได้ประพฤติปฏิบัติบรรลุถึงธรรมแล้วจะมีพระราชสารเป็นพระบรมราชโองการให้สู่สวรรค์และก่อนที่ผู้บรรลุธรรมจะราจากสังขารจะได้ยินเสียงดนตรีสวรรค์แต่ถ้าไม่ใช่เป็นผู้ที่บรรลุธรรมสูงแล้วทางสวรรค์จะไม่แสดงการตอบรับอย่างมโหฬารเป็นพิเศษดังที่เห็นอยู่ในขณะนี้ซึ่งก็เช่นเดียวกันที่ประกาศเกียรติคุณผู้ทำความดีหรืองานแจกรางวัลต่างๆของชาวโลกจะมีดนตรีเป็นเครื่องประกอบในพิธีนั้นๆด้วยฉะนั้นเมื่อชาวโลกมีเครื่องดนตรีและที่บนสวรรค์ก็มีเครื่องดนตรีเหมือนกันเรื่องนี้เป็นจริงไม่ใช่พูดเลวร้ายสำหรับชาวโลกที่ก่อกรรมบาปหนาชั่วช้าไว้คนจำพวกนี้ก่อนตายมักจะได้ยินเสียงผีร้องไห้หรือเสียงดังการกระทบกันของโซ่ตรวนถ้าผู้ใดต้องประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้เขาให้เป็นที่น่าวิตกเพราะเป็นลางร้ายบอกให้รู้ว่าความหายนะเข้ามาใกล้ถึงตัวแล้วซึ่งจะต้องถูกยมทูตล่ามด้วยโซ่ตรวนแล้วคุมมาตัวไปสู่ในทางร้ายเป็นที่แน่นอนเอี้ยเสร็จเรารีบเดินต่อไปชาวข้าราชการในศาลาว่าการที่9ได้แถวรอให้การต้อนรับเราพร้อมผมขอกราบถวายความเคารพสมเด็จโตขี่อ้วงพร้อมกับเซียนผู้อาวุโสทุกพระองค์ขอรับกระผมชื่อในเอี้ยเสี่ยงเซ็งมาจากนครไทยจุศาลาเสี่ยและเป็นสานุศิษย์ของพระผู้เป็นเจ้าได้รับพระราชบัญชาพร้อมด้วยสมเด็จพระจี้หุกองค์พระอาจารย์ให้เดินทางมายมโลกเพื่อหาข้อมูลสร้างหนังสือธรรมะและการเดินทางมาถึงที่นี่ในวันนี้ท่านได้เมตตาจัดพิธีประธานการต้อนรับไว้เป็นอย่างดีกระผมขอบพระทัยขอรับเอี้ยเสี่ยงเซ็งลุกขึ้นแล้วเชิญตามสบายวันนี้ข้าจัดพิธีต้อนรับท่านทั้งสองเป็นพิเศษเชิญขึ้นไปนั่งพักผ่อนที่รับรองบนศาลาว่าการกระผมขอบพระทัยสมเด็จพญายมที่ประทานความเมตตาขอรับเอี้ยเสี่ยงติดตามท่านพญายมขึ้นไปนั่งพักที่ห้องรับรองกันเถิดเชิญท่านทั้งสองนั่งพักผ่อนตามสบายโดยไม่ต้องเกรงใจการที่เดินทางมาหาข้อมูลเพื่อนิพนธ์หนังสือจากศาลาว่าการที่1จนถึงที่นี่นั้นจะพูดได้ว่าต้องลำบากตรากตรำมากฉะนั้นในวันนี้ทางการที่นี่จึงจัดพิธีเลี้ยงต้อนรับเป็นพิเศษและจะนำท่านไปอาบน้ำชะล้างฝุ่นโลกีทั้งโลกด้วยขอบพระทัยโตฉีอ้วงได้บอกให้รู้ด้วยความห่วงใยและนับว่าเคราะห์ดีที่ท่านจะนำอาตมากับศิษย์ไปอาบน้ำชำระล้างฝุ่นละอองไม่ฉะนั้น1 ปีที่แล้วมาพุ่มดอกบัวที่ใช้เป็นผานะอยู่ในขณะนี้คงแปดเปื้อนจนเต็มไปด้วยฝุ่นโลกีทั้งโลกไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวไม่ใช่หลวงพ่อเป็นพระที่มีจิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่องเพียงร่างสังขารภายนอกท่านเท่านั้นที่เต็มไปด้วยฝุ่นและดินโคลนซึ่งก็เช่นเดียวกันกับดอกบัวถึงแม้จะเกิดจากแหล่งน้ำเลนตมแต่ก็ไม่ได้เปื้อนเพราะดอกบัวเป็นพืชที่มีความสะอาดบริสุทธิ์สูงส่งโดยธรรมชาติสำหรับหลวงพ่อเพียงแต่เกรงว่าจะย่ำเท้าเดินหลงทางเข้าไปผิดที่ฉะนั้นจึงต้องมีการล้างกันสักหน่อยอย่าได้เกรงใจเชิญท่านทั้งสอง
รับประทานผลไม้เสี่ยนที่อยู่บนโต๊ะตามสบาย เอี้ยเซิงสิทธิ์รับไม่ต้องเกรงใจ โอกาสอย่างนี้หายาก เจ้ากินได้ตามใจชอบ โอ้โหกระผมขอบพระคุณครับ ผลไม้จานนี้เหมือนกับผลองุ่นที่โลกมนุษย์ สีแดงจัดออกเป็นสีม่วง มีรสชาติดีมาก และหอมหวานอร่อย ถูกต้องนี่คือองุ่นดำมีแหล่งกำเนิดอยู่ตามเทือกเขาคุงหลุงและเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากดินฟ้าอากาศทำให้ผลองุ่นออกเป็นสีดำกับยังมีแร่ธาตุต่างๆตกผลึกรวมอยู่ในผลองุ่นจึงมีรสชาติอร่อยอย่างวิเศษเชิญรับประทานให้เต็มที่เลย เรากินไปพลางแล้วคุยกันด้วย เอี้ยเซิงจะมีปัญหาอะไรที่อยากจะรู้ ขอประทานคำตอบจากท่านพญายมได้ กระผมไม่ทราบว่าสมเด็จพญายมประทับอยู่ที่ศาลาว่าการแห่งนี้ ท่านรู้สึกต่อความเป็นอยู่อย่างไรบ้างขอรับ ข้าอยู่ที่นี่ระลึกเสมอว่าต้องปฏิบัติภาระหน้าที่อันสำคัญยิ่งและต้องใช้เวลายาวนานที่เห็นพวกวิญญาณบาปตกลงมารับกรรมทรมานกันอย่างมากมายนั้นความจริงแล้วจิตใจของข้าแทบจะทนไม่ไหวแต่ว่าที่ข้ามาอยู่ที่นี่ก็เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาที่ทรงไว้ซึ่งยุติธรรมอันสูงสุดโดยไม่คำนึงถึงความเป็นส่วนตัวหรือเห็นแก่หน้าพรรคพวกของใครทั้งสิ้นอย่างไรก็ตามข้าตั้งความหวังไว้ว่าสัตว์โลกทั้งหลายจะได้หันกลับมาสู่การประพฤติดีปฏิบัติชอบโดยเร็วและเมื่อนั้นแหละภาระหน้าที่ของข้ากับคณะจึงจะสำเร็จและหมดไปได้สำหรับความเป็นอยู่ของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในศาลาว่าการพญายมโดยทั่วไปแล้วบางก็เคร่งครัดตึงเครียดและบ้างก็เบาสบายซึ่งก็เหมือนกันกับทั้งข้าราชการของศาลยุติธรรมในโลกมนุษย์นั่นแหละนี่ยังต่างมีความปรารถนาที่จะให้ทุกคนได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีกระทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสงบสุขแก่ตนเองและสังคมทั่วไปตลอดจนประเทศบ้านเมืองด้วยที่แท้ต่างก็มีเจตนาดีเหมือนกระผมขอกราบเรียนถามอีกว่าที่ศาลาว่าการแห่งนี้มีขุมนรกอะไรที่อยู่ในความปกครองบ้างครับที่ศาลาว่าการแห่งนี้มีอบายภูมิมหานรกเป็นอันดับแรกและยังมีขุมนรกที่เป็นบริวารอีก16แห่งสำหรับใช้เป็นที่คุมขังลงโทษพวกวิญญาณบาปท่านพญายมครับมีคนถามกระผมว่าหลังจากตายแล้วดวงวิญญาณจะต้องไปอยู่ในขุมนรกที่ลึกถึง18ชั้นเรื่องนี้จะอธิบายว่าอย่างไรขอรับสำหรับเรื่องนี้ชาวโลกมักจะพูดคุยเป็นล้อเล่นอยู่เสมอว่าหลังจากที่คนตายแล้วดวงวิญญาณจะต้องลงไปดื่มกาแฟอยู่ในขุมนรกชั้นที่18เป็นการพูดล้อเล่นที่ชาวโลกหมายถึงอบายภูมิเพราะอบายภูมิมหานรกมี18ชั้นและลงไปถึงใจกลางของแกนโลกภายในมืดมิดอึมครึมมองไม่เห็นแม้กระทั่งนิ้วมือของตนเองกับยังมีโคลนเลนตมสีเหมือนกาแฟเต็มไปหมดพวกวิญญาณบาปที่ตกลงไปอยู่ในขุมนรกแห่งนี้เหมือนกับลงไปดื่มกาแฟพวกชาวโลกคิดว่าอบายภูมิมหานรกคงจะเหมือนกันกับในคลับที่มืดครึมอึมครึมและเต็มไปด้วยป่าเนื้อดงเหล้าซึ่งมีอยู่ทั่วไปที่โลกมนุษย์เสี่ยงเสียงเจ้าคิดอยากจะดื่มกาแฟสักถ้วยไหมเล่าไม่ครับก็ผมขอดื่มแต่น้ำธรรมดาไม่กล้าคิดดื่มเครื่องดื่มต่างชาติเพราะเกรงว่าจะเป็นภัยต่อตนเองขอรับนับว่าเจ้ายังเป็นคน
มีความระมัดระวังดีมากเชิญกินผลไม้ต่อไปตามสบายที่สมเด็จพระยายมประทานน้ำชาเย็นให้ดื่มอยู่นี้คล้ายกับชาที่ดี9 ชั้นที่โลกมนุษย์แต่รสชาติที่นี่มีกลิ่นหอมกลมกล่อมดีกว่าสิ่งนี้คืออะไรขอรับถูกต้องที่นี่ก็เรียกกันว่าเจดีย์9 ชั้นเป็นผลผลิตพิเศษของศาลาว่าการที่9กินแล้วมีประโยชน์ต่อไตกับช่วยกระดูกแข็งนอกจากนี้ยังเป็นสิ่งบำรุงจิตใจที่วิเศษยิ่งเพราะเป็นสิ่งสูงสุดจึงเรียกว่าเจดีย์9 ชั้นเย่เซียงเซ็งเจ้าดื่มแต่สิ่งนี้เถอะเป็นคุณประโยชน์จริงๆที่เรียกว่าเจดีย์9 ชั้นเนี่ยหมายถึงให้ยึดถือ3 ประการเป็นสรณะคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กับให้เลิกรากเหง้าของความทุกข์3 ประการคือโลภโกรธหลงเพื่อจะได้เกิดศีลสมาธิและปัญญารวมกันเรียกว่าเจดีย์9 ชั้นซึ่งเป็นสิ่งสูงสุด พยายามทำตัวไต่ขึ้นไปหาเจดีย์9 ชั้นให้มากเข้าไว้เป็นการดีกว่าที่จะปล่อยให้ตกลงไปอยู่ในอบายภูมิท่านทั้งสองมิได้ตำหนิการเลี้ยงรับรองอันเล็กน้อยนี้จากข้าและยังได้รับประทานกันจนอิ่มหนำสำราญแล้วแต่ว่าฝุ่นละอองที่ติดตัวกันมาด้วยนั้นยังคงอยู่บัดนี้ข้าจะนำเอี้ยเซ็งไปอาบน้ำชำระล้างที่น้ำตก9 สายจะว่าอย่างไรกระผมกลัวและขอให้พระอาจารย์ไปด้วยครับก็ได้เชิญท่านทั้งสองได้ข้าจะนำท่านไปกระผมขอบพระทัยสมเด็จพระยายมพร้อมเซียนผู้อาวุโสทุกองค์ที่เมตตาเป็นผู้นำทางครับตลอดเส้นทางมีแต่ความร่มรื่นสะอาดเรียบร้อยตามขุมนรกในยมโลกไม่ค่อยจะมีเส้นทางที่ราบเรียบเช่นนี้ให้เห็นมากนักเส้นทางสายนี้ให้ใช้เฉพาะผู้ที่ปฏิบัติธรรมและสำเร็จมรรคผลแล้วเท่านั้นมรรคกายทิพย์ที่จะไปรับหน้าที่เป็นเทพทั้งโลกต้องมาอาบน้ำชำระล้างกิเลสโลกีให้หมดซะก่อนจากนั้นจึงจะไปรับตำแหน่งหน้าที่ได้เอี้ยเซ็งนับว่าเจ้ามีบุญวาสนามากที่มาถึงที่นี่ในวันนี้ลองไปอาบดูก่อนว่าจะมีความรู้สึกอย่างไรจะมองดูข้างหน้านู่นสิมีกายทิพย์3 องค์ไปอาบมาแล้วกำลังจะเดินผ่านมาทางนี้แล้วจะไปรับสารตราตั้งตำแหน่งเป็นเทพอยู่ที่โลกมนุษย์ขอรับกระผมเห็นพวกเขาเดินมาเพราะด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสกับยังมีรัศมีเป็นสีทองเปล่งมาให้หยุดเต็มหน้าท่านทั้งสองรีบเดินให้เร็วขึ้นอีกสักหน่อยเกือบจะถึงแล้วที่ด้านหน้ากระผมเห็นภูเขาสูงใหญ่และชันมากลูกบนภูเขามีต้นไม้ขึ้นเขียวชอุ่มอยู่ทั่วไปและมีหน้าผามีน้ำตกลงมาเป็นสายภาพกับน้ำตกจากฟ้าร้อนเช่นนี้ไม่ได้อาบน้ำเย็นๆจะทำให้ร่างกายจิตใจสดชื่นเบาสบายทีเดียวถึงน้ำตก9 สายแล้วเป็นความจริงและยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากบนหน้าผามีหนังสือเขียนไว้ว่าน้ำตก9 สายเป็นอักษรสีทอง4 พยางค์และใหญ่โตมากกับมีน้ำไหลพุ่งจากข้างบนลงมาถึง9 สายเอี้ยเซียงเซิงเตรียมตัวเข้าไปอาบน้ำชะล้างฝุ่นโลกีได้และให้โยมเทพผู้ติดตามอารักขารีบไปให้พ้นบริเวณนั้นทราบและพร้อมปฏิบัติแล้วเอี้ยเซียงเซิงเจ้าเข้าไปใต้น้ำตกเพียงคนเดียวน้ำตกไหลพุ่งอย่างแรงเหลือเกินไม่กล้าเข้าไปขอให้พระอาจารย์เข้าไปด้วยขอรับก็ได้
ไกลก็ไม่ได้ส่งน้ำมา3 ปีแล้วจะได้ที่โอกาสนี้ส่งน้ำสวรรค์เลยเยี่ยเซนเดินกันไปดูกันโอ้น้ำตกเย็นมากโอ้ก็ผมลืมตาไม่ขึ้นขอรับเยี่ยเซนเจ้าต้องพยายามลืมตาขึ้นมาให้ได้เพื่อล้างกิเลสทางตาให้หมดไปดีมากและเย็นสบายจริงๆแต่ว่าตัวกับผมเปียกหมดเลยจะทำอย่างไรขอรับเจ้าไม่ต้องห่วงเพราะเดี๋ยวข้าจะใช้พัดผูพัดให้เพียงครั้งเดียวเหมือนกับเครื่องรีดน้ำในเครื่องผ้าจะแห้งได้ทันทีแต่ว่าเจ้าต้องล้างที่ใต้ฝ่าเท้าด้วยเพราะว่าที่นั่นน้ำเข้าไม่ถึงสกปรกมากท่านพระอาจารย์อย่าพูดเน็บแนมกับล้อเล่นเลยขอรับในที่ที่มองไม่เห็นตลาดสกปรกมากเช่นใต้ฝ่าเท้าใต้เตียงและใต้ตู้ล้วนแต่เป็นมุมอับทั้งนั้นต้องมารักษาและทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดทั่ววันจะปล่อยให้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นไม่ได้หาไม่แล้วต่อไปจะเหินเดินด้านเมฆนั่งหมอกได้อย่างไรกันซึ่งก็เช่นเดียวกันถ้าคนไม่ชำระล้างร่างกายจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์กิเลสตัณหาเข้าครอบงำก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นได้ถูกต้องตามที่พระอาจารย์พูดขอรับเอาละที่มาอาบน้ำชำระล้างกันในวันนี้เห็นจะเป็นที่พอสมควรแล้วสำหรับน้ำตกแห่งนี้เรียกว่า9 มังกรพ่นน้ำฝุ่นละอองที่เป็นกิเลสตัณหาทางโลกเมื่อมาอาบชำระล้างกันที่นี่จะหมดไปทันทีไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งช่วยซักฟอกแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามชาวโลกควรจะได้ระวังรักษาร่างกายจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ไว้มิฉะนั้นหลังจากตายแล้วดวงวิญญาณจะผ่านจากการตรวจสอบไม่ได้และยังจะต้องถูกลงโทษด้วยเกียรติอาบน้ำแล้วรีบออกมาได้พระอาจารย์ขอได้โปรดใช้พัดผูของท่านพัดเสื้อผ้าของกระผมให้แห้งโดยเร็วด้วยขอรับเกียรติเจ้าเคยดูพัดผูของข้าอันนี้ ดีกว่าเครื่องน้ำในเครื่องซักผ้าสิโอ้เป็นความจริงเสื้อผ้าของกระผมแห้งหมดแล้วทั้งร่างกายจิตใจเย็นสบายสดชื่นมากขอขอบพระทัยพระอาจารย์พร้อมด้วยสมเด็จพระยายมที่ประทานความเมตตาแก่กระผมขอรับข้าหวังว่าเอี้ยเสี่ยงเซ็งจะตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่การกุศลในศาลาเสี่ยเฮียงตึงต่อไปด้วยความเร่งรีบขอรับและขอสมเด็จพระยายมได้โปรดเมตตาประทานสติปัญญาแก่กระผมด้วยเมื่อเมฆหมอกลอยผ่านไปเห็นแสงได้แม้กายใจบริสุทธิ์ไม่ต้องล้างก็สะอาดเองถ้ามนุษย์ยังมัวเมาอยู่แต่ในความโลภโกรธหลงจึงเหมือนกับถูกเมฆหมอกอันหนาทึบบดบังอยู่ต่อเมื่อปล่อยวางได้แล้วเมฆหมอกย่อมลอยผ่านไปความสว่างของสติปัญญาจะปรากฏให้เห็นได้อย่างแจ่มแจ้งเช่นเดียวกันในผู้ที่มีความบริสุทธิ์ทั้งร่างกายและจิตใจไม่ต้องอาบชำระล้างก็จะสะอาดเองได้ตามที่ข้าพูดมาแล้วนี่หวังว่าจะเป็นที่เข้าใจแก่เอี้ยเสี่ยงเซ็งเนื่องจากถึงกำหนดเวลาที่จะต้องเดินทางกลับแล้วอาตมาขอไม่ไปสมเด็จพญายมที่สลาวาการแล้วขอทูลลาที่นี่ไม่เป็นไรเชิญตามสบายอ้าวยมเทพทั้งหมดตั้งแถวส่งเสด็จสมเด็จพระยายมประธานการเลี้ยงต้อนรับกับให้มาอาบน้ำที่ตก9 มังกรพ่นน้ำจะไม่ลืมความเมตตาของพระองค์ตลอดไปพร้อมกันนี้กระผมขอขอบพระทัยทุกพระองค์และขอทูลลากลับขอรับถึงศาลาเสียเฮียนตึงแล้วเอี้ยเซิงลงจากพุ่มระบุได้การทิพย์เข้าสู่รา
ท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกงูพิษเจาะร่างวิญญาณสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วคุกเสด็จมาประทับทรงได้นำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซี่ยงเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุมนรกงูพิษเจาะร่างวิญญาณเมื่อวันที่ 25 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2521 เรื่องราวมีดังนี้เลิกทำชั่วสร้างความดีนี่บาปคลายล้างใจกายไร้กิเลสจิตผ่องใสบนสวรรค์ต้อนรับแต่คนดีนรกนี้เป็นที่พวกเลวทรามที่บนสวรรค์จะต้อนรับพระผู้ประพฤติชอบปฏิบัติธรรมกับคนดีที่สร้างสมผลบุญกุศลเอาไว้เท่านั้นซึ่งตรงกันข้ามกับขุมนรกในยมโลกเป็นสถานที่สำหรับคนจำพวกชั่วช้าเลวทรามทั้งนี้จะเห็นได้ว่าในที่สองแห่งดังกล่าวมาแล้วต่างกันฉะนั้นจึงให้การต้อนรับบุคคลที่จะไปอยู่ก็ไม่เหมือนกันด้วยดังเช่นในแหล่งที่มั่วสุมเล่นการพนันจะเปิดประตูรับเฉพาะคนจำพวกนักการพนันเท่านั้นแต่ถ้าไม่ใช่นักเล่นการพนันผู้พยายามเฝ้าประตูจะไม่ยอมให้ย่างเท้าผ่านเข้าไปในดงหาภัยแม้แต่เพียงก้าวเดียวดังนี้พอจะยืนยันเห็นได้หรือว่าเมื่อขณะที่คุณยังมีชีวิตอยู่หากจิตใจจดจ่อมุ่งหันไปสู่ทางใดหลังจากตายแล้วทางไปของดวงวิญญาณก็จะมุ่งไปตามทางที่จิตใจจดจ่ออยู่นั้นเรื่องของจิตใจสัตว์โลกสำคัญมากถ้าประพฤติชอบปฏิบัติธรรมและสร้างสมบุญกุศลอยู่เป็นนิจอารมณ์จิตใจย่อมฝังลึกอยู่แต่ในทางของกุศลกรรมทำดีหลังจากหมดอายุขัยแล้วดวงวิญญาณย่อมไปสู่สุคติภพได้แต่ถ้าจิตใจจดจ่อไปในทางมิชอบและสิ่งที่เป็นอกุศลกรรมเหล่านั้นย่อมจะสลักลึกลงไปฝังแน่นอยู่ในอารมณ์และจิตใจจะทำให้ดวงวิญญาณของผู้นั้นมุ่งไปสู่ทางร้ายดังที่กล่าวมาแล้วฉะนั้นจึงหวังว่าชาวโลกทั้งหลายจะได้ประพฤติชอบปฏิบัติธรรมจิตใจจดจ่อมุ่งตรงไปสู่แต่ทางดีพร้อมทั้งสร้างสมบุญกุศลสตบัติเพื่อความร่มเย็นผาสุขในชาติปัจจุบันและภพหน้าเอียเซ็งวันนี้เราเตรียมตัวเดินทางไปยมโลกขึ้นพุ่มดอกบัวได้ขอรับกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้แล้วครับเอี้ยจะลงจากพุ่มดอกบัวได้ท่านพระอาจารย์วันนี้เราเดินทางมาถึงที่นี่เป็นสถานที่อะไรและที่ไหนขอรับเอี้ยเซ็งดูสิท่านเจ้าขุนนรกกับคณะตั้งแถวรอให้การต้อนรับอยู่แล้วพวกเขาเป็นข้าราชการอยู่ในขุมนรกงูพิษเจาะร่างวิญญาณทั้งหมดเจ้ารีบเดินล่วงหน้าไปกราบถวายความเคารพกระผมขอกราบถวายเจ้าขุมนรกพร้อมคณะยมเทพทุกท่านขอรับไม่ต้องเกรงใจและเชิญสบายวันนี้ทรงมีพระบัญชาให้ข้ารอถวายการต้อนรับท่านทั้งสองซึ่งทราบว่าท่านจะเสด็จมาเป็นเกียรติถึงขุมนรกแห่งนี้เชิญข้าจะขอนำท่านเข้าชมภายในขุมนรกตั้งแต่บัดนี้และด้วยความยินดีกระผมขอขอบพระทัยท่านขุมนรกที่ประทานความร่วมมือและให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอรับโอ้โหภายในขุมนรกมีงูขนาดใหญ่เลื้อยคลานยัวเยียอยู่ทั่วไปน่ากลัวมากงูเป็นฝูงมีทั้งสีม่วงกับสีแดงพวกวิญญาณบาปต่างกลัวกันสุดขีดจนใบหน้าซีดเผือดบ้าก็ส่งเสียงร้องด้วยความตกใจคลั่งอยู่ตลอดเวลาและถูกงูเลื้อยเข้าทางปากและเจาะผ่านออกทางสะดือพวกวิญญาณบาปต่างถูกงูเจาะจนร่างพุนไปทั่วทั้งตัวกับยังมีเลือดสดๆนองเลอะเทอะอยู่ทั่วพื้นดิน
และต่างสลบแน่นิ่งไปตามๆจากสภาพเหตุการณ์อันสดสยองที่เห็นอยู่ในขณะนี้ทำให้หัวใจแทบจะหยุดเต้นกับมือเท้าต้องอ่อนระหวยโรยแรงไปหมดกับผมขอเรียนถามท่านเจ้าคุมนรกว่าพวกเขาก่อกรรมบาปหนาอะไรไว้ที่โลกมนุษย์จึงต้องตกลงมารับกรรมทรมานถึงเพียงนี้ขอรับที่ขุมนรกแห่งนี้มีชื่อว่าขุมนรกงูพิษเจาะร่างวิญญาณและภายในขุมนรกแห่งนี้จะมีแต่งูพิษสีม่วงกับสีแดงรวม2 ชนิดเท่านั้นงูพิษเหล่านี้ไม่ชอบเจาะรูตามพื้นที่ดินแต่กลับเจาะบนร่างคนชอบเจาะรูบนร่างคนทั้งนี้ก็เพราะว่ามีสาเหตุของความเป็นมากล่าวคือเนื่องจากชาวโลกบางจำพวกนี่ไม่ยอมประกอบสัมมาอาชีพให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแต่พยายามสอดแสวงหาช่องว่างของกฎหมายเพื่อทำการค้าของเถื่อนและทุจริตคดโกงพวกข้าทำลายคนโดยโลภหวังเอาทรัพย์สินเงินทองและพวกที่จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตยิ่งอสรพิษเช่นพวกเดรัจฉานมนุษย์ที่รับจ้างฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็นบ้างก็เป็นพวกที่เที่ยวก่อกวนความสุขของผู้อื่นโดยยุแย่ให้คนแตกแยกบ้างถึงกับต้องเกิดการฆ่าทำลายล้างซึ่งกันและกันกับพวกที่ฆ่าทำลายคนได้เพียงในชั่วขณะที่มันไม่สบอารมณ์ของตนตลอดจนพวกที่ชอบซุกซ่อนพกพาอาวุธเตรียมทำลายผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นต้นจากพวกคนที่มีพฤติการทั้งหมดดังกล่าวมาแล้วยังมีคนอีกจำพวกหนึ่งที่ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนื่องจากที่โลกมนุษย์ในสมัยปัจจุบันนี้ที่ดินและวัสดุก่อสร้างราคาสูงมากก็ทำให้ผู้รับเหมาบางจำพวกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและชีวิตของผู้อื่นไม่ว่าจะรับเหมาก่อสร้างในส่วนที่เป็นสาธารณะหรือว่าอาคารบ้านเรือนของเอกชนก็ตามมักจะหลอกแอบลดปริมาณส่วนผสมของวัสดุก่อสร้างกับจ้างช่างที่ขาดความชำนาญทำให้สิ่งก่อสร้างขาดความคงทนแข็งแรงตามมาตรฐานซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตของคนในภายหน้าฉะนั้นคนจำพวกที่มีพฤติการดังกล่าวจึงเหมือนกับงูพิษที่ชอบกัดเจาะร่างของพวกวิญญาณบาปที่เห็นอยู่ในขณะนี้ล้วนแต่เป็นพวกที่ไม่มีคุณธรรมทั้งสิ้นและหลังจากคนจำพวกเหล่านี้ตายนอกจากดวงวิญญาณของพวกเขาต้องผ่านการถูกลงโทษตามขุมนรกต่างๆแล้วยังจะต้องถูกควบคุมตัวมารับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งนี้อีกเป็นสุดท้ายงูพิษกัดเจาะเท่าร่างคนน่ากลัวมากกระผมไม่ทราบว่ายังมีคนที่ก่อกรรมบาปหนาอย่างอื่นไว้และต้องตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ในนรกแห่งนี้อีกหรือไม่ครับตามที่ข้าเล่าให้ฟังแล้วเป็นเพียงโดยทั่วไปเท่านั้นแต่บางเรื่องก็เป็นคดีที่ซับซ้อนซึ่งต้องดำเนินการพิพากษาตัดสินลงโทษตามรูปของคดีคนจำพวกที่ชอบเสี่ยงหาผลประโยชน์หวังรวยทั้งนั้นพฤติการของคนจำพวกนี้แต่ไหนแต่ไรมามักจะก่อเหตุจากเรื่องเล็กน้อยเกิดความเสียหายที่ใหญ่โตทั้งนี้เพราะไม่เคยคิดคำนึงเลยว่าตลอดชีวิตจะได้ผลประโยชน์จากการเสี่ยงสักกี่มากน้อยชีวิตของคนมีเวลาอันจำกัดแต่เพราะอะไรจึงไม่ตั้งอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตและอาศัยสติปัญญาตามกำลังความสามารถของตนที่มีอยู่ประกอบสัมมาอาชีพในทางที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมอาตมาได้เห็นวาระสุดท้ายของคนจำพวกนี้ต้องจบลงด้วยหายนะทั้งสิ้นกับยังมีรอยบาปติดทั่วตัวอีกด้วยฉะนั้นการที่หาผลประโยชน์จากการเสี่ยงไม่คุ้มค่าเลยจริงๆอาตมาจึงฝากความหวังไว้กับชาวโลกด้วยว่าเมื่อได้อ่านหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้แล้วจงจะได้คิดเสี่ยงเพื่อหวังรวยทางลัดอีกต่อไปมิฉะนั้นจะเหมือนกับยื่นมือลงไปจับปลาไหลในรูเพราะบางทีสิ่งที่อยู่ในรูนั้นอาจจะไม่ใช่ปลาไหลแต่อาจเป็นงูที่มีพิษร้ายตัวหนึ่งก็ได้และนั่นไม่ใช่เป็นการวิ่งเข้าไปหาความตายด้วยตนเองหรือสำหรับการเดินทางมาท่องยมโลกในวันนี้หมดเวลาแล้วเอียสินตัวเดินทางกลับศาลาสิ่งเฮียงตึงกระผมขอบพระขุมนรกที่เมตตาชี้แจงให้ทราบและขอกราบลาขอรับโยมเทพทั้งหลายตั้งแถวทรงเสด็จ
ต่อมาเมื่อวันที่ 21 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2521 สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วฮุกเสด็จมาประทับทรงได้นำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเสี่ยงเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมอบายเอาละถึงแล้วเอี้ยเซียนลงจากพุ่มดอกบัวได้ กระผมหลงวันนี้มาถึงที่นี่เป็นสถานที่อะไรที่ไหนขอรับ วันนี้เรามาดูที่อบายภูมิมหานรก ที่นรกอบายภูมิที่น่ากลัวกระผมคิดว่าเราเปลี่ยนไปดูกันที่อื่นยังดีกว่าครับ เอี้ยเซียนจะไม่ต้องกลัวเมื่อมีพระสงฆ์อย่างข้าอยู่ด้วยทุกอย่างจะปลอดภัยแต่ถ้าจะกลัวข้าจะยาทิพย์แก่เจ้ากิน1 เม็ดเพื่อคุมสติรีบกินแล้วเดินตามข้าไปขอขอบพระทัยที่พระอาจารย์ประทานยาทิพย์ให้กินกระผมกินแล้วรู้สึกว่าจิตใจแน่วแน่สงบสบายดีขึ้นมากแล้วก็ผมเห็นเจ้าขุมนรกกับคณะท่านกำลังรอต้อนรับเราอยู่ข้างหน้านู่นเลยข้าพเจ้าขอถวายการต้อนรับสมเด็จองค์พระอรหันตเจ้าจี้กงอั่วฮุกกับเอี้ยเสี่ยงเซ็งเสด็จมาประทานคำแนะนำและข้าขอบพระทัยเป็นอย่างยิ่งที่ขุมนรกแห่งนี้เรียกว่าอบายภูมิมหานรกซึ่งอยู่ในความปกครองของศาลาวาการพญายมที่9แห่งยมโลกข้าขอเชิญท่านทั้งสองเข้าชมภายในขุมนรกด้วยความยินดีกระผมขอขอบพระทัยเจ้าขุมนรกที่ประทานการต้อนรับด้วยความชื่นชมยินดีแต่ที่ขุมนรกแห่งนี้เพราะอะไรจึงมีอาณาเขตกว้างขวางใหญ่โตมากครับอบายภูมิมหานรกแห่งนี้ก็เหมือนกับจมูกของมนุษย์จะว่าใหญ่โตก็ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่นักแต่เกี่ยวข้องไปทั่วสารพางกายและเป็นช่องทางสำหรับสูดลมหายใจเข้าออกที่มีความสำคัญมากซึ่งจะทำให้ชีวิตคงอยู่และได้มนุษย์ที่ก่อกรรมทำชั่วจึงเหมือนกับปิดทางลมหายใจเองและผู้ที่ต้องตกลงมาอยู่ในนรกอบายภูมินี้ล้วนแต่เป็นวิญญาณของคนจำพวกที่ก่อกรรมชั่วบาปหนาอย่างหนักไว้ทั้งสิ้นท่านเจ้าขุมนรกครับถ้ำใหญ่ที่เห็นอยู่ข้างหน้ากระผมไม่กล้ามองลงไปเพราะดูมืดมิดไปหมดเพียงแต่ได้ยินเสียงร้องอย่างโหยหวนและเหมือนกับมีเสียงของน้ำเดือดปุดดังขึ้นมาจากภายในถ้ำเท่านั้นพวกวิญญาณบาปจมอยู่ในถ้ำแห่งนี้ทั้งหมดหรือ
ต้องภายในถ้ำแห่งนี้ล้วนแต่เป็นพวกวิญญาณบาปทั้งสิ้นและลึกถึง18 ชั้นในแต่ละชั้นจะมีหอกแหลมทิ่มแทงเป็นขวากหนามเอาไว้และกับยาเต็มไปด้วยคนเลนที่ร้อนระอุของใต้พิภพพวกวิญญาณบาปที่ส่งมารับกรรมอยู่ที่นี่จะถูกนักการยมบาลใช้ครีมเหล็กหนีบร่างปล่อยลงไปในถ้ำและขณะที่ปล่อยลงไปในนั้นจะได้ยินเสียงร้องด้วยความตกใจได้เพียงคำพร้อมกับถูกแรงดึงดูดจากศูนย์กลางของแกนโลกให้ตกลึกลงไปจากนั้นอีกครู่หนึ่งจะส่งเสียงร้องอย่างโหยหวนต่อไปอยู่ตลอดกาลและภายในถ้ำจะมืดมิดจนมองอะไรไม่เห็นแม้แต่นิ้วมือของตนเองพวกวิญญาณบาปเหล่านี้ที่ตกลงมาอยู่ในมหานรกอวัยภูมิต้องทนทุกข์ทรมานอย่างสาหัสสากันมากซึ่งจะพูดได้ว่าต้องโทษสถานหนักถึงขั้นประหารชีวิตเลยทีเดียวกระผมมักจะได้ยินชาวโลกเขาพูดกันเสมอว่าที่น่ากลัวที่สุดก็คือหลังจากตายแล้วต้องตกลงไปอยู่มหานรกอบายภูมิจากคำกล่าวนี้เพราะเหตุใดครับเพราะพวกวิญญาณที่ต้องตกมาอยู่ในมหานรกอบายภูมิส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้ไปผุดไปเกิดอีกซึ่งก็เหมือนกับศาลยุติธรรมที่โลกมนุษย์พิพากษาตัดสินผู้ต้องโทษให้จำคุกตลอดชีวิตนั่นเองกระผมไม่ทราบว่าจะนำวิญญาณบาปขึ้นมาให้สอบถามปากคำดูบ้างจะได้หรือไม่ครับจากสาราเสียเฮียงตึงอันทรงเกียรติแห่งท่านได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ให้ดำเนินการสร้างหนังสือขุมนรกและเรื่องนี้องค์สมเด็จพระยายมทรงอนุญาตไว้ว่าให้นำวิญญาณบาปขึ้นมาสอบถามหาข้อมูลได้ไม่อย่างนั้นผู้ที่ตกอยู่ในอบายภูมิมหานรกตามปกติแล้วนี่จะปล่อยออกไม่ได้ต่อไปนี้เอี้ยเสี่ยงเซ็งเจ้าคอยดูถ้าปล่อยสิ่งวิเศษเป็นลำแสงส่องสว่างเข้าไปในถ้ำขุมนรกทำให้เครื่องกลไกสำหรับทรมานพวกวิญญาณบาปทั้งหมดหยุดหมุนทันทีโยมเทพให้รีบนำวิญญาณบาปขึ้นมา3-4 ตนโดยเร็วทราบและพร้อมปฏิบัติได้นำวิญญาณบาปขึ้นมาจากถ้ำแล้ววิญญาณบาปแต่ละตนที่นำขึ้นมาจากถ้ำนรกต่างมีบาดแผลและรอยเลือดกับโคลนเลนที่ร้อนระอุติดอยู่ทั่วร่างกายและดวงตาทั้งสองข้างถลนออกมาอยู่นอกบ้างไม่มีสารรูปในร่างของความเป็นคนเหลืออยู่เลยน่าเวทนามากกว่ารับข้าจะใช้พลังธรรมานุภาพช่วยให้พวกเขาฟื้นจากสลบและคลายความเจ็บปวดเพื่อพวกเขาสนุกในการเล่าเรื่องที่เป็นข้อมูลให้เราได้ทราบพลังธรรมานุภาพของพระอาจารย์เป็นที่อัศจรรย์และสูงส่งหาที่สุดได้ร่างของพวกวิญญาณบาปคืนสภาพเป็นปกติถึง7 ส่วนเหลือความเป็นผีอยู่อีกเพียง3 ส่วนเท่านั้นและพร้อมที่จะบอกเล่าพฤติการของตนเมื่ออดีตชาติได้แล้วครับให้วิญญาณบาปทุกคนฟังคำสั่งข้าเมื่ออดีตชาติพวกเจ้าก่อกรรมทำชั่วใดไว้จงรีบบอกเราตามความเป็นจริงให้พระอาจารย์ทั้งสองที่อยู่ที่นี่ได้ทราบเพื่อนำความไปเป็นข้อมูลนิพนธ์หนังสือธรรมะสำหรับให้การอบรมและขัดเกลาเตือนใจแก่ชาวโลกเมื่ออดีตญาติข้ามีความผิดฐานเป็นลูกอกตัญญูตามปกติแล้วข้าเป็นคนเกียจคร้านไม่ชอบทำงานเอาแต่เที่ยวเตร่ถ้าแบมือขอเงินจากแม่ไม่ได้ข้าก็จะเปิดปากด่าทอเอาอย่างรุนแรง
แต่บางครั้งก็ถึงกับทุบตีแล้วก็ใช้เท้าทำร้ายผู้บังเกิดเกล้าตลอดชีวิตของข้าไม่เคยทำตัวเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่เลยเพราะเหตุนี้หลังจากข้าตายแล้วดวงวิญญาณจึงถูกทางการยมโลกพิพากษาตัดสินลงโทษประมาณอย่างหนักจากศาลาว่าการพญายมหลายแห่งและยังถูกตัดสินลงโทษให้ลงมาอยู่ในมหานรกอบายภูมิแห่งนี้อีกซึ่งไม่มีหวังได้ไปผุดไปเกิดอีกแล้วเรื่องนี้ข้าขอวิงวอนท่านพระอาจารย์สองได้โปรดเมตตาเป็นผู้ขออภัยโทษให้แก่ข้าด้วยเพียงขอให้ข้าได้ออกไปพ้นจากมหานรกอบายภูมิถึงแม้จะต้องไปเกิดเป็นควายหรือสุนัขก็ยอมเพราะทนต่อการถูกทรมานต่อไปอีกไม่ไหวแล้วคุณงามความดีที่ยิ่งใหญ่แรกใน100 ประการของความเป็นมนุษย์ได้แก่ต้องเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้บังเกิดเกล้าตัวเจ้านอกจากเลี้ยงดูอุปการะพ่อแม่ผู้มีพระคุณแล้วแต่ยังด่าทอใช้กำลังทุบตียิ่งกว่านั้นเจ้ายังใช้เท้าเตะที่ผู้บังเกิดเกล้าอีกด้วยเจ้าจะรู้หรือไม่ว่าเจ้าก่อกรรมบาปหนาอันมหันต์ไว้จากพฤติการของเจ้าในกรณีนี้ตามกฎแห่งภพยมโลกไม่มีการให้อภัยโทษฉะนั้นถ้าเจ้าร้องขอข้าช่วยไม่ได้ชาวโลกบางจำพวกที่เป็นลูกอกตัญญูบางมีสาเหตุจากการเลือกคู่ครองและบางก็เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกเพราะถือเอาประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่จึงกระทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อเจตนารมณ์ของพ่อแม่เพราะไม่คำนึงถึงบิดามารดาซึ่งเป็นที่มาของตนทั้งเป็นร่มโพร่มไทรให้ความอบอุ่นร่มเย็นผาสุขเท่าที่พ่อแม่จะมีความสามารถให้แก่ลูกได้ฉะนั้นผู้ที่ขาดความเคารพเชื่อฟังและอกตัญญูต่อผู้บังเกิดเกล้าถ้าไม่รีบเปลี่ยนแปลงและแก้การกระทำตัวสมัยไม่มีใครจะรอดพ้นจากมหานรกอบายภูมิไปได้เอาให้วิญญาณบาปตนสองเล่าเรื่องเมื่ออดีตชาติของเจ้าต่อไปเมื่ออดีตชาติข้าเป็นผู้มากๆทางอารมณ์ใช้กำลังบังคับกระทำข่มขืนหญิงชาวบ้านหลายครั้งและยังหลอกล่อหญิงม่ายกับลูกบุญธรรมจนต้องมาเป็นที่รองรับอารมณ์ใคร่ของข้าทั้งแม่และลูกสำหรับเรื่องของกามารมณ์ได้กล่าวได้ว่าข้าได้รับความสุขอย่างที่หาใครเปรียบไม่ได้แต่หารู้ไม่ว่าการที่กระทำเช่นนั้นหลังจากตายแล้ววิญญาณจะต้องตกลงมารับกรรมทรมานอย่างหนักด้วยวิธีการทั้งปวงจากขุมนรกต่างๆและหลังสุดยังต้องถูกพิพากษาตัดสินให้ตกลงมาอยู่ในมหานรกอบายภูมิอีกถ้าไม่หมดโอกาสที่จะไปผุดไปเกิดได้อีกแล้วขอให้หลวงพ่อช่วยข้าด้วยถ้าพ้นจากขุมนรกแห่งนี้ไปได้ข้ายอมไปเกิดเป็นทาสรับใช้ของหลวงพ่อตลอดไปข้าไม่ต้องการมีทาสรับใช้เมื่ออดีตชาติเจ้ามากๆในกามคุณไม่ดำรงชีวิตให้อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมเจ้าไม่ว่าการประพฤติผิดทางกามเป็นระดับแรกของความหนาทั้งปวงขณะนี้เจ้าตกลงมาอยู่ในมหานรกอบายภูมิจงได้รู้สำนึกเอาไว้วิญญาณบาปคนที่3จงสารภาพตามความจริงว่าเมื่อที่จะมีชีวิตอยู่นั้นกระทำความผิดอะไรไว้ที่โลกมนุษย์เมื่อข้ายังมีชีวิตอยู่ที่โลกมนุษย์มีความชำนาญในการผลิตปลอมยารักษาโรคสุราต่างประเทศผงชูรสและก็อื่นๆตลอดจนเครื่องบริโภคต่างๆเพื่อหวังจะให้ได้ผลกำไรมากและจากการนี้ได้เงินมาเป็นจำนวนไม่น้อยแต่ที่ได้มานั้นเป็นผลจากการกระทำที่ผิดศีลธรรมจึงถูกพิพากษาตัดสินลงโทษให้ตกลงมาอยู่ในมหานรกอบายภูมิเรื่องนี้ข้าขอสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวอุกได้โปรดเมตตาช่วยขอความปราณีจากองค์สมเด็จพระยายมให้ปล่อยตัวข้าออกจากคุมนรกแห่งนี้
แล้วชาติหน้าข้าจะไปเกิดเป็นผู้มีคุณธรรมและจะประกอบสัมมาอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตการปลอมแปลงสุราและยาสาโรคเป็นการก่อกรรมบาปหนาถึงขั้นอุกฤษเจ้าไม่คำนึงถึงศีลธรรมและชีวิตของคนอื่นเลยสิ่งปลอมแปลงเหล่านี้เมื่อเข้าปากก็เหมือนกินยาพิษจากการกระทำของเจ้าเป็นการทำลายชีวิตผู้คนไปไม่ใช่น้อยเจ้าหมดความละอายใจและไม่มีแม้กระทั่งความเกรงกลัวต่อบาปเรื่องนี้ทางการยมโลกพิพากษาตัดสินให้เจ้าตกลงมาอยู่ในอบายภูมิเป็นการถูกต้องยุติธรรมแล้วเจ้ากินโคลนเลนอยู่ในถ้ำนรกมีรสชาติเป็นอย่างไรเจ้ารู้ดีและคงจะแก้พิษในสิ่งที่เจ้าปลอมแปลงเองได้ส่วนเรื่องที่ให้ข้าช่วยนั้นข้าไม่สามารถจะช่วยเจ้าวิญญาณบาปตนที่สี่เมื่ออดีตชาติเจ้าก่อกรรมบาปหนาอะไรไว้ให้รีบบอกเราตามความจริงเมื่ออดีตชาติข้าทำการค้าของเถื่อนเป็นอาชีพและหลังจากข้าติดยาเสพติดเป็นเหตุให้ต้องใช้จ่ายเงินทองสิ้นเปลืองมากจึงแอบลักลอบทำการค้ายาเสพติดด้วยตลอดชีวิตของข้าที่ค้ายาเสพติดเป็นการทำลายอนาคตและชีวิตของคนไปไม่ใช่น้อยและหลังจากที่ข้าตายแล้วจึงต้องมาถูกองค์สมเด็จพญายมตัดสินลงโทษให้จองจำอยู่ในถ้ำนรกอบายภูมิตลอดกาลในแต่ละวันข้าจะถูกทรมานจนทนไม่ไหวเสียใจที่ก่อบาปก่อกรรมเป็นบาปหนาไว้ที่โลกมนุษย์มากและมาบัดนี้ไม่สามารถจะแก้ไขเสียแล้ว การค้าของเถื่อนเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายของบ้านและการลักลอบขายยาเสพติดเป็นการทำลายมนุษยชาติฉะนั้นธุรกิจการค้าสองประเภทนี้นอกจากกฎหมายของบ้านเมืองไม่อนุญาตแล้วตามกฎแห่งโลกยังไม่มีการให้อภัยโทษอีกด้วยชาวโลกค้าของเถื่อนกับพวกที่ติดยาเสพติดตลอดจนผู้ที่ขายยาเสพติดเป็นพฤติการก่อกรรมบาปหนาอันมหันต์ยิ่งนักผู้ใดที่มีการกระทำดังกล่าวนี้จงเลิกซะโดยเร็วที่สุดเราแก้ไขการกระทำตัวสมัยให้ถูกต้องมิฉะนั้นหลังจากตายแล้วดวงวิญญาณของคนจำพวกนี้จะต้องถูกตีขับเข้าอบายภูมิมหานรกตลอดเป็นนานแสนนานหมดโอกาสที่จะไปผุดไปเกิดอีกได้จากวิญญาณบาปทั้งตนที่ให้การสารภาพหมดแล้วนั้นข้าหวังว่าชาวโลกที่อยู่ภายใต้ท้องฟ้าทั้งหลายหลังจากได้อ่านหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้แล้วถ้าก่อนหน้านี้มีการกระทำสิ่งมิชอบไว้จงอย่าได้หลงผิดอีกต่อไปและให้กลับตัวกลับใจสมัยทำแต่สิ่งที่ถูกต้องด้วยศีลธรรมทางการยมโลกก็จะอภัยโทษให้ได้และข้าหวังอย่างยิ่งว่าสัตว์โลกทั้งหลายจะได้ตื่นจากความหลงไหลมัวเมาในสิ่งที่มีชอบทั้งปวงโดยเร็วจงอย่าโลภโมโทสันและเห็นแก่ได้เฉพาะหน้าซึ่งเป็นภัยทั้งนำพาให้อนาคตของตนต้องมืดมนกับทั้งยังจะหมดทางแก้ไขไปอย่างน่าเสียดายยิ่งเนื่องจากถึงกำหนดเวลาแล้วอาตมาต้องเตรียมตัวเดินทางกลับกระผมขอกราบลาท่านเจ้าขุนพนกและคณะยมเทพพร้อมทั้งขอขอบไทยที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอรับยมเทพทั้งหลายตั้งแถวส่งเสด็จเอี้ยเซ้งขึ้นพุ่มดอกบัวได้กระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ครับถึงศาลาเสี่ยหินตึงแล้วเอี้ยเซิงจะพุ่มดอกบัวได้ก
กายทิพย์เข้าสู่ร่างท่องขุนนรกตอนชมขุนนรกน้ำมันลวกสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเสี่ยงเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุนนรกน้ำมันลวกเมื่อวันที่15 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2521 เรื่องราวมีดังนี้ ที่ใจคนมีทางไปถึงพบเสียนคิดวนเวียนใต้ต้นสนจนลืมค่ำข้าหมายมั่นโปรดสัตว์ให้ผลกรรมกระท่อมธรรมเป็นโลกใหม่ในไพรสันอากาศเริ่มร้อนทำให้อึดอัดมากและตามห้างสรรพสินค้ากับสถานีรถประจำทางทั่วไปแออัดไปด้วยฝูงชนจนแทบจะหายใจไม่สะดวกแม้กระทั่งตามเส้นทางไปขุมนรกที่มีแต่โคลนตมเฉอะแฉะก็ยังมีคนเบียดเสียดพากันไปอย่างมากมายครั้นหันกลับมามองดูตามวัดกับศาลเจ้าและโบสถ์บ้างผู้คนค่อนข้างจะเงียบเหงาและบางตาเพราะไม่ค่อยจะมีใครเข้าไปกันส่วนตามแหล่งอบายมุขที่เต็มไปด้วยป่าเนื้อดงเหล้าและแสงสีกับเงินหมุนเวียนสะพัดมากและมีมานานแล้วจากการที่เป็นแหล่งมั่วสุมชุมนุมกันนี้แล้วก็แปรสภาพเป็นแหล่งที่ก่อความชั่วช้าทั้งปวงขึ้นเพราะเหตุนี้ตามเส้นทางไปสู่ขุมนรกทุกสายจึงหนึ่งนั่นไปด้วยดวงวิญญาณของคนจำพวกประพฤติชั่วฉะนั้นอาตมาจะขอปลุกชาวโลกทั้งหลายจงตื่นขึ้นเถิดตื่นจากความหลงไหลมัวเมาสิ่งที่ไม่ชอบทั้งปวงแล้วประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมของความเป็นมนุษย์ให้สุขเอียเสวันนี้เตรียมตัวเดินทางไปท่องยมโลกขึ้นพุ่มดอกบัวได้ขอรับกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้เอี้ยเสียงลงจากพุ่มดอกบัวพระอาจารย์ขอรับที่เห็นเดินมาข้างหน้าไม่ทราบว่าเป็นคณะของเทพเจ้ามาจากแห่งใดเป็นคณะเจ้าขุมนรกกับยมเทพที่ขุมนรกน้ำมันลูกท่านกำลังมาให้การต้อนรับเรากระผมขอกราบถวายเจ้าขุมนรกพร้อมคณะทุกท่านขอรับไม่ต้องเกรงใจและเชิญตามสบายท่านทั้งสองเสด็จมาตามพระบรมราชโองการข้าขอถวายการต้อนรับและเชิญเข้าชมภายในขุมนรกด้วยความยินดีกระผมขอขอบพระทัยท่านขุมนรกขอรับตามหน้าโรงงานต่างๆที่โลกมนุษย์เขามีป้ายเขียนไว้ว่าห้ามเข้าแต่คณะของท่านกลับให้การต้อนรับด้วยความยินดี โรงงานเป็นที่มีอันตรายผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเขาจึงห้ามเข้าและที่ขุมนรกก็เช่นเดียวกันไม่ประสงค์ใจใครเข้าไปท่านยังประกาศและพร่ำเตือนถึงภัยร้ายของการเข้าไปอยู่ในขุมนรกแต่ชาวโลกก็ไม่ยอมเชื่อฟังกลับพยายามฝ่าฝืนเล็ดลอดเข้าไปจนได้ฉะนั้นจึงไม่แปลกอะไรที่พวกเขาถึงกับหัวล้านข้างแตกจนเลือดโสมกายทั้งยังต้องเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานไปตามกันตามที่สมเด็จพระจีฮุกพูดถูกต้องในที่เขาไม่ยินดีต้อนรับก็อย่าเข้าไปหรือไปให้น้อยที่สุดจะดีกว่ามิฉะนั้นหากมีอันตรายเกิดขึ้นอาจจะสำนึกได้ก็ไม่ทันการซะแล้วสำหรับวันนี้คณะของข้าต้อนรับท่านทั้งสองเสด็จมาด้วยความยินดีขอให้ท่านสบายใจได้และที่นี่
ขุมนรกน้ำมันลวกอยู่ในความปกครองของศาลาว่าการพญายมที่9แห่งยมโลกเชิญท่านทั้งสองได้ข้าจะนำเขาไปชมภายในขุมนรกกระผมขอขอบพระทัยท่านนรกได้ประทานข้อเตือนใจที่เป็นคุณประโยชน์แก่ชาวโลกครับสำหรับภายในขุมนรกที่ได้ยินแต่เสียงร้องของพวกวิญญาณบาปดังอื้ออึงอยู่ทั่วไปกับเห็นมีกระทะน้ำมันขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนเตาไฟเรียงรายเป็นแถวๆมากมายนักการยมบาลต่างกำลังสารวนอยู่กับการเติมน้ำมันเร่งไฟน้ำมันในกระทะเดือดพร่านราวกับจะทอดปลาท่องโกส่วนพวกวิญญาณบาปถูกเปลือยร่างและมัดติดกับเสาที่ตั้งอยู่ข้างกระทะครั้นน้ำมันในกระทะเดือดถึงร้อนจัดนักการยมบาลจะใช้น้ำเย็นเทลงไปได้ทันทีนั้นน้ำมันที่กำลังร้อนจัดจะกระเด็นขึ้นถูกร่างวิญญาณบาปที่เปลือยร่างอยู่ทำให้เกิดแผลผุพองขึ้นทั่วตัวทันทีแต่ละตนถึงกับต้องส่งเสียงร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวดจากเหตุการณ์ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นการทรมานที่อเนจอนาถอย่างยิ่งไม่ทราบว่าพวกเขาก่อบาปหนาอะไรไว้ที่โลกมนุษย์จึงต้องตกลงมารับกรรมอยู่ในขุมนรกรุนแรงถึงเพียงนี้ข้าจะให้นำวิญญาณบาปออกมาให้การด้วยตนเอง1-2 ตนเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับเตือนใจแก่ชาวโลกขอขอบพระทัยขอรับได้นำวิญญาณบาปออกมาแล้วและให้ฟังคำสั่งข้าท่านทั้งสองที่อยู่ที่นี่คือสมเด็จพระจีฮุกกับชาวโลกชื่อนายเอี้ยเซียงเซ็งมาจากนครไทจุงศาลาเสี่ยเฮียงตึงโดยได้รับพระราชบัญชาให้เสด็จลงมายังยมโลกเพื่อหาข้อมูลจากขุมนรกต่างๆนำไปนิพนธ์เป็นหนังสือธรรมะสำหรับให้การอบรมขัดเกลาเตือนใจแก่ชาวโลกฉะนั้นจึงให้เจ้าวิญญาณบาปทั้ง2 ตนให้การตามความเป็นจริงว่าเมื่ออดีตชาติได้ก่อกระทำความมิชอบใดไว้ที่โลกมนุษย์มันเป็นผลเรื่องของข้าแล้วให้เป็นที่ละอายน่าละอายมากๆเลยเพราะเมื่ออดีตชาติขยันชีพด้วยการเป็นนักเขียนแต่คิดว่าการเขียนหนังสือที่มีสาระประโยชน์นั้นปริมาณการจำหน่ายมากสู้เขียนหนังสือประเภทลามกจุกเปรตขายไม่ได้เพราะว่าทำให้มีรายได้ดีกว่าจากนั้นข้าจะเขียนและรอบพิมพ์หนังสือประเภทนี้ออกจำหน่ายทำให้ได้เงินไหลมาเทมาเป็นจำนวนมากแต่ว่าในระหว่างนั้นข้าเกิดผิดใจกับภรรยาแล้วก็ต้องหย่าจากกันต่อมาถึงปลายของการมีอายุข้าเป็นอัมพาตไปครึ่งตัวจากการที่เป็นอัมพาตเนี้ยจะนับได้ว่าเป็นการตอบสนองจากผลกรรมที่กระทำความชั่วไว้ก็ได้ตายแล้วดวงวิญญาณของข้าจนถูกยมทูตควบคุมมายังขุมนรกแล้วก็ต้องถูกตรวจสอบพฤติการด้วยกระจกส่องกรรมมีภาพการกระทำเป็นศีลธรรมเมื่อยังมีชีวิตอยู่ปรากฏออกมาเห็นอยู่บนหน้ากระจกอย่างแจ่มแจ้งชัดแจ๋วเลยจากนั้นข้าต้องผ่านการถูกลงโทษสถานหนักตามสารวการมหานรกต่างๆหลายแห่งเช่นถูกทรมานด้วยการธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยเพลงล้วนหมายรักษาพันยินไทยสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพระดวงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
พึงอบรมเรื่องการเทศนาการเขียนการค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้หยาดน้ำตาหลั่งรินท่วมแผ่นดินเมื่อได้ยินข่าวเศร้าวิปโยคใหญ่น้อมดวงจิตส่งเสด็จสู่ฟ้าไกลองค์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาผู้ทรงธรรมโครงการกำลังใจพระตราตรำชุบชีวิตผู้พลังทำให้ฟื้นคืนทรงเมตตาผู้ต้องขังหลังกำแพงจุดใต้แสงแห่งโอกาสส่องสดชื่นพระหัตถ์ยืนโอบอุ้มผู้ขมทรงหยัดยืนเพื่อสตรีและเด็กไทยนักกฎหมายผู้ยึดมั่นความยุติธรรมทรงน้อมนำพระปรีชาอันยิ่งใหญ่เพื่อปวงชนพ้นทุกสุขเกรียงไกรจารึกไว้ในแผ่นดินไม่เลือนลางพระคุณงามความดีที่ทรงสร้างเป็นแนวทางส่องสว่างไม่จืดจางขอน้อมกราบทรงเสด็จสู่ฟ้ารางที่ข้ามฟ้าชั่วนิรันดร์งานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีหยาดน้ำตาหลั่งรินท่วมแผ่นดินเมื่อได้ยินข่าวเศร้าวิปโยคใหญ่น้อมดวงจิตส่งเสด็จสู่ฟ้าไกลองค์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาผู้ทรงธรรมโครงการกำลังใจพระตราตรำชุบชีวิตผ
ผู้พลั้งทำให้ฟื้นคืนทรงเมตตาผู้ต้องขังหลังกำแพงจุดใต้แสงแห่งโอกาสส่องสดชื่นพระหัตถ์ยืนโอบอุ้มผู้ขมขื่นทรงหยัดยืนเพื่อสตรีและเด็กไทยนักกฎหมายผู้ยึดมั่นความยุติธรรมทรงน้อมนำพระปรีชาอันยิ่งใหญ่เพื่อปวงชนพ้นทุกสุขเกรียงไกรจารึกไว้ในแผ่นดินไม่เลือนลางพระคุณงามความดีที่ทรงสร้างเป็นแนวทางส่องสว่างไม่จืดจางขอน้อมกราบทรงเสด็จสู่ฟ้าสถิตข้ามฝากฟ้าชั่วนิรันดร์ ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุมจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จับริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรร
ขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่าน ขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันแรม15 ค่ำเดือน 8วันนี้ตรงกับวันอังคารที่14กรกฎาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติสถานีต่างๆพร้อมด้วยเครือข่ายท่านผู้ฟังสามารถรับฟังรายการนี้ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยฟังผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้สามารถรับฟังได้ถึง6เวลาต่อ1วันเนื่องด้วยว่ารายการนี้ออกอากาศทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาที่อยู่ในแอปพลิเคชันนี้ต่างเวลาบางสถานีออกรายการคดีโลกคดีธรรมเวลา 9 นาฬิกาช่วงเช้าบางสถานีออกเวลา 10 นาฬิกาบางสถานีออกเวลา 11 นาฬิกาบางสถานีออกเวลา 13 นาฬิกาบางสถานีออกเวลา 17 นาฬิกาและในช่วงกลางดึกตี 1ก็มีให้ท่านผู้รับฟังกันได้เพราะฉะนั้นรายการนี้จะออกอากาศกันตั้งแต่เวลาช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นและช่วงกลางดึกของทุกวันแต่ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดจะย้อนฟังรายการคดีโลกคดีธรรมกลับไปในวันที่ผ่านมาเป็นเดือนเป็นปีสามารถรับฟังได้ทางช่อง YouTube มีอยู่2 ช่องคือวัดฝายหินและธรรมะคลื่นสีขาวทั้ง2 ช่องนี้นำเนื้อหาสาระของรายการคดีโลกคดีธรรมไปอัปโหลดไว้ในช่อง YouTube แล้วเผยแพร่ให้ท่านผู้ที่สนใจเปิดเข้าไปรับฟังรับชมได้สามารถฟังย้อนหลังกลับไปได้เป็นเดือนหลายเดือนเป็นปีนี่คือรายการคดีโลกคดีธรรมเนื้อหาสาระที่นำมาเสนอนั้นเน้นความมั่นคงในใจของเราเพื่อช่วยกันทำหน้าที่ให้สถาบันหลักของชาติทั้ง3 สถาบันมั่นคงในหัวใจของเราไม่ลืมเลือนเพราะทุกวันนี้คนไทยเรานี่ลืมเลือนกันหมดไม่รู้แล้วว่าสถาบันหลักของชาติไทยเราเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวนี้คนไทยบางคนไม่รู้นะฮะไม่รู้เรื่องเลยโดยเฉพาะเด็กเยาวชนของเราเนี่ยโยมลองกลับไปถามลูกหลานเล็กๆของโยมดูก็ได้ลองถามดูสิสถาบันหลักของชาติไทยเรามีอะไรบ้างมีเท่าไหร่ถามง่ายๆแบบนี้โยมลองถามดูเด็กตอบไม่ได้นะโยมสถาบันอะไรบ้างสมมุติว่าเด็ก
เรียนมาจากโรงเรียนเขาก็ตอบเหมือนกันหมดอะชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตอบมาอยู่อย่างเนี้ยตอบอยู่แค่นี้จริงๆท่านผู้ฟังแล้วถ้าถามกลับไปอีกว่าศาสนาอะไรเด็กก็มองหน้ากันเลิกลากเฮ้ยศาสนาอะไรวะก็ศาสนาเฉยๆว่างี้เสร็จเลยประเทศไทยเราเรียบร้อยฮะเด็กถูกปิดกั้นสมองเอาไว้เพียงแค่นี้เองฮะถามว่าการปิดกั้นไว้แค่นี้เนี่ยคืออะไรมันใช่แผนการของใครบางกลุ่มบางพวกที่ต้องการจะทำอะไรกับประเทศไทยของเราในอนาคตหรือไม่อันนี้แหละคือสิ่งที่อาตมาตั้งคำถามเอาไว้เสมอว่าเขาทำกันแบบนี้เพื่ออะไรทำไมจึงไม่แปลความหมายหรือบอกถึงความหมายของสถาบันหลักของชาติให้มันตรงๆชัดๆอะไรทำไมไม่ทำพอมาถึงปัจจุบันอาตมาก็ได้ข้อมูลจากหลายๆฝ่ายข้อมูลมาบอกคนนั้นก็บอกคนนี้ก็บอกคนนู้นก็บอกมันตรงกันเลยอ๋อที่เขาทำกันแบบนี้มาก็เพราะแบบนี้อาตมาก็หายสงสัยเมื่อหายสงสัยแล้วยังไงต่อเก็บเงียบงำไว้คนเดียวไม่ยอมบอกพี่น้องคนไทยหรือก็ไม่ใช่สันดานอาตมาแน่นอนอาตมานี่ถ้ารู้อะไรที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของสถาบันชาตินะสถาบันพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์อาตมาไม่อยู่เฉยหรอกต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้คนไทยเราได้รู้เมื่อรู้แล้วทำยังไงต่อก็ขอให้พวกเราช่วยกันโดยเฉพาะที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมวิงวอนขอร้องให้เราช่วยกันมาโดยตลอดคือให้ช่วยทำรงรักษาความมั่นคงของพระพุทธศาสนาเอาไว้เป็นหลักเมื่อสถาบันพระพุทธศาสนามั่นคงในประเทศไทยเมื่อไรสถาบันที่เหลือมั่นคงหมดเลยจะไม่ต้องไปทำอะไรด้วยเพราะสร้างฐานของประเทศที่เกิดจากหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ออกมาจากพระพุทธศาสนาที่เราช่วยกันปกป้องช่วยกันค้ำชูนี่แหละจะไปบูรณาการให้คนในสังคมนั้นสร้างความมั่นคงขึ้นมาโดยปริยายไม่ต้องไปบีบบังคับไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเพียงแค่เราทำให้สถาบันสูงสุดของชาติโดยเฉพาะสถาบันพระพุทธศาสนาให้มั่นคงเท่านั้นแหละแค่นี้เราก็เท่ากับว่าทำให้บ้านเมืองนี้มีความมั่นคงไปด้วยอาตมาภาพยังนึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวัดบวรนิเวศวิหารอยู่จนถึงวันนี้พระองค์ท่านไม่ธรรมดานะโยมพระองค์ท่านทรงเป็นผู้นำในการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาของเราอย่างยิ่งเลยหลายท่านหลายคนอาจจะไม่ทราบในข้อนี้แต่ถ้าพระสงฆ์พระเถรานุเถระหรืออุบาสกบาสิกาที่คุ้นเคยเกี่ยวข้องทำงานร่วมกันกับศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยวัดบวรนิเวศวิหารมาตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อฟังตรงนี้แล้วก็จะเข้าใจทันทีเลยว่ารายการนี้หมายถึงอะไรแต่ถ้าคนที่อยู่วงนอกที่ไม่เคยรู้จักศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยมาก่อนก็อาจจะงงก่งก้งไม่รู้ว่าคืออะไรหาว่าผู้ดำเนินรายการเนี้ยเอาละสร้างความแตกแยกอีกแล้วพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็คิดไปสารพัดนี่เขาเรียกว่าคนไม่รู้คนที่ไม่รู้แล้วนิ่งแล้วเงี่ยหูฟังเนี่ยยังมีโอกาสที่จะรู้ได้แต่ไอ้ประเภทที่ไม่รู้แล้วมาเที่ยวชี้โบชี้เบเนี่ยไม่รู้แล้วเที่ยวชี้เนี่ยพวกเนี้ยไม่มีประโยชน์แถมยังทำลายซะด้วยซ้ำไปมีนะคนประเภทนี้ก็มีนะท่านผู้ฟัง
ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคนเราทุกเนี้ยรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจนะ ถ้าจะรู้ใจกันจริงๆเนี่ยมันต้องสนทนากันพบกันคุยกันไปจนกระทั่งถึงจะรู้เรื่องกันนั่นแหละว่าเป็นคนเช่นไรอาตมานี่เป็นคนที่อดทนสุดๆนะเวลาคบกับมนุษย์ในโลกใบเนี้ยคบมันไปจนทั้งถึงวันตายนั่นแหละจนกระทั่งรู้ว่าเป็นคนเช่นไรเนี่ยอาตมานี่รอได้เพื่อจะศึกษามนุษย์สักคนหนึ่งรอได้จนถึงตลอดชีวิตนั่นแหละโยมที่มีชีวิตอยู่คบกันคุยกันปฏิสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยนี่คือการศึกษาทั้งหมดนะไม่ใช่ไม่ไว้ใจนะไว้ใจทุกคนเลยแต่อย่าแหลมออกมาให้เห็นนะอาตมาจะรู้ทันทีเลยว่าเป็นคนยังไงเพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาของชีวิตเนี่ยมันศึกษาสิ่งเหล่านี้มาตลอดพบคนมาเนี่ยโอ้ยสารพัดแล้วก็รู้จักคนเยอะแยะมากมายว่านิสัยสันดานคนแต่ละคนเนี่ยที่มันแสดงออกมาเนี่ยมันบอกให้เรารู้แล้วโหเป็นเช่นนี้นี่เองคนประเภทนี้แล้วยิ่งศึกษาคัมภีร์พระอภิธรรมมัตตสังคหะสาบาลีใหญ่ศึกษาคัมภีร์ต่างๆในพระพุทธศาสนาที่ครูบาอาจารย์ท่านประสิทธิ์ประสาทให้ความรู้เราเนี่ยนะยิ่งได้ความรู้อะไรมากมายกว่าที่เคยเป็นมาซะอีกนี่แค่เรียนเฉยๆนะท่านผู้ฟังถ้าด้วยแล้วจะขนาดไหนเนี่ยโยมลองคิดดูสิขนาดเรียนและทำความเข้าใจในตำรับตำราได้ความรู้ในระดับสุดมยปัญญาแค่นั้นน่ะยังขนาดนี้เลยนะโยมแล้วถ้าปฏิบัตินี่ขนาดไหนเนี่ยลองคิดดูสิโยมอาตมาไม่อวดอ้างตัวเองหรอกแต่พูดความจริงและทุกคนก็สามารถทำได้จริงไหมโยมแม่ธนพรโยมแม่จันทิพย์มันศึกษาเอาได้ทั้งนั้นคนเราเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายมันดีอยู่เมื่อไรอายตนะยังใช้ได้สมองยังดีร่างกายยังดีมันพัฒนาปัญญาข้างในเนี่ยมันพัฒนาได้เลยเมื่อวานนี้โยมแม่นันทพรก็โทรมาคุยถึงเรื่องของคำว่าจริยธรรมกับคำว่าจริยศาสตร์แม้อาตมานี่ชอบใจมากเลยโยมแม่นี่พูดได้ตรงชัดมากอาตมานี่ความรู้จากโยมแม่นันทพรไม่น้อยนะต้องขออนุโมทนาบุญด้วยโยมที่โทรมาพูดคุยมาได้ความรู้ด้วยคำว่าจริยธรรมเนี่ยโยมคำในทางพระพุทธศาสนาเท่านั้นโยมจำไว้นะคำว่าจริยธรรมคำว่าคุณธรรมคำว่าศีลธรรมเนี่ยเป็นของพุทธศาสนาเท่านั้นโยมแม่นันทพรในฐานะเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และเป็นผู้ปฏิบัติศึกษาเรียนรู้ในพระพุทธศาสนาอย่างเข้มข้นในชีวิตของโยมเนี่ยโยมได้ส่งความรู้ในข้อนี้ออกมาจะมาสะกิดใจทันทีที่ผ่านมาทำไมเราไม่รู้ทำไมเราไม่พูดเรื่องนี้อาตมาไม่รู้จริงๆนะโยมแม่นันทพรยอมรับเลยโง่มาก่อนคนเราเนี่ยมาถึงจะมาฉลาดทีหลังนั่นแหละไม่มีใครหรอกไม่โง่อะโง่มาทั้งนั้นแหละนะทุกคนเหมือนกันหมดเกิดมาด้วยความโง่คือโมหะติดตัวกันมาทุกคนเลยแล้วพอโตมาก็มาหาความรู้มาเก็บเกี่ยวเอาตัวปัญญากันทีหลังทั้งนั้นแหละโยมคำว่าสายนะในพระพุทธศาสนาไม่มีคำว่าสายบ่ายเย็นเวลาไม่มีไม่สำคัญเลยสำหรับพระพุทธศาสนาเราเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าตรัสบอกว่าสำคัญที่สุดก็คือปัจจุบันขณะจริงไหมโยมสาธุชนทั้งหลายปัจจุบันขณะนี่แหละครับสำคัญสุดๆเลยสำหรับการที่เราจะเรียนรู้อะไรก็ตามจะต้องศึกษาอยู่ในปัจจุบันนั้นครับคุณอย่าไปแสวงหาอดีตอย่าไปวิ่งหาอนาคตไม่มีความหมายเลยนี่ของดีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้เท่านั้นเองอย่างเมื่อวานเนี้ยพอได้ยินโยมแม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นันทพรวรกุลพูดถึงเรื่องคำว่าจริยธรรมจริยศาสตร์อาตมาจึงต้องนำมาพูดต่อวันนี้แหละแล้วก็มาบอก
ไปเมื่อสักครู่ว่าคำว่าจริยธรรมคำว่าคุณธรรมคำว่าศีลธรรมคือคำศัพท์ที่ใช้กับพระพุทธศาสนาเท่านั้นส่วนศาสนาอื่นแตกต่างจากพระพุทธศาสนาโดยสิ้นเชิงใช้คำว่าจริยธรรมคุณธรรมและศีลธรรมไม่ได้ใช้ได้อย่างเดียวคือจริยศาสตร์ญาติโยมจดจำข้อนี้เอาไว้เลยเนี่ยอาตมาเพิ่งได้รับจากโยมแม่นันทพรเนี่ยท่านเป็นอาจารย์สอนไงอาตมาก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งก็แล้วกันโยมภาวนาตัวไว้เป็นลูกศิษย์ที่อยู่นอกสถาบันนะโยมนะคนเรามันเรียนรู้กันได้โยมความรู้มันให้กันได้โยมถวายความรู้พระได้ทำไมจะไม่ได้เล่าเยอะแยะไปหมดโยมแม่นันทพรก็ถวายความรู้อาตมาได้อาตมาคุยกันก็ได้ความรู้เห็นไหมโยมได้ความรู้อีกอันหนึ่งแล้วทีนี้เราก็เจ๋งเลยแจ๋วเลยกล้าพูดได้เต็มปากศาสนาอื่นที่บอกว่าใช้คำว่าจริยธรรมคำว่าคุณธรรมศีลธรรมไม่ได้เพราะอะไรเพราะหลักของศาสนาอื่นหรือคำสอนของศาสนาอื่นไม่ว่าศาสนาอะไรในโลกนี้ทั้งหมดเป็นจริยศาสตร์เท่านั้นมีแต่ข้อปฏิบัติกินขี้ปี้นอนนี่คำของผอ.สถานีโทรทัศน์ดีทีวีนะขอยืมท่านมาใช้หน่อยท่านก็เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันจบมาจากเมืองนอกแล้วก็มาทำสื่อในเมืองไทยให้เจริญทุกวันนี้ท่านผอ.ดร.ปราโมทย์ประโมทโยเป็นพระโยมผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยดีทีวีที่จะมาเป็นผู้อำนวยการอยู่นั่นแหละแล้วตอนนี้ก็ปิดไว้ชั่วคราวเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นวัฒนธรรม CFM 88.75 เมกะเฮิรตซ์วัดดวงแขแขวงรองเมืองเขตกรุงเทพมหานครที่ตั้งเดียวกับสถานีโทรทัศน์ดีทีวีที่ตอนไปทำงานอยู่10 กว่าปีนี่แหละท่านพูดเลยศาสนาอื่นมีแค่กินขี้ปี้นอนแค่นี้เองไอ้ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นน่ะไม่ใช่จริยธรรมไม่ใช่คุณธรรมไม่ใช่ศีลธรรมเป็นเพียงแค่จริยศาสตร์เท่านั้นตรงเลยโยมอาตมานี่คิดมาตั้งนานทำไมคำว่าจริยธรรมจริยธรรมส่วนราชการก็ใช้จริยธรรมใช้แต่คุณธรรมจริยธรรมเอาไปปนกันมั่วไปหมดเลยแท้ที่จริงแล้วที่ถูกต้องก็คือคำว่าจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมถ้าพูดที่ไหนเมื่อไรอย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทุกท่านทราบไว้ด้วยว่าหมายถึงคำสอนในพระพุทธศาสนาเท่านั้นไม่ใช่ของศาสนาอื่นนะใครที่เที่ยวขี้ตู่เอาคำว่าจริยธรรมก็ดีหรือคำว่าคุณธรรมก็ดีไปยัดใส่ศาสนาโน้นศาสนานี้ผิดไม่ถูกต้องเลยที่จริงแล้วที่ถูกก็คือศาสนาอื่นทุกศาสนามีเพียงจริยศาสตร์เท่านั้นจบไม่ต้องพูดเยอะแค่นี้พอเดี๋ยวยาวทีนี้กลับมาในรายการกันต่อท่านผู้ฟังคือพูดเรื่องนี้แล้วมันก็เครื่องร้อนโยมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ประเทศไทยเราเนี่ยปล่อยปละละเลยกันซะจนเคยตัวนะเคยตัวได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาตาโบราณว่าคนพวกนี้ไม่มีจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมไม่มีในใจมีแต่จริยศาสตร์อย่างเดียวคือกูจะเอาอย่างเดียวกูเอาได้เอาหมดนี่เขาเรียกว่าพวกจริยศาสตร์แต่ถ้าจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมแล้วไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมในพระพุทธศาสนานี่เน้นตัดปัญหาที่ต้นเหตุคืออะไรโลภโกรธหลงหรือโง่ตัดปัญหาที่3ตัวนี้ด้วยวิธีการอย่างไรปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานสูตรทำสมาธิเจริญภาวนาศีลสมาธิปัญญาพอพูดเรื่องศีลสมาธิปัญญานี่ก็คุยกับโยมแม่นันทพรเมื่อวานนี้ก็ได้ความรู้มาอีกเห็นไหมแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะศาสนาพุทธเนี่ย
สอนให้มีปัญญาก่อนใครเถียงมีใครเถียงบ้างไหมสอนให้มีปัญญาก่อนนะฮะแล้วโยมแม่นันทพรหลักฐานอันใหญ่เลยสำคัญด้วยยกอะไรขึ้นมารู้ไหมมรรคมีองค์ 8ท่านผู้ฟังทุกท่านลองพิจารณาดูให้ดีนะว่าในมรรคมีองค์ 8มีอะไรบ้าง 1. สัมมาทิฏฐิ 2. สัมมาวาจา 3. ขออภัยสัมมาปะ 3. สัมมาวาจา 4. สัมมากัมมันตะ 5. สัมมาอาชีวะ 6. สัมมาวายามะ 7. สัมมาสติ 8. สัมมาสมาธิทั้ง8องค์มีอะไรเป็นอันดับที่ 1สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิองค์ธรรมคืออะไรครับปัญญาในโสภณจิตครับโสภณจิต25นะโยมแม่นันทพรเราเรียนอภิธรรมมากันแล้วเข้าใจใช่ไหมแต่ญาติโยมทั่วไปไม่เข้าใจหรอกว่าโสภณ25คืออะไรต้องอธิบายกันทีละหนึ่งชื่อเขามีชื่อเขา25ชื่อเนี่ยมีความหมายมีคำแปลมีคำอธิบายหมดเอาเป็นว่าให้รู้ในเบื้องต้นว่าสัมมาทิฏฐิองค์ธรรมคือปัญญาครับปัญญาในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ปัญญาในที่อื่นนะโอ้โหละเอียดมากเรื่องของศาสนาพุทธเนี่ยท่านผู้ฟังแต่ไม่ยากสำหรับมนุษย์ที่จะศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจนี่ไม่ยากเลยแค่มาท่องจำให้ได้ก่อนท่องจำในหลักที่มีการบันทึกไว้เป็นตัวอักษรว่าหนังสือตำราเรียนนั่นแหละโสมนัสสหคตังทิฏฐิคตะสัมปายุตตังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนเป็นโสมอะไรก็แล้วแต่อาตมาก็ไม่ได้ท่องมา10 กว่าปี20 ปีแล้วโยมมันก็กลับคืนไปอยู่ข้างหลังเนี่ยมันอยู่ข้างหลังนะแต่ถ้าดึงมาเมื่อไหร่มันก็กลับมาหมดนั่นแหละเพราะสัญญาเนี่ยมันเก็บไว้หมดแล้วเมมโมรีที่อยู่ในจิตของเราเนี่ยมหัศจรรย์มากเลยนะเมมโมรีหรือตัวสัญญาขันเนี่ยเก็บไว้หมดแล้วท่านถ้าเรามีจิตเป็นสมาธิแล้วตั้งใจสาธยายท่องเดี๋ยวก็จำได้หมดนั่นแหละก็เหมือนกับบทสวดมนต์ทั้งหลายทั้งปวงที่เราจำกันได้จำได้ไหมตั้งแต่อิติปิโสภะคะวารังสัมมาสัมพุทธวิชาจารังสัมมารงสุขโตโลกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสังพุทธปาติท่องปรื้ดเดียวจบเลยนี่เขาเรียกจำได้คล่องนะหรือบทใหญ่ๆอย่างเช่นมงคลจักรวาลใหญ่นะโยมเคยสวดกันไหมนะบทนี้ดีนะโยมจะมาสวดทุกวันเลยหลังจากทำวัดสวดมนต์เช้าแล้วก็มงคลจักรวาลใหญ่เลยสุริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิติมหาคุณาปริมิตบุญญารัสสะพันตรายานิวารณสัมมัตตสสะภควโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวติงสมหบุริสลกนานุภาเวนะสีตยานุปัญญาจนานุภาเวนะสัตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกดุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะไปจนกระทั่งจบท่องจนคล่องปากจำได้หมดนี่คือสัญญาขันธ์ถ้าเราทบทวนท่องจำแล้วก็สาธยายด้วยวาจาเนี่ยบ่อยๆทุกวันเก่งแล้วเมื่อจำได้แล้วอย่างเดียวไม่พอนะโยมแม่นันทพรทักท้วงข้อนี้ดีมากเลยที่ทักท้วงคนทุกวันนี้นะเรียนการสวดการอะไรต่างๆแต่ไม่รู้ความหมายนี่แย่นะศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญาไม่ใช่ศาสนาแห่งการท่องบนสาธยายแหมเห็นใครสวดมนต์เก่งๆสาธยายเพราะเสียงเพราะศรัทธากันหัวปักหัวปั๊มกันไปหมดหารู้ไหมว่ามีความรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรู้ความหมายด้วยเวลาสวดเวลาอะไรก็ตามอันนี้ต้องขอบอกเลยนะท่านผู้ฟังเวลาสวดมนต์เวลาสาธยายมนต์เวลาท่องอะไรต่างๆเนี่ยต้องใช้วาจาออกเสียงให้เจนนะแล้วก็ให้คล่องปากเหมือนอย่างที่อาตมาสวดให้ฟังเมื่อสักครู่เนี้ยทิติมติเตโชชยสิทธิมหิติมหาคุณาปริเมตปุญญาธิการสัสสะพันตรายานิวารณสัมมัตตสสะภควโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวติงสมหปุริสกนานุภาเวนะสีตยานุปัญญานุภาเวนะมันคล่องปากมันก็ท่องปฏิโมกข์พ
พาหุงสหัสมาปินิมิตสาพุตันตังคริเมครังอุทิโกรสเสมารังธานามที่ธรรมวิเทนะจุดวามดินโตตะเจสาภูตเดเชมังคลานีบทพาหุงก็เหมือนกันกรณียมัตตกุสเลนยันตังสันตังปะทังวิสเมเจสโกอุชูจสุหูจูจสุโจจะสามุทุนาติมานีสันตุสโกจะสุปโรจะอปกิโจจะสัลหูกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอปกโปกุเลเสนุเป็นต้นคือให้คล่องอย่างนี้แล้วค่อยไปศึกษาความหมายที่เราสวดโอ้ปัญญามาจากไหนก็ไม่รู้ทันทีเข้าใจทันทีและต่อไปนี่สวดเป็นภาษาบาลีมันจะเริ่มเข้าใจเพราะเราแปลได้ไงดูคำแปลความหมายเรียบร้อยแล้วเราก็สวดไปด้วยอย่าทิ้งความหมายนะบทสวดทุกบทต้องมีคำแปลจำไว้นะโยมต้องมีแปลถ้าเขาไม่แปลเอาไว้เราก็ไปหาคำแปลเพื่อศึกษาหาความรู้ในบทนั้นๆดูแล้วให้เรานั้นทำความเข้าใจให้ละเอียดให้ลึกซึ้งเข้าใจให้ได้พอเข้าใจแล้วทีนี้นำมาสวดก็เกิดความรู้และความเข้าใจอย่างต่อเนื่องอย่างบทสวดทำวัดเช้าเนี่ยบทสัพพะพุทโธสุสุทโธกรุณามหันโวโยจันทสุทัพพรยานโลจโนโลกัสสปาปูปากิเลสตะโกเป็นต้นที่สวดสาธยายเกี่ยวกับเรื่องของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ถูกยึดมั่นด้วยอุปาทานทั้งหลายเป็นตัวทุกข์ถ้าใครสวดมนต์แปลเช้าทุกวันได้ปัญญาทุกวันเลยอาตมาขอยืนยันว่าได้ปัญญาความรู้ในพระพุทธศาสนาแบบสุดๆบทนี้คือแบบสุดๆแล้วนะอนิจจังทุกขังอนัตตาสัพเพธัมมาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมะยังโอตินนามหชาติยาชรามรเนนะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสะอุปายาสะเป็นต้นแปลแล้วซาบซึ้งมากๆสวดมนต์ทำวัดเช้าแปลทุกวันนะโยมแล้วให้พิจารณาตามคำสวดนั้นด้วยแล้วจะได้ธรรมะเพราะฉะนั้นกลับมาที่พระพุทธศาสนาของเราสอนเรื่องศีลสมาธิปัญญาที่เราพูดกันจนติดปากติดปากเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเน้นให้เกิดปัญญาแก่ผู้ฟังก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้สาวกดูก่อนเธอทั้งหลายเธอเป็นใครมาจากไหนฉันไม่รู้จักหรอกแต่เธอควรปฏิบัติตามหลักของศีลก่อนมีไหมพระพุทธเจ้าเสด็จไปตรัสสอนธรรมของสาวกทั้งหลายในโลกใบนี้สอนเรื่องศีลก่อนมีป่ะดูก่อนสารีศีลนะสารีบุตรนะมีไหมฮะไม่มีพระสารีบุตรกำลังถวายงานพัดอยู่เบื้องพระปิสดางหรือเบื้องหลังของพระพุทธเจ้าซึ่งกำลังตรัสแสดงธรรมสอนทีฆะนักขมานพซึ่งเป็นหลานของพระสารีบุตรพระสารีบุตรเป็นเป็นพระอรหันต์นะโยมปัญญาไหมหรือไปฟังตอนที่เป็นอุปัฏฐิสามานพไปฟังธรรมจากพระอัสสชิที่ออกบิณฑบาตว่าเยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเป็นต้นบรรลุเป็นพระโสดาบันบรรลุด้วยอะไรด้วยศีลเหรอกายวาจาเหรอเปล่าไม่มีใครบรรลุธรรมด้วยศีลมั่งในโลกใบนี้มีไหมไม่มีหรอกครับบรรลุกันด้วยปัญญาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยจึงเป็นข้อที่หนึ่งในการที่มนุษย์ในโลกนี้ต้องได้ขั้นแรกเลยคือสุตตมยปัญญาเห็นไหมเสร็จแล้วก็พัฒนาสิฮะขึ้นไปถึงระดับจินตามยปัญญาพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะสูงขึ้นและสุดท้ายคือพ้นทุกข์ในระดับนั้นๆเรียกว่าอะไรโยมจินตามยปัญญาแล้วก็ภาวนามยปัญญาอันนี้เราเรียนกันมาเราฟังครูบาอาจารย์เทศสอนเรามาช้านานเรารู้กันอยู่แล้วแต่บางที
เราก็ลักลั่นกันยังไงก็หมายความว่าไปยึดมั่นถือมั่นเอาเรื่องศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสุดๆจริงๆแล้วอาตมาเพิ่งจะมาคิดได้จริงๆแล้วเนี่ยศีลเนี่ยนะมันเป็นของเฉพาะตนเฉพาะคนเราจะปฏิบัติให้มันเหมือนกันเป๊ะเหมือนกับไม้บรรทัดเป็นข้อวินัยเดียวกันปฏิบัติเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้ฮะแต่สิ่งที่มันเป็นเหมือนกันได้มีอย่างเดียวครับคือสภาวะความรู้คือปัญญาที่เกิดขึ้นในจิตเหมือนกันหมดเลยเหล่าบรรดาอริยสาวกทั้งหลายทั้งมวลทั้งหมดทั้งสิ้นเมื่อบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วสภาวะที่เป็นโสดาปัตติมรรคที่เกิดขึ้นและเป็นโสดาปัตติผลที่เป็นบุคคลอยู่มีสภาวะภายในจิตที่ถูกชำระกิเลสไปแล้วเท่ากันไหมเหมือนไหมโยมเหมือนกันหมดเลยพระโสดาบันละได้3ข้อสัญโยชน์คืออะไรมั่งสักกายทิฏฐิศีลปตปรามาสแล้วก็สักกายทิฏฐิศีลปตปรามาสนี่มันข้อสุดท้ายนะฮะสักกายทิฏฐิไม่ใช่สักกายทิฏฐิศีลปตแล้วก็วิจิกิจฉาขออภัยท่านผู้รู้อาตมาบางทีก็ลืมนะสัญญามันไม่เที่ยงนะพระโสดาบันชื่อว่าพระโสดาบันทั้งหมดในโลกในภูมิเทวดาหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วมีสภาวะจิตที่เรียกว่าปัญญาเหมือนกันหมดเลยในระดับของการชำระกิเลสเนี่ยไม่ต่างนะฮะส่วนเรื่องปลีกย่อยความสามารถวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันครับอันนั้นเป็นเรื่องวาสนาที่สั่งสมมาในแต่อดีตชาติมันต่างกันมันเหมือนกันไม่ได้อย่างพระสารีบุตรเมื่อก่อนเป็นลิงมา500ชาติพอมาเป็นอัครสาวกเบื้องขวาพระสัมพุทธเจ้าเสด็จพระพุทธดำเนินไปโปรดญาติโยมเผอิญต้องเดินผ่านร่องสวนพระสารีบุตรกระโดดหยงเหมือนกับลิงเลยข้ามร่องสวนไม่เดินไปทำสะพานที่เขาทอดไว้ให้ภิกษุทั้งหลายที่เป็นปุถุชนเห็นก็โพลธนาแล้วก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสเรื่องวาสนาของพระสารีบุตรให้พระเหล่านั้นฟังปุบปากเงียบหมดไม่กล้านินทาไม่กล้าพูดกันเลยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งอย่างหนึ่งตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคนยุคนี้นะเที่ยวพูดทั่วไปไม่รู้จริงแล้วก็เที่ยวพูดนะโพลธนาไปพูดกล่าวหาเสียดสีใส่ร้ายคนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นบาปเป็นกรรมหนักเลยนะคนพวกนี้นะเพราะฉะนั้นไม่รู้จริงไม่อะไรจริงเนี่ยอย่าไปพูดว่าใครเนี่ยเมื่อวานนี้ได้ข่าวนะญาติโยมที่เที่ยวบาร์เบียร์หรือโรงเบียร์แถวลาดพร้าวปรากฏว่าเกิดอัคคีภัยไฟไหม้กระโดดวิ่งหนีออกมากันไฟคลอกกันหลายต่อหลายคนเสียชีวิตก็มีเห็นได้ข่าวว่าเสียตั้ง27คนโยมบาดเจ็บอีกระนาวเลยอาตมาก็โพสต์ลง Facebook เมื่อวานเนี้ย Facebook นะก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ที่มีชีวิตอยู่ให้สู้ต่อไปนะทุกคนนี่เลือกไม่ได้โยมเลือกที่จะมีชีวิตอยู่เนี่ยมันเลือกให้เหมือนกันมันไม่ได้หรอกเพราะประเทศเรานี่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์แม้แต่พวกคอมมิวนิสต์มันยังทำไม่ได้เลยให้เดินเหมือนกันให้กินเหมือนกันให้นอนเหมือนกันให้ถ่ายห้องเดียวกันอะไรต่างๆเนี่ยพยายามจะทำอย่างนั้นน่ะเหมือนกับเปรตจัดแถวโยมมันทำไม่ได้นะยังไงมันก็ไม่เหมือนหรอกคนเราที่อยู่ในสังคมในโลกนี้ก็เหมือนกันนะศีลก็ไม่เหมือนกันข้อวัดปฏิบัติก็ต่างกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ต่างกันก็คือน้ำใจฮะตรงนี้มันสร้างกันได้อย่างน้อยเขาได้รับความทุกข์เดือดร้อนเราก็ให้กำลังใจกันนะโอบอุ้มกันช่วยกันให้กำลังใจกันแสดงความเสียใจกันไม่ใช่มาเหยียบย่ำทับถมทำลายกันด้วยกายวาจาเหมือนที่ผ่านๆมาอย่างนี้ถือว่าไม่ใช่นะฮะไม่ได้ผู้ปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เห็นใครตกทุกข์
ยากลำบากต้องช่วยโยม เป็นจิตอาสาอาตมาภาพนี่ฝึกจบหลักสูตรจิตอาสามานะ1 หลักสูตรนะก็คือ GTO Academy Give นะ Give อะไรนะ GTO Give Together อะไรนี่แหละอาตมาก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษขออภัยด้วยนะความหมายความแปลเขาเนี่ยก็คือให้อย่างไม่มีเงื่อนไขนั่นเองนะอบรมหลักสูตรนี้มาจบแล้วก็ถึงเข้าใจอ๋อคนเราที่เป็นเช่นนี้อย่างนี้ก็เพราะเหตุนี้นี่เองวิธีที่จะแก้ลงไปในส่วนลึกของใจของคนให้หมดปัญหาเรื่องนี้ไปได้ต้องทำแบบนี้นี่เองในส่วนของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะวัดวาอารามต่างๆไม่มีวิธีการแบบนี้ญาติโยมแต่สถาบันนี้เขามีวิธีแก้ลงไปในส่วนลึกของใจเลยที่มันค้างคาอยู่ข้างในนู่นน่ะถ่ายออกมาแสดงออกมาให้หมดแล้วบทขยี้มันทิ้งแล้วก็เติมสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้าไปให้กำลังใจเสริมพลังเข้าไปจากอีกคนหนึ่งเข้ามาในวันแรกถูกละลายพฤติกรรมในวันที่2แล้วก็ทุบทิ้งซึ่งสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่แสดงออกมาให้หมดพอวันที่3ก็เริ่มใส่สิ่งดีๆเข้าไปใส่ตลอดวันตลอดคืนไม่ได้นอนโยมพอรุ่งเช้าขึ้นมางวงเงียเขาเรียกว่าวิชาสุดท้ายให้ทุกคนเปิดใจโยมลองไปดูใน Facebook นะในเพจของ GTO พิมพ์เป็นอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ G จอจานสระอี T ทอทหารสระอี O สระโอออ่าง GTO แต่ว่าให้เป็นพยัญชนะอังกฤษนะอาตมาเพียงออกเสียงให้ฟังเฉยๆเดี๋ยวท่านจะจดผิด GTO แล้วลองเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการต่างๆที่เขาเผยแพร่ในขั้นตอนการอบรมในแต่ละช่วงและทุกท่านก็จะเข้าใจในเบื้องต้นนะอาตมาพูดให้โยมฟังเนี่ยคือมาการันตีให้ฟังว่า GTO สถาบันเนี้ยเขาเป็นสถาบันเปลี่ยนชีวิตของคนจากซึมเศร้าเหงาหงอยกระสังกระตายไม่มีกำลังจิตกำลังใจไอ้บ้านก็ถูกยึดหนี้สินก็พลุงพลังครอบครัวก็แตกแยกอะไรต่างๆนี่ความทุกข์สามัญเลยทุกวันนี้ของคนในสังคมหาทางออกไม่ได้หลายคนก็ไปจบชีวิตด้วยวิธีการที่ผิดเยอะแยะไปหมดแต่สถาบันนี้เปลี่ยนคุณได้จากร้ายกลายเป็นดีจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่าเพิ่งเชื่ออาตมานะจนกว่าพวกท่านทั้งหลายทั้งพระด้วยนะครับนิมนต์นะครับถ้าจะเข้าอบรมสถาบันนี้มาที่ผมได้เลยผมจะเป็นคนการันตีเข้าไปเองรับครั้งละ1 รูปพอนะครับผมไม่ต้องการเยอะถ้าเยอะแล้วมันลำบากการดูแลครับ1หรือไม่เกิน2 รูปผมให้เลยถ้าใครสนใจนะครับใช้เวลา3 วันเองชีวิตนี้3 วันคุณให้ไม่ได้เหรอกับชีวิตคุณไปทำอะไรกันมาจนชีวิตคุณจะหมดจะสิ้นกันอยู่คุณไม่เสียดายเวลาเป็นปีแต่มา3 วันมาเข้าคอร์สมันเยอะแล้ว3 วันเนี่ยถือว่าน้อยมากและเป็นการได้ผลตามที่ปรารถนาด้วยอันนี้ไม่บอกรายละเอียดเพราะทุกคนต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองแต่ต้องมีหัวใจนะครับญาติโยมก็ได้ต้องมีใจอย่าเอาตัวตนมาให้เก็บไว้ที่บ้านทั้งหมดเรื่องราวเก่าๆอะไรต่างๆที่พรุงพลังนุงนางอย่าแบกอย่าหามมาแต่ตัวเปล่าๆไม่ได้หมายความว่า
ไม่ได้ให้เอายาประจำตัวมาเครื่องใช้อุปกรณ์เฉพาะตัวเนี่ยที่จำเป็นนะเอามาด้วยมันเป็นเครื่องอาศัยประจำวันของเราเนี่ยต้องเอามาปกตินั่นแหละแต่ที่นี่หมายถึงว่าในความรู้สึกที่มันวุ่นวายสับสนต่างๆปัญหาเนี่ยทิ้งไว้ที่บ้านให้หมดแล้วเดินเข้ามาที่นี่หลายคนที่ผ่านกระบวนการอบรม3 วันจาก GTO เนี่ยชีวิตเขาพลิกเลยฮะจากร้ายกลายเป็นดีเพราะที่นี่ให้แต่ความดีๆกลับไปแล้วเขาไม่เคยเรียกร้องอะไรด้วยนะมันไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยไปแล้วทำให้สังคมครอบครัวตัวเองให้ดีนั่นคือของขวัญที่สถาบันนี้ได้รับเขาดีใจเขายินดีด้วยหาได้มั้ยแบบนี้โยมยากนะในเมืองไทยเนี่ยอาตมาว่าน่าจะมีที่เดียวนะเนี่ยที่ให้กับสังคมคือสถาบัน GTO นี่แหละแต่ก็อย่าลืมนะงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานจิตอาสาประเภทไหนก็แล้วแต่มันมีค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอะไรต่างๆที่จำเป็นเท่านั้นไม่ได้ฟู่ฟ้าไม่ใช่หรูหรานะสถานที่อบรมนี่ก็แคบจริงๆไม่ได้กว้างขวางอะไรนะเป็นตึกคูหาเดียวโยมลองคิดดูดิความกว้างน่าจะประมาณสักไม่เกิน6 เมตรไม่เกินนะแค่นั้นเนี่ยลึกก็ประมาณเอาอย่างมากสุด10 เมตรจะถึงหรือเปล่านี่คือห้องอบรมได้ประมาณเกือบ100 คนเท่านั้นเองฮะแต่ละคอร์สแต่ถ้าได้รับการเอื้อเฟื้อจากสถานที่สวนนงนุชสถานที่นั้นห้องกว้างใหญ่ไพศาลได้ครั้งละ500-600 คนอย่างนั้นน่ะได้เยอะหรือไม่ก็ที่ส่วนราชการต่างๆที่เชิญวิทยากรเหล่านี้ไปอบรมก็ได้ครั้งละเยอะๆเหมือนกันแต่นานๆจะได้ไปสักครั้งหนึ่งนี่ได้ข่าวว่าเดือนนี้จะไปแถวๆต่างจังหวัดน่าจะเป็นน่านหรือจังหวัดอะไรหรือภาคเหนือนี่แหละสักแห่งหนึ่งทางสถาบันจะส่งวิทยากรไปอบรมเด็กเยาวชนโอ้ยดีมากเลยนะไหนก็พูดถึงเรื่องของปัญญาสัมมาทิฏฐิพูดถึงเรื่องของพระโสดาบันที่เป็นจิตอาสาพูดถึงพระสารีบุตรอะไรต่อมาแล้วเลยมาที่จิตอาสานี้ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังโยมว่ามีสถาบันแบบนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วมีอยู่จริงอาตมาเนี่ยเป็นสมาชิกอบรมจบในรุ่น104ที่สวนนงนุชชลบุรีนู่นไปอบรมกันที่นั่นเป็นสถานที่กว้างใหญ่มากแต่ผู้เข้าอบรมน้อยที่สุดน้อยมากคือบางคนมาแล้วยังไม่ทันเริ่มอบรมเลยหนีกลับก็มีบางคนกำลังอบรมอยู่หนีไปก็มีกลับออกไปจนกระทั่งเหลือนิดเดียวนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนที่ยังไม่มีความเข้าใจและยังไม่มีสู้ยังไม่สู้ถ้าสู้นะก็จะอยู่ครบ3 วันแล้วก็ตั้งอกตั้งใจกระทำตามกระบวนการที่เขาได้มอบหมายให้เราทำเราก็ทำให้มันเต็มที่ด้วยใจที่เราเปิดกว้างสำคัญนะใจเปิดกว้างเนี่ยคือเปิดรับเลยรับให้มันเต็มที่เลยและถ้าหากว่าให้ปล่อยให้มันสุดๆออกมาเลยมีอะไรปล่อยออกมาให้หมดเนี่ยอย่างเงี้ยกล้าไม่โยมถ้ากล้ามันก็จะสามารถแก้ปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตได้เลยเนี่ยนี่ก็เป็นอีกสถาบันหนึ่งที่เมื่อพูดแล้วก็แนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะเอาละญาติโยมวันพรุ่งนี้15 กรกฎาคมงานปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมก็จะได้เริ่มขึ้นเป็นวันแรกที่วัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเสร็จสิ้นลงก็24 กรกฎาคมท่านใดจะร่วมสนับสนุนทำบุญเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเช้าเพลถวายพระสงฆ์ที่มาร่วมกิจกรรมก็ติดต่อที่พระครูดมวรานุวัตรได้หมายเลขโทรศัพท์0898904968จากนั้นวันที่18-19 กรกฎาคม
เป็นงานเปิดวัดแห่งใหม่ อยู่ที่ตำบลบางไสอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย เป็นวัดอนัมนิกายฝ่ายมหายาน ท่านองค์สรพจน์สุนทรหรือว่าท่านเสียงป้อมาสร้างวัดไว้ที่ภูหลวงเป็นวัดอนัมนิกายนะโยมนะเป็นมหายานนะท่านเสียงป้อก็เป็นผู้ร่วมงานกันนี่แหละนะท่านได้เปิดวัดในวันที่18-19โดยเฉพาะงานหลักอยู่วันที่19กรกฎาคมใครสะดวกก็ไปร่วมงานกันแล้วก็อย่าลืมสัปดาห์ต่อไป25-26งานครบรอบ100วันพระครูจริยสารธรรมอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาดงจังหวัดเลยไปร่วมงานกันโยมนะ25-26กรกฎาคมที่วัดป่าจริยธรรมหมายเลขโทรศัพท์สอบถามรายละเอียด0876647372วันนี้เวลาของการหมดแล้วต้องขอสมมติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะได้อัญเชิญบทพระราชนิพนธ์ล้นเกล้ารัชกาลที่6มาอ่านให้พวกเราได้ฟังกันต่อขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818815690 052000636-7ปฏิบัติธรรมอุทยานธรรมที่บ้านฟ่อนสำนักปฏิบัติธรรมเวลาประมาณ9 โมงเนื้อเกินไปก็ไปไหว้พระหรือบูชาพระรัตนตรัยโตปะคะวาพระผู้มีพระเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมมัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนัมมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ต่อไปตั้งใจฟังข้อศีลเพื่อเป็นแนวปฏิบัติต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาตังสมาธิยามิสินสิกขาบทนี้ห้ามบังฆ่าสัตว์ทุกชนิดอะตินนาตานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสินสิกขาบทนี้คือละเป็นการลักเอาเข้าของปัจจัยสิ่งของเงินทองของคนอื่นกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสินสิกขาบทนี้คือละเว้นในการประพฤติในการล่วงเมียเขาผัวเขามุสาวาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสินสิกขาบทนี้ละเว้นจากการพูดเท็จโกหกต่อแหลนี้เป็นต้นสุราเมรยะมัจจปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสินสิกขาบทนี้ละเว้นจากการดื่มของมึนเมารวมเป็นกัญชาเฮโรอีนยาบ้ายามะอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะปุติงยันติตัสมาสีลังวิสุทะเยศีลสิกขาบทถึง5 ข้อนั้นถ้ารักษาได้เอาก็จะพบจะปะแต่โภคสมบัติถึงแก้วแหวนเงินทองปัจจัยสิ่งของและได้ไปเมืองสวรรค์มีโภคทรัพย์แล้วเขาก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างการประดับขันตายก็ไปสู่สุคติฉะนั้นญาติโยมจงพิจารณาอยู่เสมอว่าที่เราผ่านมา6-7 ปีเนี่ยข้อไหนพ้องที่เราได้ล่วงก็คือเอามาปรับปรุงแก้ไขในสิ่งเหล่านั้นเพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งกายวาจาและจิตใจใสสะอาดหมดจดอันนี้เป็นเรื่องของศีลต่อไปเจริญสวดมนต์อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังอุตโตภคะวาติยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจมนาโพสกุณัสสะสัทโธปาปะกังโอโตสุปินังอากันตัง
พุทธานุภาเวนะวินาศเมนตุสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอัคคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกยะตังเวทิตาโพวิญโยหิติยันตุนิมิตตังมังคลัญจาโยจมนาโพจกุณัสสะสัตโตปะปะกังโอโตโสปินังอกันตังธรรมานุภาเวนะวินาศเมนตุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ